เ
20นะญาติโยมผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านมาได้ทุกวันจะมาทำบุญตักบาตรตอนเช้าก็ได้แต่วันนี้รู้สึกว่าเมื่อคืนที่ญาติโยมมาสถานที่วัดปากน้ำเจริญเมื่อเช้านี้ก็จะมาตักบาตรที่เราไม่เจริญทุกคนส่วนมาจากพระวัฒนสุขกับพระมรดกวัดปากน้ำเจริญนะเมื่อเช้านี้ท่านก็คือจะนอนก็คือญาติโยมของผมตอนนี้ก็อาจจะใส่บาตรพวกเราที่นี่ต่อแล้วก็ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านมาได้ทุกวันในเวลาไหนก็ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่22ตอนนี้หลวงพ่อจุดธูปเทียนหรือยังกี่โมงแล้วอีก3 นาทีอีก3 นาทีนิมนต์หลวงพ่อจุดธูปเทียนเลยครับเนาะเดี๋ยวผมจะหยุดทางนี้แล้วก็ออกวิทยุไปด้วยเนาะช่วยกันสวดดังๆเด้อโยมอยู่ทางบ้านฟังอยู่โอ้ตั้งแต่นู่นน่ะถึงว่าน่ะ9 สถานีภาคเหนือเนี่ยฟังวิทยุนี่อยู่ตอนนี้กราบนิมนต์คุกเข่าพนมมือนะครับญาติโยมที่อยู่ทางบ้านสวดมนต์ทำวัดเช้าไปกับพระเจ้าประสงค์ด้วยเนอะทำวัดไปด้วยทำไม่ได้กับพนมมืออย่างเดียวนะพนมมือไหว้ไปด้วยให้มีหนังสือก็ว่าไปด้วยสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรไปด้วยหลังจากทำวัดแล้วก็สวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรกราบนิมนต์หลวงพ่อนำเลยครับผมกราบนิมนต์พร้อมแล้วกราบโยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะวะคะหะโตเยนะภะคะวะตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆังอิเมหิสการเรหิยะตาระหังอาโรหิเตหิอภิปุชยามะสาธุโนพันเตภะคะวะสุติราปารินิพุตโตเปปัจฉิมาสันนตานุกรรมกามานาสาอิเมสาการเรทุกขตาปันนาอาระโปเตปฏิคันหาโตอมหกังติคารตาอิตายาสุขายาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิส
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปะปะนะมะการันติปะมะการังกะโรมะเสยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอันธรรมยังพุทธาภิทุติงกะโรมะเสยโยโสตถาคโตอะระหะสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัพพันโนสุขโตโนกาวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทเตวามนุษย์นาพุทโธภคะวาโยอิมังโลกาเทวกามารักังสาพรหมกังตาสมานะปัมมณิอาจาเทวมนุสังสายังอาปิญญาตาจิกตาวะปะเวเทเสโยธรรมะเอเสติอาติกัลยานังมัจเจกัลยานังปริโยสานกัลยานังอาทังสัพยัญชนะเอวาระปริปุณังอริสุทังพรหมจาริยังอากาเสเสตมหังภะคะวันตาอภิปูชยามิตมหังภะคะวันตาธิรสานะมามิธรรมยังธรรมาภิทุติงกะโรมะเสยโยโสทวะหะโตภะคะวะตาธัมโมอันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโอวิญโยเหอะมหังธัมมังอภิปุชยามิตมหังธัมมังวิรัสสานะมามิธรรมยังสังฆาภิทุติงกะโรมะเสยโยโสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอามิอิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตาจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสปุขาราเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆปะหุนายโยปะหุนายโยทัพพินายโยอัญชลิการณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะตมหังสังฆาอภิปุชยามิตมหังสังฆาธิรสานะมามิ
ธรรมยังรัตนตยปานามคาตาโยเจวะสังเบคาปริกิตนาปาตันตาปนามาเสยพุทโธสุตุโตการุณามหันนะโวโยจันตสุตาปารยานะโรจโนโลกาอัปปะปุปปะกิเรสคาตะโกวันทามิพุทธาอะหะมาตะเรนะตังธัมโมปฏิโปวิยตัสสะสัตตุโนโยมะปะปะกามตะเปตะปินนะโกโลกุตโรโยจะปะทัปปะติปะโนวันทามิพุทธังอะหะมาตะเรนะตังสังโฆสุเขตาปยติเขตาสัญญิโตโยติตาสันโตสุขตานุโมทะโกโลราปะหิโนอริโยสุเมตัสโสวันทามิสังฆังอะหะมาตะเรนะตังอิเจวะเมกันตาปิปุสันนายกังวัตุตายังวันทยตาปิสังขตังปุญญามายายังมะมะสาปุปัตตวามหุนตุเวตัสสะปะปาวะสิทธิยาอิตาตาทากะโตโรเออุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธอะโมจะเตสิโตนิยานิโกอุปสามิโกปรินิพพานิโกธัมโพอะกามิสุขตาปะเวทิโตมายันตังธัมมังโสตวะเอวังชานามะชาติปิทุกขาชาราปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกปริเทวะโตกะโตมนัสสุปายาสาปิทุกขาอภิเยอิสัมปะโยโคตุโคปิเยอิวิปะโยโคตุโคยัมปิสังนาราปฏิตัมปิทุกขังสังขิเตนะปะโยปาตานะขันตาทุกขังไสยติตังรูปุปาทานะขันโตเวทนุปาทานะขันโตสัญญูปาทานะขันโตสังขารุปาทานะขันโตวิญญาณุปาทานะขันโตเยสังปริญญายะตระมาโนโสภะคะวะเอวังปะอุรังสาวะเกวิเนติเอวังภาคาจะปนัสสะภะคะวะสุอนุสาสานิปะหุระปวัตตติรูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตาวิญญาณังอนัตตาอเปสังขาราอนิจจาอเปตัมมาอนัตตาติเตมะยังโอตินามาอาสาติจารามะละเนนะโสเกหิปริเตเวหิทุเกหิโตมนัสเสหิอุปายาเสหิทุโกตินาทุกขปะเรตาอเปวนามิมาอเกวรัสสะทุกขขันอันตกิริยาปัญญาเยธาเตจิราปารินิพุตัมปิตังภะคะวันตังอุติสสะอรหันตังสัมมาสัมพุทธังอัตถะอาการัสสะมะอนาคาริยังปะปะจิตาตัสสมิงภะคะวะอิพระมจาริยังจารามะภิกขุนาสิกขาสาจิวะสมะปันนาตังโนปัมมจาริยังอิมัสสะเกวระสะทุกขาขันส
หันตกิริยายะสังวัตตโตติ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังจามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิเอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภะคะวะภาราณสียังวิหารติอิสิปตันเนมิกาตาเยตราระโคภะคะวะปัญจวัคคีย์เยภิกขุอามันเตสิตเวเมภิกขเวอัตตาปัมปจิเตนะนะเสวิตัมภาโยจายังกาเมสุกามมสุขันลิกานุโยโหหิโนอัมโมโหตุสันโนอนาริโยอนาตาสันหิโตโยจายังอัตตกิรมัตานุโยโคตุโคอนาริโยอนาตาสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุปอันเตอนุปคัมมะมัจจิมะปฏิปทาตถาคตเตนะอภิสัมพุทธาจักขุการณิยานการณิอุปสัมมายะอภิญญายะสัมโพธายะเนปานายะสังวัตติกตมัจจสาภิกขเวมัจจิมาปฏิปทาภาเตอภิสุจักขุการณิยานการณิอุปสัมมายะอภิญญายะสัพโพธายะเนปานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอาทังหิโกมะโคสัยยติตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวะสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสัพพิกเวมัจจิมาปฏิปทาตถาคตเตนะอภิสัมพุทธาจักขุการณิยานการณิอุปสัมมายะอภิญญายะสัพโพธายะเนปานายะสังวัตติอิทังโคปานาภิกขเวทุกังอริยสัจจังชาติปิทุกขาจาราปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกปริเทวตุอะโตมนะตุปัญญาสัพพิทุกขาอัปปิเยหิสัมปโยโหตุโหปิเยหิวิปโยโหตุโหยัมปิสังนรปฏิตัมปิทุกข
สังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโคปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจยังยายังตัณหาโมโนภวิกานันติราคะสหคตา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 ตราภินันทิเนสัยยติกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปนะภิกขเวทุกขานิโรธอริยสัจจังโยตัสสายะวตันยะเสสานิราคานิโรธจะโอปตินิสาโคโมติอนาระโยอิตังโคปนะภิกขเวทุกขานิโรธคามินิปฏิปตาอริยสัจยังอายเมวะอริโยอาทังคิโกมะโกสัยยติทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวะสัมมาวะยะโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังโคอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวอุเบอานันนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโคปานิตังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเปอานันตุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโอปานิตังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขปุเปอานันตุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิอิทังทุกขสมุทัยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเปอานันตุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชชาอุตตทิอาโลโกอุตตปาทิตังโคปานิตังทุกขสมุทัยอริยสัจจังปหาตาพันติเมภิกขเวปุเปอานันตุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโอปานิตังทุกขสมุทัยอริยสัจจังปหาตาพันติเมภิกขเวปุเปอานันตุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตทิวิชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาโคทุกขอริยสัจจะปะยันติเมภิกขเวปุเปอานันตุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชาอุตตปาทิอาโลโออุตตปาทิตังโคปานิตังทุกขานิโรธอริยสัจจังปฏิกาตาพันติเมภิกขปุเปอานันตุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตทิวิชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโคปานิตังทุกขานิโรธ
โออริยสัจจังปะหะปะตันติเมปิขเวปุเปอานันตุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชชาอุตตปาทิอาโลโออุตตปาทิอิทังทุกขานิโรทัคามินิปฏิปทาอริยสัจจันติเมปิขาวอุเปอานันสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโคปานิตาทุกขานิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจังภาเวสัพพันติเมปิขเวปุเปอานันตุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชชาอุตตปาทิอาอุตตปาทิตังโคปานิตาโตขานิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมปิขเวปุเปอานันสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิวะกิวันจะเมปิขเวปุเปอาสัจเจวันติปริวัตตังทวาตัสสะกาลยานตังยานาทัสสะนะนาสุวิโสตาอาโหสิเนวตาวาภิกขเวจะเตวะเกธัมสัมมาระเกสัพพะมะตัสสะมณะปะมณิยะปัจจายะสะเทวามนุสาอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวะติปริวัตตังทวาตัสสะปะละยะตาอุตังยานาทัสสะนะสุวิโสตาอาโหสิอัตถังภิกขเวสะเทวะเกโลเกสัมมาระเกสัพพัมมะตัสสะมณะพัมมณิยาปัจจายะสะเทวามนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิญาณันจะปนเมทัสสะนะอุตตปาทิอากุปาเมวิมุตติอายมันติมะตาตินะทิตานิปุณาภโวติอิตัมมะโวจะภะคะวะอัตตมนะปัญจวัคคียะภิกขุภะคะวะโตอาสิตังอภินันทุงอิมัสสมิงจะปนวะยากรณาสมิงปัญญมะเลอายะสมัตโอตัญญาสะจังวิตมะรังธัมมจักขุงอุตตปาทิยังกินจิสมุทัยธัมมังสัพพะตังนิโรธาตัมมันติปวัตติเตจะภะคะวะธัมมจักอุมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภะคะวะปาราณสียังอิสิปตะเนมิขตาเยอนุตตรธรรมจักขังปวัตติตังอัปปติวัตติยังสัมมเนนะวะพรหมนะวะเทเวนะวะมาเรนะวะพัมมุนะวะเกนะติวาโลกัสสมินติภูมานังเทวานังสัตตุตวะจาตุมมหาราชิกาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงจาตุมมหารา
จิกานังเทวานังสัตตังสุตวาตาวติงสาเทวาสัตตมนุตาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัตตังสุตวาตุวาเทวาสัตตมนุสาเวสุยามะนังเทวานังสัตตังสุตวาตุสิตาเทวาสัตตมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัตตังสุตวานิมานารติเทวาสัตตมนุสาเวสุนิมานารตินังเทวานังสัตตังสุตวาปารณิมิตวสวัตติเทวาสัตตมนุสาเวสุปารณิมิตวสวัตตินังเทวานังสัตตังสุตวะธัมมปริสัจจเทวาสัตตมนุสาเวสุธัมมปริสัจจานังเทวานังสัตตังสุตวะธัมมปโรหิตาเทวาสัตตมนุสาเวสุธัมมปโรหิตานังเทวานังสัตตังสุตวามหาพรหมเทวาสัตตมนุสาเวสุวาภัมมานังเทวานังสัตตังสุตวาอิตาปาเทวาสัตตมนุสาเวสุปริตาปานังเทวานังสัตตังสุตวะอาปามานะปาเทวาสัตตมนุสาเวอาปามานาปานังเทวานังสัตตังสุตวะอาภัสราเทวาสัตตมนุสาเวอาภัสรานังเทวานังสุตตังสุตวะปริตตสุภาเทวาสัตตมนุสาเวสุปริตตสุภานังเทวานังสัตตังสุตวะนาเทวาสัตตมนุสาเวสุอัปปมานาปานะเทวานังสัตตังสุตวะสุภกินนะหกาเทวาสัตตมนุสาเวสุภกินนะหกานะเทวานังสัตตังสุตวะเวอัปปาระเทวาสัตตมนุสาเวสุเวหัปปารานะเทวานังสัตตังสุตวะอวิหาเทวาสัตตมนุสาเวสุอวิหานะเทวานังสัตตังสุตวะอัตตปาเทวาสัตตมนุสาเวอัตตปานังเทวานังสัตตังสุตวะสุตัสสะเทวาสัตตมนุสาเวสุตัสสะนะเทวานังสัตตังสุตวะสุตัสสิเตวสัตตมนุสาเวสุสุตัสสินะเทวานังสัตตังสุตวะอาคานิทากาเทวาสัตตมนุสาเวสุเอตัมภะคะวตาภารณสิยาอิสิปตะเนมิขตาเยอนุตตระธัมมจักขังปวัตติตังอาปฏิวัติยังสัมมเนนะวะธัมมเนนะวะเทเวนะวะธัมมุนะวะมามุนาวะเกนะติโรกัสสมินติอิติหะเตนะคะเนนะเตนะโมโหเตนะยะวะปะมะโรกาสัทโธอาโปคัจจิอายันตทัสสะสะสิโรปัตตตุสังคัมปิสังอาคัมปิสังอเวติอัปปะมะโนจะโอโลโอภา
โตโรเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะวานะเอวะนุปะวังอัตตะโคปะคะอุตานะอุตาเนสิอัญญาสิวัตตโปโอตันโยอัญญาสิวัตตโปโอตันโยอิติหิตังอายะสมะโอตัญญาตะอัญญาโกตัญโยตะเววะนามังอาโหสิเมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาปะวิตายาปะหุริกาตายะเนกาตายะวัตถุกาตายะอนุตติตายะปริติตายะสุตมาลาตายะเอกาทัสสานิสัตตาปาติกังคากาตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิปุญจตินะปาปะกังสุปิสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสาปิโยโหติเทวตาลักขันตินาสะอาคิวาวิสังสัพทังวะปะมติตุวตังจิตังสมาธิยติมุขวันโนบิปัสสิตติอาสัมมุลปารังคารติอุตตริงอัปปติวิชันธัมมะโคปะโคโหติเมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาปาวิตายาปะหุริกาตายะยะนิกาตายะวัตตุกาตายะติตายะปริติตายะสุตมาลาตายะอิเมเอกาทัสสานิสังสาปาติกังปาติอิธรรมโวจะปะคะวาอัตตมะเตปิโกปะคะวะโตภาสิตังอภินันทุนเตติภาสิมัตมิตังเตนะภะคะวะจานะตาภาสตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะสัมปันนะสีเววิหารตะสัมปันนะปาติโมกขาติโมกขัสสะวรสะวุตตาวิหารอาจาระโหดารสัมปันนาอนุมาเตสุวะเฮสุปยตัสสาวิสัมมาทายะขาปะเมหิสิกิตาสัมปันนะปะติโมกขาปาติโมกขัสสะวะสะวุตตาวิหาริสามะอาจาระโคดารสัมปันนาอนุมาเตสุวะเชสุปยตาทาวิสัมมาทายะสิกิสัมมาสิกขาปะเตโตติเอวันอิโนติคิตาพังชินตโสตังปารักกัมมะกะเมปานุตปะมานานาปะหายมุนิกาเมเนกัตลาปุปปะยติการิยาเอการิยาเตนะอันหะเมนังปาระปะเมสิติโรหิปาริปาโจปิญโยปิเนรตังอากาตังโตกาตังไสปัสสะตาปฏิโตกาตากาตันตสุกาตังไสโยยังกาตาวะนานุตาปฏิกุโสยตาโอคาหิอัตตเมวานุกัตตติสามัยังโตปาระมาตังนิระยะโยปกาสติยังกินสิจิติรังกาสังคิเรสัญจยังวตาทังกาสระพัมมจาริโหติมหาภารันเตยะถาปิเสราวิปุระนะปะอาหาจปะปะสัมมันตา
อนุปริยยุงนิโปเตตาจตุติสะเอวะทาระธรรมตุจะอติวันตันติปานิขัตติเยพรัมมเนเวเสสุเตจันตารโปกุเสนากินติปริวัตเจติสัพพเมวาปิมัตตตินาตัตตหติโอมินารตานันาปัตติยานาจาปิมันตายุเอนะสัตตาเตตุงตาเนนวะตาสมาหิปันติโตโปธัมปะทังอัตตมะอนุเตตัมเมสะสังเกจติโรตัตตานิเวทะยิโยธัมมะตะนิเยนะวะจายะอุตเจตัสสะหิเตวะปัสสังสันติเปจะสะปะโมทติอัตติอุณนะหิสวิชโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตตหิตตายะตาวังอันหาหิเตวะเตปริวัตเจระตะตันเตอมนุเสหิเปวะบายาเคนาเควิเศปุเตอาการะมรณเนนะสัพพะสัมมามรณะมุตโตตะเปตวะการะมาริตังตาเสวะอนุภาเวนะโหนตุเตโวสุขิสัตตะสุตตสีลังสัมมาทายะธรรมังสุจริตังจเรสะเสวะอนุภาเวนะโหนตุเตโวสุขิสัตตะเรขิตาอินติตังโปจังการนังวาสนังอรุงปะเรสังเตสนังสุตวะตัสสะอายุปวัตติติยัสสะสัตตาตถาคตอาจาราสุปฏิติตาสีลันจายัสสะกรยานังอริยกันตังปัสสังติตังสังเกปัสสะโตยัสสะติโอจุโปตันจตัสสะนังอาทาริโตติตังอาหุอโมคันตัสสะจีวิตังตัสสะมาสัตตัญจะสีลันจะปัสสะตังธัมมตัสสะนะอนุโยนเจตเมทาวิสรังพุทธานาสสนันติเอวเมสุตังเอกังสัมมายังภควะสาวะติยังวิหารติเจตวันเนอนาถปินติกาสาเมตราตระโคปะกวาภิกขุอามันเตสิภิกขวโวติปัตตันเตติเตภิกขุปะกวะโตอาสิสุงเอกวาเอตตะโวจาอุปาทาวาภิกขเวตตะกตานังอนุวัตาวะตตะกตานาติตาวาสหตาตุธัมมาติตตาธัมมนิยามตาสาเปสังขาระทุจาติตังตถาคตอภิสัมโพธติอภิสัมเมติอภิสัมโพธิตาอภิสัมตวะอาจิกติเตเสติปัญญาเปติปัตถะเปติวิวรติวิปัจจติอุตานิกโรติสัพเอสังฆลาอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตตะกตานังอนุปาทาวะตถาคตานังติตาวะสาตุตัมมาติตตาธัมมนิยามตาสเปสังขาระทุกขติตังกตาคตอภิสัมโพธติอภิสัมเมติอภิสัมโพธิตวะอภิสัมเมตวะอาจิคติเตเสติปัญญาเปติปัตถะเปติวิวรติวิปัจจติอุตานิกโรติสัพเพส
สังขาราทุกขติอุปาทาวะภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวะตถาคตานังติตาวะสาธาตุธัมมาทิตตาธัมมนิยาอาตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคตอภิสัมโพจติอภิสัมเมติอภิสัมโพจิตวะอภิสัมเมตวะอาจิคติเตเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิปัจจติโอตานิกโรติสัพเพธรรมาอนัตตาติอิธัมมะโอจะภะคะวะอัตตมนะเตปิโอภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุนติอเปสังขาราอนิจจติยตาปัญญายปัสสติอัตถเนเป็นตติทุกเขเอสมะโอวิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขติยตาปัญญายปัสสติอัตถเนเป็นตติทุกเอสัมมะโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยตาปัญญายปัสสติอัตถเนเป็นตติทุกเขเอสัมมะโควิสุทธิยาอัปปกาเตมนุนเตสุเยชนะปาราคามิโนอัตถายะอิตราปัจจติระเมวานุทาวติเยจะโคสัมมาคาเตธัมเมธัมมานุวัตติโนเตชะนะปารเมสันติมัจจุตายังสุตุตาระปนังตาวังวิปหายสุขังภาเวตบันติโตโอกาอโนกามาคัมมวิเวเกยัตตทุระมังตัตราปิรติมิจัยยอิตวากาเมอากินจโนปริโยทปัยยะอัตตาจิตตกะเรเสหิบันติโตเยสังสัมโพธิยังเพตุสัมมาจิตังสุภาวิตาอาทานปฏินิสสกเกอนุปาทายะเยระตากินาสวะจุติมันโตเตโรเกปรินิพุตตาติอวิชชาปัจจยสังขาราสังขาราปัจจยวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามรูปังนามรูปปัจจยสรายตนังสรายตนะปัจจยปัสโสปัสสะปัจจยเวทนาเวทนาปัจจยตัณหาตัณหาปัจจยอุปาทานอุปาทานปัจจยภวภวปัจจยชาติชาติปัจจชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมานัสสุปายาสาสัมภวันติเอวเมตัสสะเกวรัสสะทุกขกันตัสสะสมุทัยโยติอวิชชายตะเววะอาเสสาริราคานิโรธาสังขารนิโรโทสังขารนิโรธาวิญญาณนิโทวิญญาณนิโรธานามรูปนิโรธโทนามรูปนิโรอาสารยตนะนิโรธโทสารยตนะนิโรอาปัสสนิโรธโทปัสสนิโรอาเวทนานิโทเวทนานิโรธาตัณหานิโรธโทตัณหานิโรอาอุปาทานนิโรธโทอุปาทานนิโรอาภวนิโรธโทภวนิโรอาชาตินิโรธโทชาตินิโรอาสรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมานะทุปายา
สานิโร จันติเอวะเมตัสสะเกวรัสสะทุกขขันตัสสะนิโรโธติ ยะถาหะเวปา ปา ตุ ตุ ป ป วั วั น น ติ ติ ธั ธั ม ม มา มา อา อา ตา ตา ปิ ปิ โน โน จา จาย ะ ยะ โต วัมมนาสะอาตาสะกังกาวะปะยันติสัมปายะโตปัจจานาติสะเหตุธรรมังยะถาหะเว ปาตุปวันติธัม มา มา อา อา ตา ตา ปิ ปิ โน โน จายะโตพ พ รั ร ม หมนาสะอาตาสะกังขาวะปะยันติสั สั พ พพายะโตกะยังปัจจ จ ยาย า นั นั ง ง อ อ เว เว ทิ ทิ ย ย ถา ถาอเวปาตุภวันติ ติ ตั ตั ม มมาอาตาปิ ปิ โน โน จา จาย ะ ย โต โต พรัมมนาสวิทูปยังติสติมาราเสน โสโรวะโอปัสยมันทาริคันติอติตังนานวา ขมายนาปฏิกังเกอนาคตังยตติตัมปะเอนันตังอัปปตันจะอนาคตังปัจจุบันนันจะโย อะมังตัสสะตัสสะวิปัสสติอสังหิ รังอ อ สั สั ง ง โฆ โฆอะหังวิอามนุโพหะ เย อาเสวะกิตามะอาปะโอจะยามรณังสุเวนะอิโนสังคารันเตนะมะ เสเนนามัจจุนาเอวัง วิหาริมา มาตา ตา ปิ ปิ ง ง อ อ โห โห รั รั ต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  ม มั ตันติ ติ ตั ตั ง ง ตั ตั ง ง เว เว พั พั ต ตเตกะระโต โต ทิ ทิ สั สั น น โต โต อา อา จิ จิ ก ก เต เต มุ มุ นิ นิ เต เต อเนกาสาติสังขารา สันทาวิสังอเนปิสังฆาการังขเวสันโตทุกขาจาติปุณะปุนังกาการกติโตสิปุณะเกหังนาคา อาสิ สัพพะเตภาสุกาภาคากะกูตังวิสังกตังวิสังการกตังจิตตังตันหานังขยมัจจกาติ อาอัตอิมัตอัตติอิมัสมิงกาเยเก เก สา สา โล โล มา มา นา นา คา คา ปั ปั น น ตา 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 โจ โจ มั มั ง ง สั สั ง ง นา นา โร โร อา อา ติ ติ อา อา ติ ติ มิ มิ น น จั จั ง งวักกังหัตยังยะ กาก ะ นังกิ กิ โล โล มะ มะกังปิยกังปะปาสังอันตังอันตะกุนังอุตริยังกะ กะ เร ริสังปิตังเส มังโปโพโลหิตังเสโทเมโทอัสสุวาสาเกโรสิงคานิกาพระสิกามุตตังมัตตะเกมัตตรุงกันติ อุเตตายันจักกุมาเอ เอกราชาริสวันโนปตเวปปาโสตังตังนามัสสามิอริสวันนังปตเว ปะปาสังต ต ยั ยั น น จั ส ก กุ กุ ล ล อาวิหาเรมุติวสังเยพรหมนาเวสกุสัพ ปะทะเมเตเมนะ เอจะมังปารยันตุนามัตตุปุต ตานังนามาตุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโม วิมุตติยาอิมังโส ปาริตตังกัตตวาโมโร ตารติเอสานาอัปปมาโนพุโตอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวะตานิสิริงสัปปานิไอวิจิกาสัตตบัตติอุณานาปิสารบุโมสิกากาตาเมราคากาตาเมปริตาปฏิกามันตุโพนิโส นะโมภะคะวะโต นะโมสัตตา ตัน นั นั ง ง สั สั ม มมาสัมพุทธานัง อิติปิโสภะคะวะ อะ อะ ระ ระ หังสั สั ม ม มา มา สั สั ม ม พุ พุ ท ท โธ โธ เว เว ช ชาดารณสัมปันโนสุขโลกาวิ วิ โต โต อ อ นุ นุ ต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  ร
โรบุริสธรรมสาอติสัตตาเตวามนุทานาพุทโธภควะติสวะคาโตภควะธัมโมสันติติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจัตตังเวทิตาโอวิญโยเอติสุปฏิปันโนภะคะวะสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีอิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตาตาตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสปุคาระเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริการณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติอาวุสาสัมปินิมิตาสาหุตันตังปริเมหารังอุติตะโคลาสเสนามาลังทานาทิธรรมวิทินาจิตวามุนินอันเตสัสสะภวตุเตจยมังภารานิมาราติเรกามปิโยติสัสสะปารังติงโครัมปนารวกรรมกรรมตัตตยะหังคันเตสุตัสอวิทินาจิตวามุนินโตอันเตสัสสะภวตุเตชยมังปารานินาลากิริงกัจจวลังอติมัตตะพุทธทาวักกิจักกรรมสนิวสุตารุณะทังเมตัมปุปวิตินาจิตวามุนิโออันเตตัสสะภวตุเตชยมังปารานิโอเกตาขาดกรรมติอาสาสุตารุณะอาวะอิโยตันปะทังคุริมาละวันอังอิติอิสังขตมะทิตวามุนิโอทันเอสัสสะภวตุเตหยมะปารานิกาตวานะอมุตตรังอิวะคะอินิยะอินจายะตุตวะจนังจยกายมัจเจสะเตนะโสมวิทินาจิตวามุนินโทอันเตสัสสะภวตุเตชยมังปารานิสัจจังวิยมติสัจจกวะทะเกตุงวัฏฏาปิโรวิตมนังอติอันทโพปัญญาปฏิปัจจริโตทิตวามุนิโอตันเอสัสสะภวตุเตชยมังปารานินันโตปนัญจปุจจกังวิภุตังมหิตติงพุทเตนะเตระปุจจเกนะตัมมาปัสโตอิโตตติสวิตินาจิตวามุนินโตตันเตสัสสะภวตุเตชยมังปารานิกาหติติปุจจเกนะสุตัสสะหัตังธัมมวิสุอิสุติมิทิปะคาติตานังญาณะเกนะวิตินาจิตวามุนิโตตันเตสัสสะภวตุเตชยมังปารานิเอตาปิปุตัจยมังปาราอัตตคาตาวาจโนทินติเนอรเตมตันติหิตวานะเนทวิวิตานิจุปัตตวานิโมขังสุอติกัมมยนะโรสัพพัญโยมหากาลุนิโกนาโตอิตายาสัพพะนินาปุเรอวะปารมิสัพพะปะโตสัมวิมุตตมะเอเตนะสัจจวะเอนะโหตุเตชยมังปารังสยันโตโพธิโมเลอากายะ
นังนันติวัตตโนเอ เอ วะ วังตวังวิจโยโหอิชยาสุจยมัง อะเรอัปปาราชิตาปัลลั ลั ง งเก สี สี เส เส ปะ ปะ ต ต วิ วิ ป ป ก ก อะ อะ เล เล อ อ ภิ ภิ เส เส เก เก สัมปะโพตาอาคาปะโตอะโมตัสติสุนาคาตาโอมังคะละโอปะปะ ตัง โอ สุ โหติตังสุขั ข ง โน โย สุ โม โม โห โห โต โต จั จั ส ส สุ สุ ยิ ยิน อังพัมมัตริสุปตากินังกายกรรมังวา จากร ธร ร รม มัง ปาตาหินังปาตาหินังมโน โล กร กั ร ม ม มัง ปานิติ เต ปาตาขีนาอาตาหินานิกาตวะนรปันตาเตอาทากิเนสัพพพุทธานุภาเว เวนะสัมปะธัมมานุภาเวนะสัมปะสังฆานุ นุภา เวนะปุณณรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินนังรัตนา นังอา นุ นุ ภา ภา เวนะจตุราสีติสหัสสะธัมมาขันธานุ ภา เวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินนาสาวกานุภาเวนะสัมเพเตโรคาสัพเพเต พยาสัพเพเตอันตร ปายา สั สั พ ม เพ เพ เต เต อุ อุ ปั ปั ต ต ตวะสัพเพเตตุนิมิตตาสัพเพเตอวะปาราวินาสันตุยุวัตโกอนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกปารวัตโกวะนาวะโกสุข วัต ตะโกโหตุสัพพทาทุกขะ โร ปะปยาเวราโสกะสันตุจุปัตตะอเนกะอันตรายาปิวินาสันตุจเตสัสสะสยสิติตา นัง นาภังโสติปะกะ ยัง ทุกขังปารังเสอายุตวะโนจะโปกังโอติจยสวะสัตวะตาอายุตาชิวสิทธิภวันตุเตอาคาโตเวปัสสนานาอาภะธัมมัง วิจา นา นา ตั ตั ง ง อา อา เค เค ปุ พุ เต เต ปั ปั ส ส สั สั น น นา นา นั นั ง ง ทั ทั ก ก กิ กิ นั นาย ย อ อ นุ นุ ต ต ตรอา อา เค เค ธรรมเมปัสสันนานังวิลาโภปัสสเมสุเขอาเคสังเกปัสสันนานาปุญญาเขเตอนุตตเรอาคาสมิงทานังอัตตังอาคังปุญญาตวัตติอาคังอายุจวันโนจยโสปิติสุขังภาระอาคาสตา ตาเมตาวิ อาคา ธ ธ ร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  ม ม สัมมาหิโตเทวภูโตมนุษย์ โต วาอากัปปัตโตปะโมตติติ อายุโทภระโท ติ ติโย โรวันนะโทปฏิภาณโตสุขัสสตาตาเม อาวิสุขังโส อติกัจจติอายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิ ปานะ ติกายุยัสสวะโหติยะ ตายาโต ทุป ปะ ปั ปะ จจติติ อันตมยังตังคณิกปัจเวคณปาอังคณามาเสย ปฏิสังกายโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิ ยาวะเทวะสิตา สั สั พ พ ป ป ฏิ ฏิ ฆา ฆา ตา ตาย ยะ ยะ อุณหสัพปฏิฆาตายะดังสมะปัสสะ วาตาตปัสสิริงสัพพสัมปัส สะปฏิฆาตายะ ยาวะเทวะ อิริโกปิ ปิ นะ นาปฏิจาตนาทัง ปฏิ ติ สั สั ง ง ฆ กายโยนิโสบินทบาตังปฏิเสวามิ เนวะหวะยานามตายานามันตานายานาวิโปตานายะยาวะเท
เทวะอิมัสสกายสัตติติยายาปนายวิง สุปรติยธรรมจริยานุขายะ อิติปุรานันจะเวทนัง ปฏิหังคามิน น วั วัน นจะเวทนังนาอุปาเทสามิ ยาตราจะเม วิสติอนวัจจตาจะพาสุยาโรจาติ ปฏิสังขารโยนิโสเอนะ สนังปฏิเสวามิ ยาวะเทวะสิตาสะ สัพปฏิฆาตายะ อุณาสะ ปฏิฆาตายะ ดังสมะปัสสาวะตาตบะติริงสัพพะสัมวาสะปฏิฆาตายะ ยาวะเทวะ อุตุ ตุปริสยวิโนทนังปฏิสันลาลาลามัตถัง ปฏิสังขารโยนิโสวิรา รา นะ น ปั ปั จ จ จ เจ ย ย เว เวจัจจบริคารังปฏิเสวามิ ยาวะเทวะอุปันนานังเวย อาทิกานังเวทนานังปฏิฆาตายะอัปปยาปัจจปรมัตถายาติ ธรรมยังสัพพะปฏิทานคาทายโยปนามาเสย ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี อุเบภะเรโพธิ กะ คา เรตะหิงตะหิง ตาธรรมตา เน เน นะ นะ ป ป วั วัน น โตปุจิตาโตติกาโรเตตวิ วิ หา หาร ร มั มัน น ต ตะ เร เร เทระธรรมจาน น ว ว กะ กา จะ จะ พิ พิ ก ข ข โว สา สา รา รา มิ มิ กาก า ทา ทาน ป ป ฏิ ฏิ อุปาสกา อามาจะเตสานิกมาจะอิสรา ปาปานาปุตาสุกิตาภวันตุเต จารา พุทธเยปิจาอันตสัมภวา สังเตตจาตาอัตโวปปาติกา นิยานิกังอัมมวรังปฏิจจเต อาเปปิทุขั ปั ส ส สะ สะก วะ โรนตุสังขยัง อา อา ตุ ตุ จิ จิ รั รั ง ง สั ส ตตั ตั ง ง ธั ธั ม ม โม โม ธ ธ ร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  ม มั ต ต ตา ลา ตะโปคารา สังโฆตุสัมมาโควะอัตตายะจาอิตายะจาอัมเมราคันตุสัตตัมโม ตาเปปิตามตาริโน โอติงสัมปาอุนายามะตัมเมอริยปะเว ทิเต ปัสสันนาโอนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน ธรรมาอารั ตั ง งปะเวจันโตกาเลเตโวปวัส สโต โอติงภาวายาสัตตานังสามิตังเนตุเมตานิง มาตา ตา ปิ ปิ ตา ตา จะ จะ อั อั ต ต ต รา รา จั จั ง ง นิ นิ จั จั ง ง รั ราง คันติปุตตะคังเอวั วังธรรมเมนะราชาโนปั ปั จ จ จั จั ง งละอันตุสัพพะทาอุกาสะอุกาสะ อุกาสะอุ ข้าก า พ สะ เจ้า ข้าพเจ้า ขอสมาทาน ขอสมาทาน ซึ่งพระกรรมฐาน ซึ่งพระกรรม ขอค ฐาน ณิกะสมาธิ ขอนิกา อุ ส ป มา จา ธิ ระสมาธิ อุปจาระสมาธิ อัปปมาสมาธิ ประมาณ และสัตวิปัสสนาญาณ และอยู่ จงบังเกิดขึ้นมี ลงบังเกิด ใน ขึ้น ขันธสันดาน ในขันธสัน ของ ดาน ข้าพเจ้า ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ข้าพ จะ เจ้า ตั้งสติกำหนดไว้ จะตั้งสติ ที่ลม กำนด หาย ไว้ ใจเข้าออก ที่ให้ ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกรู้ ลมหายใจ 3 หนถึง 7 หน 3 หน 100 หนถึง1,000 หน 100 หนถึง ด้วยความไม่ประมาท ด้วยความไม่ ตั้งแต่บัดนี้ ประมาท เป็นต้นไปเทิน เป็นต้นไปเธอออกวิทยุเลยนะให้เงียบเสียงนิมนต์ตุลุงเชื่อออกทางพุ่นเลยครูบาอาจารย์โยมทางนี้นั่งสมาธิเสียงทางวิทยุจะเงียบตุลุงเชื่ออยู่ก่อน
ข
เ
ต่อเวทนาไม่ไหวท่านอาจารย์ท่านจะแนะเคล็ดวิธีให้ปีไหนไม่รู้นะปีที่แล้วนี่ก็มีทางเดินจงกรมของพระข้างหลังตามธรรมดาตอนที่เราจัดงานเนี่ยมันจะมีกิจมากมายตอนเช้ามากกว่านี้นะหลังจากตอนเช้าเสร็จก็รับภัตตาหารไปก็ไปพักกันนิดๆหน่อยๆแล้วก็มาประชุมกันที่นี่อีกเพื่อรับอาหารบิณฑบาตโยมก็ใกล้ๆมันใกล้ๆ10 โมง 11 โมงถึงได้ฉันกันเที่ยงครึ่งก็ตีระฆังมาอีกแล้วไปถึงน่ะ3 โมง 4 โมงส่งน้ำเสร็จ4 โมงครึ่งตีระฆังอีกแล้วจนถึง3 ทุ่มเนี่ยบางที3 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้วก็ไปข้างหลังไปเห็นรอยจนกรมรอยเดินจงกรมแผ่นดินจนเป็นฝุ่นแผ่นดินจนเป็นร่องพระผมว่าท่านคงทำความเพียรกันกลางคืนเพราะกลางวันนี้ไม่มีโอกาสได้เป็นเดินขนาดนั้นแค่10 วันแผ่นดินจนเป็นร่องหรอกพี่โอ้คงคนเดินหนักเห็นรอยเดินจงกรม6 เส้นเลยนะที่ป่าช้าตอนที่ไปลื้อของตอนนี้ก็ไม่ได้ไปดูเนาะอย่างตอนท่านประพฤติวัดกันแต่พอตอนเลิกงานแล้วไปเก็บของบ้างอะไรบ้างดูความสะอาดเรียบร้อยตอนนั้นหนักเนาะหนักสำหรับลูกวัดด้วยนะชาวบ้านจะช่วยกันเก็บนั่นเก็บนี่ไปก็ไปเห็นรอยจงกรมของพระท่านมันไม่รู้นะน้ำตามันไหลเองนะเราไปทำอะไรเนี่ยว่างั้นเนี่ยพระท่านมาเดินจงกรมกันเรามีภาระจะเอาวาดแบกโน่นแบกนี่มันกระตุกใจเราทำอะไรเนี่ยทำไม่เป็นโล่เป็นพรายนะวิธีเดินยังไงวิธีนั่งยังไงให้ได้นานๆแต่สำหรับคนที่อยู่ตัวนะคือคนได้เข้าใจแล้วนะเขาได้ทำได้ทุกอิริยาบถเนาะยืนเดินนั่งนอนเคลื่อนไหวเป็นมหาสติเป็นในตัวแต่ถ้าเรายังไม่ถึงภาษาเหนือว่าเอาแหงเขาตุ๊บเขาต่ำแต่มีเนาะพี่มีที่พระที่ท่านทำความเพียรกันปีที่แล้วมีข้างสระผมยังถ่ายรูปไว้เลยอะไรจะเป็นมงคลเท่ากับภาพพระท่านทำความเพียรเนาะแต่ที่มาบอกเพราะพวกเราไม่รู้เนี่ยถ้าไม่บอกก็ไม่รู้ท่านก็ไม่บอกใครด้วยอย่างเงี้ยพอเสร็จงานถึงจะไปเห็นแล้วชื่นใจนะเจ้าตีถ้าเราอยู่วัดเราพี่ยิ่งวัดใหญ่ๆโตๆมีกิจนิมนต์มากๆไม่มีโอกาสเลยนะหลวงพี่นะสว่างมาโยมก็เราก็ไปบิณฑบาตสายมาโยมวันนิมนต์ฉันเช้าฉันเพลฉันเช้าฉันเพลหนึ่งไม่มีเวลาตอนเนี้ย10 วันเนี่ยนะโอกาสของเรานะหลวงพี่นะโอกาสของเราทำความเพียรเต็มที่เรื่องสุทธะศีลังสมาทายะมันได้อยู่แล้วแหละส่งท่านสาธุให้เราส่งท่านสวดให้เรามันเป่าพืชวัดมันได้อยู่แล้วแต่วรรคหลังทำสุจริตตังจเรคือประพฤติธรรมมันเป็นสุจริต2 ข้อนี้บทต่ออายุบอกเมื่อวานตอนเย็นเนาะสุปฏิทิตาเทพบุตรนี่ต่อหลวงพ่อฤาษีดิ่งดำท่านเอามาลงบ่อยนะตอนเป็นเมืองมนุษย์คนอยู่ตอนในเมืองมนุษย์ทำบาปเยอะมากศีล 5ขาดหมดอบายมุขทุกข้อมั่วหมดมันแต่ก่อนใกล้จะตายมรณาสันนการหรืออสันนกรรมจิตที่ท่านเคยนึกพุทธรูปมาก่อนเหมือนกันทำไปเกิดเทวดาแต่ท่านรู้นะรู้ว่าถ้าตายแล้วไปแน่เลยไง
ท่านไปเป็นเทวดาเพราะอาสันกรรมกรรมที่นึกถึงพุทธรูปแต่กรรมอย่างอื่นที่ทำมันหนักๆมันไม่หายมันรออาสันกรรมตัวนั้นหมดอายุไขของมันเนาะหมดอายุไขของการที่ส่งไปเกิดเป็นเทวดาพระองค์ประทานพระคาถานี้ให้เทวดาจู่ๆจะไปเฝ้าพระองค์ก็ไม่ได้นะมันต้องมีเส้นมีสายเหมือนกันเด็กเส้นเหมือนกันคืออากาศจารินีนี่เขาไปตรวจดูสวรรค์เห็นวิมานเศร้าหมองเห็นรัศมีสีแสงอับแสงลงไปอ๋อเทวดานี่ต้องจุติต้องตายแน่อาคาสัจจารินีก็บอกไปบอกเลยเขามีหน้าที่เป็นเจเลแล้วเนาะเขาวิมานทุกวิมานได้หมดพอท่านจะตายแล้วนะเขาก็รู้ว่าเขาจะตายเหมือนกัน ถามอากาศจารินีว่าโอ้ท่านรู้ปานนี้เนาะว่าข้าพเจ้าจะจุติจะตายช่วยได้ไหมเขาว่าช่วยไม่ได้มีแต่พระอินทร์ช่วยได้เขาจะพาไปพระอินทร์ก็เหมือนกับฮ่องเต้ในเมืองมนุษย์เนาะอย่างพวกเราทั้งหลายอยากเข้าไปในวังแค่ประตูยามมันถามแล้วทหารมาทำไมแค่ประตูก็ยังเข้าไม่ได้แล้วเนาะนี่จะไปหาพระอินทร์ซึ่งเป็นเทวดาสวรรค์ก็เข้ายากกว่านั้นอีกโลกทิพย์ถ้าไม่อนุญาตเข้าไม่ได้เลยรัศมีบุญกั้นไว้อากาศสาดนีก็พาสุปฏิทิตาเทพบุตรไปเฝ้าพระอินทร์ก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันมีแต่พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์มาจำพรรษาอยู่ที่นี่3 เดือนพาไปเฝ้าพระองค์ก็มอบเนี่ยหน้า39ต่ออายุไปอีก1 พุทธันดรพวกเราทั้งหลายบางทีหมอดูหมอเดาเนาะเขาทักว่าจะหมดอายุแล้วนะหรือจะสึกแล้วนะบุญพระเหลืองหมดแล้วนะก็เอาพระคาถานี้สวดทุกเช้าทุกเย็นนะหลวงพี่นะเป็นการสาธยายทำให้อายุพรหมจรรย์ของเรายาวนานขึ้นหรืออายุไขของเราขอโทษบางปีพอท่านอาจารย์ขึ้นบทนี้บทสวดบทอื่นๆยาวเสียงกระหึ่มพอสวดบทนี้ขึ้นมาเสียงลดไปครึ่งหนึ่งแสดงว่าเราไม่บางรูปไม่ได้ท่อง
จะรู้ผมไม่รู้ก็ช่างแต่มันศีลข้างในมันรู้ของมันเองมันรู้ว่าเราไม่บริสุทธิ์มันไม่ให้ไปแต่ถ้ามันศีลบริสุทธิ์มันจะบรรลือสีหนาฏเราทำถึงขนาดนี้เราบริสุทธิ์บุตรผ่องขนาดไหนถึงมาทำเราเพียรขนาดไหนถึงมาถึงที่นี่ได้มอบกายถวายชีวิตให้พระองค์ไปเลยก็พึ่งไปเลยขาดมันแต่ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์ชนะปักหลังมันไม่กล้าจิตมันไม่อาจหารวิสารโทมันไม่มีถ้าถึงตอนนั้นมาอันนี้ไม่ใช่ว่าผมถึงนะครูบาอาจารย์ท่านว่ามันก็1:1อ่ะไม่มีใครช่วยใครได้แม้แต่พุทธองค์เราขอพระองค์เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันนั้นก็ไหว้ครูตอนแรกแต่ถึงตอนนั้นจริงๆเราว่า1:1จริงๆไม่มีใครช่วยใครได้อัตหิอัตโนนาโถที่พระองค์บอกจริงๆไม่มีใครช่วยใครได้นอกจากตัวเราเองนั้นผจญกันต่อหน้าเลยยกตัวอย่างเลยเนาะออกวิทยุหรือเปล่ามันแต่ว่าไม่ใช่ว่าอวดอุตริอะไรกันนะมีพระรูปหนึ่งเขามาปฏิบัติที่เนี่ยหลายปีแล้วยังจำได้นั่งดูตรงนั้นแล้วผมเดินไปเดินมาแต่เนี่ยเขาก็มาจับมือผมสั่นๆอาจารย์ครับผมมีที่พึ่งแล้วมันผมก็ดูท่านตาท่านใสเจ้าเลยเป็นไงนะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังท่านบอกท่านบวชมา27 พรรษาฝึกมาทุกอย่างนะเดินทุดงฝึกกรรมฐานกับครูบาอาจารย์ไม่ใช่ทำเองนะศิษย์มีครูทำแต่มันสภาวะผมมันไม่เกิดครับทำยังไงก็ไม่เกิดแต่มาที่นี่ท่านอาจารย์สอนให้ดูอาการ32ดูธาตุ4แล้วผมไปนั่งก็มันมียักษ์ตัวหนึ่งถือกระบองเท่าเล่มตาลตัวมันเท่าภูเขานะมันมาบอกให้ผมว่าหยุดนะกรรมฐานอะไรหยุดไม่ต้องทำแล้วอาจจะเป็นธรรมาที่ฐานก็ได้นะเหมือนพุทธพระองค์เสียงมันก้องไงไม่รู้เหมือนพระองค์นั่งใต้ต้นโพช้าง2 ตีนหน้าอุปมาว่า2 ตีนหน้ามันอยู่ที่ใต้ต้นโพ2 ตีนหลังมันอยู่พรหมโลกนะมันครอบไปหมดเลยนะเจ้าชายสิทธัตถะเป็นใครจะพ้นอำนาจของมันไปได้อันนี้เหมือนกันเนาะมันไม่ถึงกับพระพุทธองค์แต่ว่ามันเป็นยักษ์หยุดนะไม่ต้องทำแล้วกรรมฐานถ้านั่นว่าท่านก็ตรวจดูศีลตัวเองหมดนะไม่บกพร่องเราบริสุทธิ์ผุดผ่องมันจะทุบตายนะมันตายก็ตายดิอาจารย์ครูบาอาจารย์ว่ามอบกายถวายชีวิตให้พระพุทธเจ้ามันว่าครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3มันเอาจริงๆมันทุบเลยต้มเลยวันท่านภาษาเหนือว่ามันมิ่งดับไปเลยขาดไปเลยนะมืดเว็บไปเลยนะจนไม่มีความรู้สึกพอฟื้นมาอีกทีหนึ่งก็มาเจอผมที่ข้างๆนะมาจับผมมีที่พึ่งแล้วผมก็ไม่ถามเราหลวงพ่อไปถึงไหนก็ไม่รู้แต่ตาท่านใสแจ้วมันตาแมวนะแต่บอกว่าถ้าศีลไม่บริสุทธิ์นะมันลังเลแล้วนี่ไม่ได้เลยที่สู้กัน1:1ตอนนั้นนะท่านบอกท่านดูศีลตัวเองดูการประพฤติปฏิบัติวัดตัวเองไม่เศร้าหมองเลยท่านบริสุทธิ์ผุดผ่องมาตลอดเพราะนั้นก็สามารถจะมอบกายถวายชีวิตให้บูชาพระองค์ไปเลยมากระทบจริงๆอันนี้เล่าถึงวัดถ้าเรามาประพฤติวัดปฏิบัติแล้วก็น้อยแน่ใจตัวเองว่าครูบาอาจารย์ท่านสาธุให้เราแล้วเราบริสุทธิ์แล้วเรื่องศีลไม่ไม่ลังเลแล้วเวลาอีกนิดหน่อยเนาะอีก10 นาทีอยู่ด้วยกันอีกนานเนาะอีก10 วันใน10 วันในภาคบ่าย
ได้นิมนต์ท่านอาจารย์สอยท่านคุยเรื่องประพฤติปฏิบัติอาจารย์สอยนี่ท่านไปเรียนกับวัดพิษโสภารามมาโดยตรงเลยวัดพิษโสภารามท่านเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกับหลวงปู่ผมสายวัดมหาธาตุแล้วก็ท่านอาจารย์ธงชัยท่านจะมาวันไหนมาวันนี้ตอนเย็นพรุ่งนี้ก็เริ่มกันเข้าที่เข้าทางวันนี้ก็อาจจะยุ่งเรื่องสังฆกรรมอะไรกันขอให้ทำเต็มที่เนาะพวกเขาก็เตรียมมาได้เต็มที่เตรียมทางเจ้าที่เนาะผมจดไว้เหมือนกันนะเตรียมจะดูหน่อยเนาะมันเตรียมอะไรบ้างเตรียมอะไรกันนักกันหนาเล่าให้ฟังหน่อยเนาะแต่ละข้อก็ขยายไปเองนะหนึ่งสำรวจห้องน้ำดูขันน้ำดูกับแป้งดูก๊อกดูนั่นดูเทียนน้ำมนต์ดูน้ำมนต์ธรรมาสเอามาจากย้ายจากในโบสถ์มาครูบาอาจารย์นั้นตอนธรรมดาอยู่ในโบสถ์ต้องสวดปฏิโมกข์ทำความสะอาดแต่ละหลังโบสถ์บ้างกุฏิบ้างให้โยมให้พระได้พักดูเต้นไหมมีไหมนะข้อนี้ยังไม่มีต้องติดต่อพ่อหลวงให้สูบน้ำมาในสระตอนหน้าฝนเขาว่าต้องถอดตัวหนอนมันยังสูบไม่ได้ดูร้านขายของที่เขาจะมาขายของให้พระในวัดเรื่องกรอบรูปที่เจ้าภายให้ครูบาอาจารย์ที่เป็นเจ้าภาพแล้วก็ให้โยมที่เป็นเจ้าภาพดูเรื่องบัตรปีแล้วลืมเรื่องบัตรติดอกขึ้นป้ายหน้าวัดทำคัทเอาท์ใหญ่ๆสายยางต้องฉีดน้ำพวกเราจะเห็นว่ามันชุ่มพระท่านฉีดตั้งตี 2นะครับทำไมต้องฉีดเพราะมันเป็นฝุ่นเราเดินกันเยอะๆแล้วมันพ่วงไปถึงว่าทำไมต้องตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเพราะว่าถ้าตักบาตรข้าวสุกนี่มันจะเปื้อนฝุ่นมันจะไม่ใช่มันถ้าอาหารสดก็ต้องไปที่โต๊ะเลยนะนี่ก็ตักบาตรมันพ่วงกันหลายข้อนะอยากให้โยมใส่บาตรถ้าไม่เป็นข้าวสุกก็ให้เป็นอาหารแห้งถ้าข้าวสุกอาหารสดก็ไปทางโน้นล้างลงครัวนี่ยังไม่ได้ล้างต้องเขียนไว้ก่อนไปล้างหลวงพ่อเมตตาข้างบนนนขอหลวงพ่อโสภาทำกรอนประตูห้องน้ำห้องท่าสำรวจดูหน่อยย้ายโต๊ะเขาแล้วมันเอาไปที่หน้าวัดมาตั้งที่พัฒหารลำไยฟืนลำไยต่อไปที่ต้มน้ำหาฟืนให้ที่ต้มน้ำหาสมุนไพรล้างแท้งให้ล้างห้องน้ำต่างๆให้หลวงพี่พรชัยรับไปทาสีก๊อกต่างๆให้หลวงพี่เคนรับไปเพราะว่าโดนรถชนรถมาชนต้องทาสีดำสีขาวสีแดงศาลาเนี่ยก็ต้องถูปูเสื่อบ้างอะไรบ้างดอกไม้ก็ให้แม่บ้านลงครัวเรื่องอาหารต่างๆกาแฟเรื่องไปติดต่อโบสถ์ข้างนอกอีกขอโบสถ์ข้างนอกเพราะว่าโบสถ์เราไม่พอถ้าข้างในก็เรื่องวิทยุอีกขอครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านมาตั้งวิทยุเรื่ององค์เทศอีกเรื่องใครจะมาเป็นพิธีกรอีกเรื่องเจ้าภาพแต่ละวันอีกเรื่องอุปโลกบ้างใครเทียนวันนี้ใครเป็นคนจุดใครเป็นคนบอกสารพัดอย่างนี้มันสุ่มหัวเจ้าอาวาสเนาะเขานึกได้ก็เขียนนึกได้ก็เขียนตอนกฐินรวมยิ่งหนักไปใหญ่วันหนึ่งเป็น10ข้อไม่คิดไม่ได้ไม่คิดก็ไม่ได้งานพวกนี้มันเป็นงานเสาเข็มนะหลวงพี่ใครไม่รู้อ่ะโยมมาทำบุญทำบุญได้ง่ายๆเนาะแต่เบื้องหลังมันที่พระในวัดโอ้ทำกันเป็นเดือนๆหลวงพี่งานเสาเข็มพวกเนี้ยแล้วใครจะไปรู้เนาะอย่างเราเปิดน้ำจากมันแรงนะมันแรงได้เพราะอะไรก็เพราะ
ครูบาอาจารย์ท่านที่ท่านมาช่วยงานน้ำมันธรรมดามันขุ่นนะที่หลังวัดเนี่ยมันขุ่นเพราะว่าน้ำมันเป็นสนิมกับเป็นหินปูนสองอย่างผสมกันโอ้แดงเลยนะแล้วก็ไม่ได้กรองเพราะว่าธรรมดาเปิดใส่ต้นไม้ต้นไรไม่กรองพอมาจะมากรองนั่นน่ะมันเปิดทิ้งไว้เป็นปีนะมันก็ข้างตามถังตามท่ออะไรพอเปิดน่ะแดงก็ต้องมาล้างมาแล้วล้างแล้วล้างอีกล้างแล้วล้างอีกจนใสเดี๋ยวนี้ใสละแล้วเพราะว่ากรองตอนงานตอนไม่ถึงงานก็ไม่ได้กรองเพราะลดต้นไม้อย่างเดียวแทงใหญ่อาจารย์วิระถามมีตังเท่าไหร่มี 40,000แล้วหมดไป400,000อาศัยโยมมันเนี่ยอาศัยจันวายโยโดยบอกญาติโยมมาตังมาทางโทรศัพท์เนาะกิ้งก้องเสร็จละยังนึกถึงหลวงพี่เสน่ห์นะอยู่เนี่ยโยมเขาจะวางแปลนอย่างนั้นพี่เสน่ห์เอาเลยโครงสร้างต้องแข็งแรงเล่าเสียยืดยาวเนาะท่านอาจารย์วิระจะพูดอะไรไม่รู้นะอันนี้พูดถึงเรื่องงานเสาเข็มเนาะหลวงพี่งานที่มันอยู่ในดินที่ใครไม่เห็นเวลาจะเห็นก็เห็นตอนยกช่อฟ้ายกฉัตรเขามาแห่กันลื่นเริงชัยยันโตตอนนั้นแต่ตอนที่เสาเข็มก็เล่าความคุณงามความดีของหลวงพี่หลวงพ่อที่นั่งเนี่ยช่วยกันกว่าจะเป็นงานขึ้นมาได้ให้เวลา5 นาทีเยอะเนี่ยนั่งฟังหลวงพ่อคุยเรื่องต่างๆก็เป็นภาระทั้งนั้นสมภารก็คงจะเป็นทุกที่นะวันนี้วันที่12ครับธันวาคมนั่งไปผมคิดวัดของเรานี่จัดมาปีนี้ถ้านับเป็นปีนะ33เป็นปีที่33เราหลายๆอย่างเป็นต้นแบบนะครับพูดได้เต็มปากเต็มคำพูดได้แบบบรรลือศรีหนาฏผมก็คิดว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปฟ้องเรื่องลิขสิทธิ์มันมีธุรกิจบางอย่าง3 บริษัทใหญ่ๆด้วยกันว่าเอาคำของเราไปเนี่ยช้อปปี้ก็ดีลาซาด้าก็ดีติงตองก็ดีช็อปที่ว่าออนไลน์มันไปจัดโปรโมชั่น12 เดือน 12ซึ่งตรงกับวันนี้12 ธันวาคม12 เดือน 12เราเป็นต้นแบบให้ช้อปปี้นะให้ลาซาด้านะจะไปจัดโปรโมชั่นน่ะวันนี้วันเดียว9 บาท เราทำมาแล้ว33 ปีนะเรามีโปรโมชั่นอะไรสมัยก่อนเนาะโปรโมชั่นของเราแจกอังสะนะครับครูบาอาจารย์ที่มาปีแรกๆแจกอังสะฟรีไม่ต้องไปช็อปเลยมาที่นี่อังสะ12 กระเป๋านี่เห็นไหมเราคิดก่อนลาซาด้าอีกนะคิดก่อนช้อปปี้12 เดือน 12เราเอาไปเลยอังสะ12 กระเป๋าโอ้โหเรานี่มาก่อนการนะ นะครับก็พูดให้กำลังใจครูบาอาจารย์เดี๋ยวสักครู่หนึ่งโอ้รู้สึกว่าเสียงเพราะไม่เคยได้ยินเสียงตัวเองนานแล้วครับแต่ว่าตรงนู้นไม่ค่อยดังนะ ข้างๆศาลาวิหารหลวงยังไม่เปิดนะครับเนี่ยเมื่อกี้เดินสำรวจดูก็อย่างที่นำเรียนไว้ว่าเดี๋ยวไปหมดเวลา เอาค่อยคุยที่หลัง เดี๋ยวให้เขาจบละครั้งแล้วก็ให้พรวันนี้ชนะเจ้าภาพแล้วก็แม่ครัวอะไรต่างๆวันนี้จะเข้าระบบแล้วครับตั้งแต่เช้านี้เป็นต้นไปเลยในระบบเดี๋ยวเรื่องกฎกติกาและมารยาทในการอยู่ร่วมค่อยว่ากันตอนเย็นนะครับ
ค่อยว่ากันตอนเย็นไปเดี๋ยวเจรจาก่อนว่า ตอนเนี้ยยังไม่หนาวนะยังไม่หนาวนะครับเดี๋ยวท้ายๆก็จะเปิดแอร์เร่งแอร์ให้นะท้ายๆงานนะกรมอะไรนะกรมอุตุเขาบอกให้พระคุณเจ้าเข้าสักพักหนึ่งก่อนค่อยเร่งแอร์ให้นะ นะครับยังตอนนี้ยังไม่หนาวนะครับก่อนให้พรหลวงพี่ดูชิดที่ถวายไปนะเป็นบทแผ่เมตตาเมืองเหนือเราไหว้พระนั่งสมาธิฟังเล่าสู่กันฟังแล้วสวดแผ่เมตตาไปนะนึกอะไรไม่ได้ก็นึกว่าเหมือนใจเราเป็นน้ำตกใหญ่ที่สุดในโลกเทโครมเหมือนอธิษฐานไปเนาะศรัทธาก็หยาดน้ำใหม่ตาลไปเนอะได้มาไหว้กุลแก้ว3 ประการไหว้พระกับครูบาอาจารย์ตั้งแต่เช้าแล้วก็ไหว้พระฮับมาได้ฮับศีลไหว้พระฮับศีลตอนท้ายๆได้สวดกับครูบาอาจารย์ได้เจริญภาวนาก็อธิษฐานใจกันไปเนอะหลวงพี่ออกภาษาทั้งเหนือนั่นต้องใส่ไม้จัตวากฟังกอกคลอไปนะฮะให้ได้ทำนองด้วยให้ได้สำเนียงด้วยเนาะ อิตังตานะกัมมังเนปานาปัจจัยโยโหนตุโนนิจังอิตังศีลากัมมังเนนาปัจจัยโยโหนตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังเนนาปัจจัยโยโหนตุโนนิจังยังกินจิกุสสาลังกัตตาปังกัมมังสัพเพหิหิกาตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุพนโตเยเทวาอัสสามิงอาติกาตาติกายุกาสัทธาโหนตุสัพพสัตตานังอัตตานังปาริหารันตุมาตาปิตาสุกิตาอนตุตุกาปามุนจันตุสัพเพยติกาสุกิตุตุกาปามุนจันตุสัพเพอะยติกาสุกิตาอนตุตุกาปามุนจันตุสัพสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุกิตาอนตุตุกาปามุนจันตุสัพเพนักขัตตาสุกิตาอนตุตุมุนจันตุสัพเพเตวาสุกิตาอนตุตุกาปามุนจันตุสัพเพอาจาริโยปัจจายาตาอนตุตุกาปามุนจันตุสัพปาตินังสามิชันตุโวนั่งคุกเข่าเนาะวันตามีพุทธังสัพพังเมโตสังฆามเมพันเตวันตามิธัมมังสัพพังเมโตสังฆามพันเตวันตามิอังเมโตสังฆามาตาเมพันเตวันตามิอุปัจจาจาริเยสัพพังเมโตสังฆามาพันเตวันตามิมัฏฐานังสัพพังเมโตสังฆามาพันเตวันตามิเมพัทธสีมายังสัพพังเมโตสังฆามาตาเมพันเตวันตามิสัพพังสัพพัทธาเนสุปฏิติตาสาริระธาตุมหาโพธิงพุทธารูปังสัตตานากะโลเกเทวะโลเกจมปุติเปลังกาติเปสาริระธาตุโยอาระหันตาธาตุโยจิตาโกติงจตุราสิติสาเสธรรมะ
สัพเพตังปาตเจติยังอหังวันตามิสัพพะโสกราบหนึ่งกราบสองกราบสามหมอบลงไปเนอะนึกว่าตีนครูบาอาจารย์ตีนพ่อตีนแม่เขาอยู่เบื้องหน้าเขาหัวเขาแทบเท้าท่านนึกถึงคุณของท่านเนอะคุณครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่สาธุวันตามิพันเตสัพพังอาปาราทังกัมมะเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาสามินากตังปุญญังไมหังทาตะพังสาธุสาธุอนุโมทมนต์หลวงพี่หันหน้าไปทางซ้ายมือศรัทธาฮับปอนเนอร์วันนี้เจ้าภาพหลายๆเจ้าภาพแม่บ้านเป็นคนทำตอนสายๆเดี๋ยวนิมนต์ท่านอาจารย์ท่านพระครูโพธิรัตนโชติได้อุปโลกออกชื่อเจ้าภาพตอนนี้ฮับปอนก่อนเนอร์ว่ารวมๆก่อนเนาะศรัทธาที่มาไหว้พระด้วยกันอนุโมทนากันทุกๆคนเนออธิษฐานบุญไปเนาะต่อหน้าสงฆ์ทั้งหลายเดี๋ยวเอาเสียงสดนะขึ้นต้นหลวงพี่เอาเสียงดังๆเนาะวันแรกเนาะสัพพโรกาเวเนมนโตอาภาสันตาปวัตติโตสัพพเวระมติกันโตเนปโตจตุวังอวสัมเปียโยวิวัจจันตุสัพพโลโควินาศตุมาโอวัตสุขิเตกายุโกโรธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขเดี๋ยวขอหลวงพี่ได้ชยันโตให้ท่านอาจารย์วายโยหน่อยท่านมาตั้งโรงทานแล้วก็วันนี้ท่านเข้าโรงพยาบาลท่านว่าขอบุญอานิสงส์บุญที่ครูบาอาจารย์มาหลวงพี่ได้หายป่วยว่าได้มาอุปถัมภ์อุปถัมภ์พาญาติโยมจากสิงคโปร์มาเลนอาจารย์วายโยอยู่ไหมอยู่ทำไมอนุโมทนาอาจารย์กุลแก้ว3ประการเนอโรคภัยไข้เจ็บมันได้ที่มาเบียดเบียนปัญหาปัญหาใจยันโตโพธิยามูเลสักกายานังนันติวัตตโนเอวังตวังวิจัยโยโหหิจัยยจุจัยยาอปาลาจิตาปันลังเกสีเสปัตนาวิปุกาเลอาภิเสเกสัปปะอักกัปปะโตปะโมตติสุนักตังสุมังกาลังสุปปะตังสุติตังสุขโนสุโมโหตสุยิตถังพรหมจารีสุปาทักกีนังกายกัมมังวาจาปาทักกีนังปาทักกีนังมโนกัมมังปานิทิเตปะปาทักกีนานิกัตตวานาละพันตเตปัทักกีเนอัลโหลหันหน้ามาด้านนี้นะครับผมพระเจ้าหน้าที่ขอนิมนต์ไปที่โรงครัวเลยครับไปรับอาหารนิมนต์เดินไปก่อนเลยครับพระเจ้าหน้าที่เดี๋ยวครูบาอาจารย์ที่รันธรรมนี้อยู่ก่อนนะครับไปเลยครับนิมนต์นี่ไปเลยไม่ต้องนะครับไปเลยไปที่โรงครัวเดี๋ยวปล่อยพระจะไปชนกันตรงนั้นเดี๋ยวขบวนใหญ่วันนี้วันแรกนะครับเราจะปล่อยตามแถวนะครับวันนี้วันที่1ก็ปล่อยแถวที่1ที่2ก็แถวที่2นะครับก็เดี๋ยวโรงครัวเอาแถว1ลุกขึ้นเลยครับเลยครับไม่ต้องแซงกันนะครับเดินไปตรงนู้นอ้อมนี่เลยนะครับอ้อมข้างเจดีย์นี่นะครับอย่าไปลัดตรงทางลัดเนี้ยไปเส้นข้างเจดีย์ใครนำไปหน่อยนี่อาจารย์กำเดินนำไปหน่อยได้พี่เนข้างเจดีย์นะ
ไปข้างไม่ต้องออกไปหน้าวัดนะข้างเจดีย์แล้วเลี้ยวขวานะครับเดี๋ยวเข้าใจผิดแล้วอ้อมหน้าวัดเอา นะครับแต่ตามเท้าเลยนะครับแล้วก็พารองเท้าไปด้วยเนาะเดินสายเดียวเที่ยวไม่หลงนะครับพอไปรับภัตตาหารตรงนั้นแล้วก็เดินไม่ต้องสวนกลับมาแล้วก็ไม่ต้องลัดศาลาวิหารหลวงนะครับรับอาหารเสร็จก็เดินถนนสายหลังไปเลยครับใส่รองเท้าไปด้วยท่านที่ไม่ได้เอาฝาบาทหรือเอาบาทมาให้กลับไปเอานะครับแล้วก็มารับส่วนท่านที่อยู่ข้างในนะครับที่เพิ่งจะออกมาห่มผ้าจีวรให้เรียบร้อยด้วยนะครับห่มผ้าจีวรให้เรียบร้อยด้วยดูแล้วสวยงามนะครับเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาครับแล้วก็ต่อไปนี้ทุกวันให้นำฝาบาทมาด้วยตอนเวลาทำวัดเช้าเพื่อจะได้ไม่ต้องกลับไปที่บกที่กดนะครับจะบางรูปนี้ปักกดอยู่นู่นนะริมป่าช้านู่นนะต้องเดินไปไกลนะครับเดินไปไกลนี่ก็ไปกลับไปเอาแล้วก็มารับด้วยนะครับเดี๋ยวจะเว้นให้สักหน่อยหนึ่งจะรอสักหน่อยหนึ่งเรื่องภัตตาหารเดินเป็นแถวไปเลยนะครับไปยังเนี่ยเอาไปแล้วเนาะข้างๆเจดีย์นะครับเดินไปรอบข้างๆเจดีย์อย่าไปลัดตรงหลังเจ้าแม่กวนอิมนะเดี๋ยวเจ้าแม่กวนอิมตื่นเต้นนะครับเดินไปไหนมองไม่เห็นเลยมันมืดเขาลัดนะไปข้างเจดีย์นะยังแถเดินข้างเจดีย์นะครับเดินไปไหนโอ้นั้นไม่ใช่ข้างเจดีย์แล้วนั่นบันหลังเจ้าแม่กวนอิมแล้วอาจารย์ที่เป็นเจ้าหน้าที่ไปดูตรงนั้นหน่อยไปดูตรงนั้นเคารพในกฎจราจรหน่อยอันนี้ปรับปรุงใหม่เส้นทางเดินนั่นแหละครับพอดีถ้าเราเดินตรงนี้มันมืดไม่ให้เป็นห่วงสุขภาพเพราะมันมีก้อนหินก้อนอะไรตรงนั้นมีก้อนอิฐเดี๋ยวไปสะดุดนั่นแหละครับโอเคพิธีกรเจ้าหน้าที่ด้านวิหารหลวงพร้อมยังครับยังไม่พร้อมนะพิธีกรพร้อมแล้วสอดแทรกขึ้นมาได้เลยนะครับเอิ้นได้เลยเนอะรูปใดที่เพิ่งมาเมื่อคืนและเพิ่งมาเมื่อเช้าให้มาลงทะเบียนที่เต็นท์ด้วยนะครับเดี๋ยวฉันเสร็จแล้วให้ไปลงทะเบียนที่เต็นท์ด้านหน้าด้วยนะครับทุกรูปที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนที่เป็นพระเจ้าหน้าที่ก็ดีหรือเดินทางมาปฏิบัติธรรมงานปริวาสกรรมก็ดีให้ไปลงทะเบียนด้วยเพื่อที่จะทราบจำนวนนะครับเพื่อที่จะได้ทราบจำนวนท่านใดรูปใดที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนขอให้ไปลงทะเบียนที่เต็นท์ด้วยหลังจากฉันภัตตาหารเช้าเสร็จแล้วและวันนี้สัญญาณระฆังตอนเช้าคือต่อจากเนี้ยสายๆเนี่ยจะให้สัญญาณระฆังเวลา7:30 นาที7:30 นาทีให้ออกมารวมกันที่ลานธรรมนะฮะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันสุดท้าย7:30 นาทีให้นำบาตรมาด้วยนะครับจะได้ประกอบพิธีด้านศาสนาพิธีไหว้พระรับศีลอุบาสกอุบาสิกาไหว้พระรับศีลอาราธนาธรรมฟังธรรมฟังสัมโมทนียกถาต่อจากนั้นก็จะได้นำถวายสังฆทานแก่พระคุณเจ้าเมื่อถวายสังฆทานเสร็จแล้วพระคุณเจ้าที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมก็จะออกรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งเมื่อบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งเสร็จแล้วก็จะไปรับภัตตาหารเลยนะครับช่วงต่อเนื่องกันเลยเมื่อรับภัตตาหารเสร็จแล้วก็กลับไปฉันที่ปรกหรือที่กฎของเจ้าของนะครับ
ต่อจากนั้นเวลาประมาณ 10 นาฬิกานะ9 นาฬิกา 30 นาทีถึง 10 นาฬิกาก็จะให้สัญญาณระฆัง เพื่อที่จะได้ประกอบพิธีนะครับเข้าปริวาสกรรมนะครับเพื่อไปขอนะครับขอปริวาสกรรมวันนี้ขอ2 โบสถ์ด้วยกันนะครับตั้งแต่หมายเลข1ถึงหมายเลข100ไปโบสถ์วัดดอยหล่อนะครับกรรมการวัดก็จะได้นำรถยานพาหนะมารับครูบาอาจารย์จำนวน100 รูปไปโบสถ์วัดดอยหล่อตั้งแต่หมายเลข1ถึงหมายเลข100ที่เหลือนะครับทั้งหมดก็จะสวดที่โบสถ์วัดม่อนฤาษีของเรานี้ขอแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ท่านทั้งหลายได้ทราบนะครับขอยุติเสียงที่ลานธรรมไว้เพียงเท่านี้ที่วิหารหลวงถ้าพร้อมแล้วพิธีกรป้าอาจารย์ได้ดำเนินการณโอกาสนี้ขอเจริญพรครับเจ้านี้ก็เป็นเจ้าวันที่12 ธันวาคม 2566 นะครับเนาะสุขเจ้าวันนี้ตั้งคณะสัทธาขอกราบถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมกูสุเมธธรรมสีวีเจ้าวัดพระมณฑลฤาษีพร้อมด้วยพระอาจารย์วีระธนิสโลซึ่งเป็นพระอาจารย์กรรมเขาได้พระสงฆ์เทรานุเทระทุกรูปทุกตนในเจ้าวันนี้ซึ่งเป็นเจ้าแรกในการเข้าวัดปฏิบัติธรรมเข้าปริวัติกรรมหรือว่าเข้ากรรมหลวงนะครับเนาะในวันที่12 ถึง 22 ธันวาคมในปีนี้นะครับเนาะข้าหนึ่งในกรณีในช่วงเจ้าวันนี้นะครับเนาะตามพระคุณเจ้าเพื่อก็ได้ไหว้พระสมทานในช่วงเจ้าวันนี้ร้อยแล้วสถาบันเราทั้งหลายนะครับเนาะในอย่างใดพอดีเดินทางมาถึงบริเวณสถานที่วัดม่อนฤาษีได้ก็ดีซึ่งเป็นคณะศรัทธาต่างบ้านต่างจองได้ก็ดีศรัทธาห้องได้ก็ดีนะครับเนาะเราขอน้อมเรียนเชิญมาใส่ขันดอกขันแก้วตั้ง3กันก่อนนะครับเนาะซึ่งเจ้าวันนี้ก็เป็นเจ้าวันแรกนะครับเนาะที่เราจะได้ทำบุญตักบาตรไหว้พระสมทานศีลกับพระสงฆ์พระปรวัสกรรมว่าทุกเจ้าเข้ากรรมหลวงหมู่มากในวันนี้นะครับข้าพเจ้าก็ดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาถึงได้นะก็ดีนะครับเนาะอย่างที่ได้ออกไว้เพื่อตะกี้นะครับเนาะอย่างวัดวาอารามของเรานี่ก่อนในช่วงเจ้าวันนี้ก็ถือว่าเป็นเจ้าแรกกันไปอยู่นะครับเนาะจะเป็นเจ้าแรกอยู่นะครับครับอย่างใดก็ดีก็บอกศรัทธาตัวเองนะครับเนาะซึ่งวันนี้ตั้งเจ้าภาพเก่าเจ้าภาพหลักเป็นเจ้าภาพนะครับถวายพระตาหารพระคุณเจ้าในวันนี้นะครับก็คือแม่อำพรหลอดหานนะครับบ้านหนองผาขาวนะครับเนาะซึ่งเป็นเจ้าภาพถวายพระตาหารเพลพร้อมด้วยคุณป่อธนาคุณแม่สัตทองนาวานุเคราะห์นะครับพร้อมด้วยพระอาจารย์มหาสมชาติท่านพระครูไว้วัฒนวิกรมพร้อมคณะสถานีขึ้นสีขาวนะครับเนาะซึ่งเป็นเจ้าภาพเดียวกันในวันนี้นะครับอย่างในกรณีสถาของเราทั้งหลายนะครับเนาะก็เลยแจ้งบอกสถาเขาทับหัวเสกรรมนี้ตัวเองนะครับเริ่มอย่างหนึ่งนะครับวันนี้ในช่วงที่เราได้ฟังพระธรรมเทศนาธรรมคือวันนี้หลวงพ่อธรรมกูสุเมธธรรมสีวีจะได้เป็นองค์เทศนาธรรมในช่วงพักเช้าวันนี้นะครับก็ได้มีเจ้าภาพหลักเจ้าภาพการเทศในช่วงพักเช้านี่ก็คือผู้ใหญ่สุรศักดิ์สุแก้วนะครับซึ่งมาจากจังหวัดตรังนะครับเนาะได้มาเป็นเจ้าภาพการเทศการธรรมนะครับในช่วงพักเช้าวันนี้ตัวเองนะครับอย่างไรก็ดีศรัทธาของเราทั้งหลายที่เดินทางมาถึงแล้วภายที่จะปูจาขันใบดอกใบสีนะครับได้มาปูจาองค์สารีรูปเจ้าพระสุรีบิมปะองค์พระเจ้าตันใจนะครับเนาะขอน้อมเลยเกิดมาปูจาได้ในช่วงพักเช้าวันนี้นะครับเนาะซึ่งพักเช้าวันนี้นี่ก็ได้จับพระนิมนต์ซึ่งพระอาจารย์เชื้อธรรมทีโปซึ่งเป็นรองเจ้าวาดวัดม่อนฤาษีนะครับเนาะได้สนทนาธรรมกับคณะสัทธาหมู่เฮาทั้งหลายพร้อมด้วยพระมหาสมชาตินะครับเนาะซึ่งเป็นพระจัดนักการวิทยุ
สถานีพร้อมคลื่นสีขาวนะครับเนาะจะได้มาส่วนนักการทำกับสถานมหาตั้งหลายตัวเองนะครับเนาะสถานมหาตั้งหลายก็แทรกขันดอกขันแก้วต่างๆไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวต่อไปนี้ก็ได้กลับพระนิมนต์พระอาจารย์เชื้อธรรมทีโปซึ่งเป็นรองเจ้าวัดมณฑลฤาษีได้สนทนาธรรมยามเช้ากับมหาตั้งหลายซึ่งเป็นวันเข้าวัดปฏิบัติธรรมเข้าปฏิวัติสกรรมหรือว่าเข้ากรรมหลวงวันแรกนะครับเนาะขอกลับพระนิมนต์พระอาจารย์เชื้อธรรมทีโปซึ่งเป็นรองเจ้าวัดมณฑลฤาษีตัวเองนะครับกับไว้สาครับเจริญพรคณะศรัทธาผู้ฟังทุกท่านและบรรดาคณะศรัทธาที่มาทำบุญตักบาตรในเจ้านี้ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันแรกของการเข้ากรรมหรือว่าทางภาษาที่เจ้าก็ว่ามาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมเข้าปฏิวัติสกรรมวันนี้เป็นวันแรกหลังจากที่พระเจ้าประสงค์ได้ฉันพระทหารเจ้าแล้วฉันพระทหารต้มแล้วก็ไปเตรียมตั๋วสัก7 โมง6-7 โมงเนี่ยก็จะได้เพื่อสัญญาณระฆังมารวมกันที่ลานธรรมเพื่อรอรับทายธรรมของบรรดาคณะศรัทธาบ้านปากกลางสามัคคีก็ดีบ้านใกล้เรือนเคียงก็ดีแล้วก็หมู่บ้านไกลบ้านใกล้หมู่บ้านลำพูนก็ดีจากคืนมีบรรดาคณะศรัทธานักศิลป์นักบุญก็ไปร่วมทำพิธีกันที่วัดปากกลางเจริญแล้วก็เพิ่นก็นอนที่หั่นเลยนอนที่วัดปากกลางเจริญแล้วก็เจ้านี้ก็จะได้เดินทางมาใส่บาตรหมู่เฮาตึกเจ้าพระสงฆ์โดยเนาะเจริญพรเด้ออันนี้แม่เพชรนอกแม่ก่อนอันนี้คณะศรัทธาบ้านดอยลอมาแล้วคณะศรัทธาตะกี้หันแม่สรินทิพย์แม่สรินทิพย์ก็มาจากกรุงเทพคณะศรัทธาบ้านปากกลางสามัคคีนะครับพ่อโคยุทธศักดิ์เรามาสู่วัพันธ์ก็มาแล้วก็บรรดาพ่อหลวงเด้อคณะกรรมการเจ้านี้ก็ประโยชน์อะไรหมายเอาชื่อของบรรดาคณะศรัทธาที่จะมาร่วมศีลร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจะทำบุญกับยังก็แล้วแต่เพื่อประโยชน์เอาฮะแล้วก็มาคือเจ้าโฆษกก็จะได้กล่าวประกาศรายชื่อรายนามเฮือเทพบุตรเทพได้รับทราบซึ่งเจ้าวันนี้อาจารย์สิริชัยเปิดเครื่องเสียงด้านหน้าคือโยมโดยที่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาแจ้งบอกว่าทางหน้าก็จะโฆษกทางหน้านี้ผมไม่ได้ออกวิทยุเนอะที่อาตมาภาคอยู่ที่นี่ประเดี๋ยวนี้ออกวิทยุโดยออกวิทยุในเครื่องต่างๆในเครือข่ายเครื่องวิทยุสีขาวผู้ชาวประชากันโดยการนำโดยท่านตำรวจอภิวัฒนาวิกรมของผู้อำนวยการสถานีวิทยุโดยตอนนี้ก็บรรดาวันนี้ก็ตรงกับเป็นวันอนุโมทนากับพระอาจารย์พระมหาสมชาติสุชาโตนะชาตะปัญโยนำเติบท่านอาจารย์มหาสมชาติชาตะปัญโยมาร่วมเป็นเจ้าภาพเลี้ยงเป็นเจ้าภาพภัตตาหารในวันไหนโมจันวันนี้ก็เนาะพุทโธเข้าวันนี้เลยวันนี้หมายมีท่านอาจารย์พระมหาสมชาติชาตะปัญโยแล้วก็พ่อโทอภิวัฒนาวิกรมพร้อมสถานีเครื่องสีขาวผู้ชาวประชาท่านอาจารย์มหาสมชาติถวายมาโอนเรียบร้อยแล้ว 20,000 บาทอนุโมทนาแล้วก็
แม่อำพรหล่อทานนะผู้สึกว่าบ้านหนองผ้าขาวเนาะแล้วก็คุณธนาคุณจับทองนาวานุเคราะห์นะเป็นเจ้าภาพวันนี้จึงพัฒหารต้มอาหารเจ้าเนี่ยอาหารว่านคนเอาเนาะลองต้อไว้ก่อน แล้วก็หลังจากนั้นเมื่อทำการทำศาสนาพิธีไหว้พระห้าศีลเรียบร้อยแล้วฟังเทศน์ฟังธรรมฟังสัมโมทนียกถาในช่วงเจ้านี้แล้วก็จะฮือก่อนเสร็จแล้วก็จะทำตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเสร็จแล้วก็พระเจ้าประสงค์ครูบาอาจารย์เพื่อนก็จะไปตักบาตรมาฉันเสร็จแล้วก็จะเป็นการเริ่มทำพิธีทางสังฆกรรมเข้าปริวัติกรรมเข้าไปเข้าที่โบสถ์ไปสวดตั้งยติแล้วก็สวดเข้ากรรมไม่ใช่ว่าเข้าง่ายๆนะไม่ใช่เข้าแบบง่ายๆใครอยากเข้าก็เข้าใครอยากออกก็ออกไม่ได้เมื่อเข้าแล้วห้ามออกเมื่อออกแล้วห้ามเข้าคุณห้ามแล้วถ้าจะมาสมชาติรักไม้มีน้ำพุทธหลงใบลอยนะใบลอยมีพุทธติโตอุณหภูมิเนาะถ้าอย่างใดเดี๋ยวเขาเปลี่ยนกันเนาะอาจารย์ไปฉันเข้าฉันพระทหารก็เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนผมก็จะไปฉันเนาะอาจารย์มาชาติก็ฉันพระทหารต้องห้องต้องก่อนเลยห้องต้องไปยังไปก่อนแล้วก็เสร็จแล้วเมื่อฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ผมจะไปเปลี่ยนกันเนาะเอาอีกดีกว่าตกลงกันอย่างนี้วันนี้หลวงพ่อตุลงยองหลวงพ่อพระครูพระสมุชัยวัดแต่ผมมาแม่สนิทิพย์สาธุเจริญพรแต่ว่านี่ก็ประกาศรายนามแต่ว่าคนมาทำบุญเนาะแห่งสักครั้งหนึ่งตอนเจ้าตีสามตอนเจ้าตะวันภาคก็ประกาศรายนามผู้มาร่วมทำบุญแต่ว่าเนี่ยมาจากแม่โยมกนกฤทธิ์ชัยนาห้องคณะบ้านแม่บ้านห้วยงูในอำเภอฝางนำจะตุปัจจัยมาถวายประเด็นนับเมื่อจะมาถึงนับตะใดมีอยู่ในซองนอกเสร็จแล้วก็มีคณะสัทธาบ้านต้นพึ่งตำบลกงน้ำร้อนอำเภอฝางมาจากอำเภอฝางลูกนี้ไปอำเภอฝางประมาณ150 กิโลวันนี้คนอาจจะมาแต่คืนคนอยู่ที่วัดประการเจริญเนาะวันเช้านี้จะมาประการสามัคคีประการอะไรนะเหมือนกันเนี่ยคณะสัทธาตะกี้นายโยมประเสริฐตั้งวัฒนีอันนี้เป็นลูกหลานคนมาเนาะอุทิศส่วนบุญสุขกุศลไปให้พ่อชื่อประเสริฐตั้งวัฒนีแล้วก็นางสาวกมลพรตั้งวัฒนีโดยจะตูปัจจัยอยู่ในซองเนื้อนุโมทนาสาธุแม่บุญเรืองชัยเงินร่วมทำบุญวัดมณฑลศรีอันนี้ผงน้ำร้อนเนาะที่อ่านไปตะกี้แม่บุญเรืองแล้วก็ที่มันมีชื่อก็มีเนอะใส่ขันมาเนี่ยแบงค์10แบงค์20แบงค์100มีนิมดแต่ใดแต่ว่าเนี่ยรวมอันเนี้ยเป็นแม่ปลุกแม่สถาบ้านแม่บ้านไหนก็ต้องผงน้ำร้อนอย่างเงี้ยแต่ว่าต้นเพิ่มเนาะแล้วก็หมายมีโยมหมายมีโยมนางสาวสรินดาบุญอภัยคุณโยมสรินนางสาวสรินดาบุญอภัยพร้อมด้วยครอบครัวถวายน้ำแล้วก็มาม่า2 ห่อแล้วก็จะตุปัจจัยโดยอุทิศถวายให้พ่อเกิดแม่เกิดเทวดาทั้งหลายบ้านแล้วก็หมายมีคุณโยมพ่ออาทิตย์เนาะแม่ซุ่มอันนี้คณะสถาบ้านสังกะแฟเลิกบวกค้างนางสาวพรสวรรค์อนุวงศ์เนาะเขียนตัววัดเนี่ยมาภาพกับเจ๊อ่านเจ๊ออกเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็มีแม่จันเรือนใสนี่ทำบุญนี่เขียนต้นเขียนปีหน้านี่200 บาทนี่อ่านได้กันถ้ามีในซองนี่ผมได้เปิดแล้วก็มีคุณโยมพันนิตาคุณโยมพันนิตาพรหมมินทร์เป็นอุบาสิกาเป็นเจ้าภาพ
ทอดกระถิ่นไหนที่งามไหนก็ไปโม้เลยโยมพันนิตานี่นะเพราะว่างานไหนของเครือสีขาวไปทุกที่ครูบาอาจารย์ที่ออกวิทยุในเครือสีขาวเนี่ยมีประมาณสัก40 ตนวัดไหนมีงานกับไปหมดเหมือนกันไปหมดไปกุฏิกูตาเหมือนแม่คำน้อยสุขใสก็ดีพ่อเท่าก็เป็นผู้โยมผู้อุปถัมภ์อุปถากวัดพ่อฤาษีแล้วก็จะได้ไปใหม่มีคุณโยมอย่างคณาพรปอกคำแล้วก็แม่คุณโยมพัฒนังเนาะแม่พัฒนังพิจิตรไพศาลอันนี้มาจากเชียงใหม่เด้อถวายข้าวสาร1 กระสอบแต่ว่าแล้วก็มีไข่หลาย10 ถุงยกไปหัวเรียบร้อยโอ้ก็ได้เอากาแฟมือเราโอ้สาตัวอีกเขาหูใจที่ขนาดนี้อันนี้อัศจรรย์มันมีไหนโมเลยเนี่ยนี่เนี่ยแม่อภรวงแหวนนี่แหละโอ้นี่เนี่ยวันถวายไข่เนาะคุณโยมเดือนเพ็ญทิมว่างอันนี้บ้านหนอง5น้ำบ่อหลวงอำเภอสันป่าตองเนอะทำบุญมา200 บาทนี่คนเขียนติดหน้าซองเขาก็อ่านได้เนาะแม่บัวลันจำปาอินเนาะพร้อมด้วยลูกหลานบ้านบวกค้างสันกำแพงมาตวาแล้วก็มีชื่อตัวเนอะอนุโมทนาโดยคนใส่ในสรุปมาเนี่ย60 คนซาคน100นี่นะมีจำนวนก็ระบุว่าใส่ในนี้ไปหมดเนาะแล้วก็ใครจะทำบุญที่จะเป็นเจ้าภาพก็ดีเนอะนายศรัทธาจะเป็นเจ้าภาพภัตตาหารก็ดีมือละ20,000นะมือละ20,000หมายถึงข้าวต้มรอบด้วยปะนะแมลง20,000ข้าวต้มหมายยักษ์ก็ได้พระเจ้าเขาก็ต้องทำมาเองมาถวายมีแม่ครัว3 หมู่บ้านของหมู่บ้านปากกลางสามัคคีเนี่ยช่วยกันทำถึง3 หมู่บ้านบ้านปากกลางสามัคคีบ้านห้วยเปายงแล้วก็บ้านไร่บ้านให้บนบ้านนะบ้านให้บน3 หมู่บ้านพ่อหลวงบ้านปากกลางสามัคคีกันมาแล้วพวกตั้งโต๊ะกันได้พวกเราก็เขียนเอาหนังสือสมุดไปเขียนรายชื่อคนตอนเดียวกับเมื่ออาจารย์มาชาติมาแล้วก็จะไปเนียมอยู่นะเพื่อจะประกาศรายชื่อรายนามของเจ้าภาพต่างๆอย่างเช่นว่าเป็นเจ้าภาพภัตตาหารก็ดีส่วนภัตตาหารเพลงที่ก็บอกว่า20,000เหมือนกันนะ20,000 บาทเหมือนกันรวมแล้วทั้งวัน40,000 บาทหรือว่าใครอยากคนทำคนเล็กคนน้อยคนละ10 ละ20คนละ100นี่ว่ากันอันนั้นอยู่ที่เจตนาศรัทธาแล้วก็วันนี้เจ้าภาพกันเทศก็มีหมายมีผู้ใหญ่สุรศักดิ์สุขแก้วอันนี้มาจากจังหวัดตรังเลยโอ้มาจากตรังเลยไม่ใช่ธรรมดาก็ผู้ใหญ่สุรศักดิ์สุขแก้วจังหวัดตรังซึ่งนำโดยท่านอาจารย์สานิชอาจารย์สานิชเพิ่งกลับมาช่วยงานทุกใจวัดม่อนฤาษีเพิ่นเป็นเจ้าสำนักอยู่ตรงจังหวัดตรังนะก็อยู่วัดม่อนฤาษีนักเหลืออยู่วัดเก่าอยู่วัดม่อนฤาษีเนี่ยมากกว่าอยู่วัดตัวเองอยู่วัดตัวเองนี่อยู่เฉพาะในภาษาให้ลูกศิษย์ลูกหาดูแลแทนว่าแล้วก็วันนั้นก็เป็นเจ้าวาดอยู่ที่วัดใช้คนอื่นมาที่วัดศรีโดนย้ายหมดมาด้วยกันช่วยงานเนาะพออย่างลูกวัดเนี่ยเนาะผู้ใหญ่สุรศักดิ์เนี่ยก็มาโดยอาจารย์สานิชนี่แหละมาโดยการพร้อมด้วยรถตู้คันหนึ่งมาจากจังหวัดตรังก็จะเป็นเจ้าภาพน้ำปานะก็ดีจะเป็นเจ้าภาพก้าน้ำก้าไฟก็ดีเป็นเจ้าร่วมกันเป็นเจ้าภาพการเตะก็ดีก็เดียวท่านอาจารย์ท่านผู้ใหญ่อุทิศจาใจจะคณะกรรมการมายกอะไรไม้เอาชื่อคณะศรัทธาตัวเด้อนั่งโต๊ะคุณเอาเก้าอี้มา2-3 ตัวเก้าอี้นี่ก็มีในนี้เนาะเก้าอี้ข้างในนี่ก็มีอันนี้โยมมาจากไหนเนี่ยที่นั่งเก้าอี้ในแถวเนี่ยมาจากจังหวัดตรังไหมใช่ไหม
อ๋อมาจากจังหวัดตรัง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1รถตู้พอดีเนี่ยแล้วก็เจ้าภาพวันนี้แม่อาภรณ์หล่อพานคุณนาคุณชักทองนาวานุเคราะห์ท่านอาจารย์มหาสมชาติชาตะปัญโยท่านอาจารย์ก็ครูอภิวัฒนวิกรมผู้อำนวยการสถานีคลื่นสีขาวผู้ชาวประชาแต่กี้โอนเงินมาเรียบร้อยแล้วส่งสลิปมาตัวเรียบร้อยแล้วครับมาพูดตรงนะจะได้เปลี่ยนกันโอ้ทางคุณบอกท่านอาจารย์ว่าอะไรครับใส่นั่นเลยครับการเทศนะวันเนี้ยครับอย่างครับหมายเลข15คนเจ้าหมายเลข15มาร่วมทำบุญเป็นการเทศใส่ในบาตรเลยครับคณะสัตยาที่จะมาใส่บาตรกับไปพองต้องกันเด้อนะมีวันนี้มีอย่างไรมีขนมจีนนะปักขนมจีนตรังเนี่ยมาเจ้านี่ข้าวต้มท่านจากพระครูสุเมธว่ามาเจ้านี่ข้าวต้มคณะสัตยาไปกินก็เด้อพองต้องก็เด้อที่มาแล้วนะในวัดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเพราะว่าเขาจะใช้เวลาเมินใช้เวลาเมินประมาณ1 ชั่วโมงเกิน2 ชั่วโมงก็แล้วนะเพื่อตักวัดเพื่อตักบาตรแล้วนะ9 โมงเริ่มจะเสร็จนะก็จะได้กินข้าวเพื่อจะได้ทานข้าวเนี่ยมันเมินฉะนั้นคณะสัตยาที่มาร่วมทำบุญในวันนี้เมื่อใส่ขันแก้วทั้ง3เรียบร้อยแล้วใส่ดอกขันแก้วขันสิงขันส่งมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เข้าไปไปลองต้องก่อนนะท่านอาจารย์ค่าอาหารนอกครับผม500 บาทท่านอาจารย์อย่างเลยอาจารย์ไพบูลย์มาจากเบอร์ไม่เจ็บอยู่หัวต้มเนาะสาธุครับอาจารย์ไพบูลย์ได้จุ๊บๆกันจุ๊บๆหน่อยเดี๋ยวจะได้อาจารย์ไพบูลย์ที่ไหนประกาศคนไหนที่ไหนจุ๊บๆอาจารย์ไพบูลย์ประกาศขออนุญาตครับกราบภาษาท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีพระสงฆ์ทุกองค์ทุกรูปพ่อแม่บรรดาพ่อแม่พี่น้องนักศีลนักบุญทุกท่านครับขอแจ้งไปยังพ่อไรครับพ่อไรอยู่ตรงใดครับขอเข้ามาในที่พิธีการหน่อยนะครับพ่อไรครับพอไรใจวงแก้วมานั่งโต๊ะเนอท่านผู้ใหญ่บ้านก็หลวงอุทิศจากใจประกาศแล้วเนอมาหรือยังคณะสัตยาเอาตัวเนอที่ท่านอาจารย์พระครูสุเมธไปลองเท้ากันเนอกองทัพเดินได้ด้วยท้องถ้ามันหิวแล้วของจอกก็จอกเครื่องมีอารมณ์เนี่ยสักอย่างเวลาเราต้องเอาอิ่มแล้วเวลาจะฟังเทศน์ฟังธรรมก็ใส่บาตรเนี่ยอิ่มอกอิ่มใจเราต้องมันอิ่มมันออกมาถึงแน่ถึงแต่อิ่มทำบุญไปโดยท้องจักรแกจอกอะไรหิวก็หิวทุกเจ้านี่ก็อู้มันได้มันว่าอิ่มใส่บาตรกับทุกเจ้าก็นักนักอย่างเนี่ยเพื่อจะแล้ว9 โมงเลิก9 โมงคนจากนั้นก็ต้องไปลองท้องเอาเด้อแม่สิริเทพแม่สิริเทพไปลองท้องให้เด้อญาติโยมจากจังหวัดตรังไปลองไปทานข้าวกันเด้อข้าวต้มก่อนลองท้องก่อนเพราะว่าพิธีการเนี่ยมันจะนานนะจะนานกว่าจะเสร็จประมาณ3 โมงเช้าหรือว่า9 โมงคนแสดงเอาตัวที่เข้ามาถึงแล้วเดินทางมาถึงแล้วก็ไปลองท้องก่อนก็หลวงอย่างกลับไปลองท้องก่อนเด้อก็นี้สมาภาพอู้มาก่อนก็เดี๋ยวจะมอบหมายมอบเป็นประเก็นไม้ให้ท่านอาจารย์มหาสมชาติต่อสมาภาพก็ไปลองท้องเหมือนกันเนาะแล้วตอนนี้ถ่ายทอดวิทยุด้วยนะถ่ายทอดเสียงวิทยุเด้อเพื่อนสีขาวเพื่อนชาวประชาในหลายสถานีด้วยกันท่านอาจารย์มหาสมชาตินิมนต์บรรเลงเสือโลกทดสอบก็น้องครูบาอาจารย์ถวายความเคารพครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ครูบาอาจารย์ได้เดินทางมาจากหลายที่หลายแห่งสถานพี่น้องทั้งหลายจากทางภาคใต้ทางภาคใต้ภาคอีสานภาคกลางซึ่งก็เป็นญาติธรรมสหายธรรมเป็นลูกศิษย์ลูกหาของครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวีซึ่งเป็นประธานสงฆ์เป็น
ผู้จัดการใหญ่ในการเข้าปริวาสกรรมในครั้งนี้นะก็ท่านอาจารย์ได้เป็นผู้หมักบารมีไปช่วยการช่วยงานลูกศิษย์ลูกหาตลอดถึงเพื่อนสหธรรมิกสหพรหมจารีในปริวาสกรรมต่างๆทั่วประเทศซึ่งบ่แปลกใจว่าลูกศิษย์ลูกหาเวลาท่านอาจารย์เจ้ามีการมีงานเพื่อได้มาช่วยกันมากันนักกันหลายสถายปล่อยแม่ทั้งหลายตลอดถึงพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่ได้หันความสำคัญของการชำระศีลชำระวินัยชำระศีลของตัวเก่าตามวินัยบัญญัติโดยใจป่าปริวาสของวัดก่อนฤาษีในการมาเข้าปริวาสกรรมทุกปีบางรูปติดตามมาเป็น10 กว่าปีบางรูปก็ตั้งแต่สมัยแรกๆตั้งแต่ถ้าถึงบัดเดี๋ยวนี้ก็33 ปีที่ท่านอาจารย์ใหญ่ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีได้จัดงานปริวาสกรรมขึ้นเพื่อประโยชน์แก่พระสงฆ์ในพื้นที่ของเราแล้วก็พระสงฆ์ซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านอาจารย์จากทุกที่ทุกแห่งจะได้มีโอกาสมาตั้งเหนือมาเข้าปริวาสที่นี่เขาออกวาสาลาพระเจ้ามา10 กว่าวันนอกสถาญาติโยมทั้งหลายมาถึงวันนี้มาฮอดวันนี้ก็มีกิจกรรมสำคัญเป็นงานประเพณีที่วัดบ่อนฤาษีของเราทำติดต่อกันมาเมื่อนาน33 ปีแล้วเลือกเอาวันที่12ถึงวันที่22 ธันวาเป็นที่ฮัดหู้กันนัดหมายกันได้มาที่นี่เนาะวันนี้สถายปล่อยแม่ทั้งหลายวันที่2566ได้เวียนมาบรรจบครบรอบแล้วก็ประเพณีสำคัญของเราเนาะการเข้าปริวาสกรรมที่วัดม่อนฤาษีจะเริ่มต้นขึ้นในวันนี้ศรัทธาหน้าบุญอีกว่าอีแม่ทั้งหลายที่อยู่ต่างบ้านต่างจองบางห้องก็เพิ่งได้ยินเรื่องราวนี้บางห้องก็ได้ยินมาหลายวันแล้วที่ครูบาอาจารย์เปิดในประชาสัมพันธ์บอกกล่าวข่าวบุญมาตลอดอาจจะติดช่วงที่ผ่านมามีงานของวัดปากกลางเจริญทำให้ข่าวสารเรื่องงานปริวาสของเฮาศรัทธาอาจจะบ่ได้เข้าใจชัดเจนกันเตื้อแต่ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่22 เมษายนจะมีการถ่ายทอดออกอากาศแบบนี้ทุกวันเนาะออกทางช่องไหนพ่อมเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบตอนนี้มีคุณโยมนางทัพทิมอินตาพร้อมกับครอบครัวได้ร่วมบุญตามไปหาป่อไอ้ยังจ้ามันมืดเนอะป่อไอ้ยังบ่ฮู้นะจะมาบาหารเขียนก็สีน้ำเงินพอดีสถานพ่อจันเนาะบ้านสันหินแม่เขียวอินตานะร่วมบุญมาแห่งเช้าบาทนางทัพทิมอินตาตันไปหานายฤาษีสระสิงห์พี่น้องบ้านสันหินร่วมบุญมาแห่งส่วนหนึ่งและก็แม่ชีพยุงมังกรทองคุณพยอมเพชรบุรณินพร้อมครอบครัวทำบุญข้าวเหนียวข้าวเหนียว1 แกนเอาเป็นไต่นะเนาะข้าวเจ้า1 ไต่ข้าวเหนียว1 ไต่รวมเป็นเงิน 4,300 บาทแล้วก็ทำบุญลูกลังผมนาวัดอีกส่วนหนึ่งเนาะวันนี้เรื่องศรัทธาญาติโยมวันที่12นี้ซึ่งมีศรัทธาหน้าบุญที่เปิดปวารณาไว้เมินแล้วเนาะแล้วก็ได้จดเอาลายหมายเอาชื่อไว้โดยลุงหนังเหลิมที่จะมาเป็นเจ้าภาพในวันนี้แม่อัมพรหล่อทานเนาะก็บอกเป็นเจ้าภาพด้วยกันในวันนี้คุณโยมท่านนาคุณฉัตรทองนาวานุเคราะห์ก็ได้เป็นเจ้าภาพร่วมกันในวันนี้ครูบาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมผู้อำนวยการคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาพร้อมกับญาติธรรมคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาและตนตัวให้อาตมาภาพก็ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพในวันนี้โดยเจ้าภาพกันเทศผู้ใหญ่ธนิตศักดิ์สุขแก้วจากจังหวัดตรังเอาติดตามมาไกลตั้งร่วมเป็นเจ้าภาพกันเทศในวันนี้วันที่12ซึ่งจะได้แสดงพระธรรมเทศนาโดยท่านอาจารย์ใหญ่ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวี
ก็เจริญพรศรัทธาญาติโยมได้ร่วมเป็นเจ้าภาพการเทศน์ด้วยกันเนอะจากสาธุครับวันนี้ทางครูบาอาจารย์เนาะก็ขณะนี้ครูบาอาจารย์อาจารย์กรรมและพระลูกกรรมฉันเข้าแล้วอาจารย์กรรมก็ฉันใกล้จะเสร็จแล้วในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่รอสำหรับศรัทธาญาติโยมที่มาบิณฑบาตได้ก่อนได้แจ้งข่าวสารงานต่างๆไปต่อไปจะ ก็จะขอแจ้งสำหรับศรัทธาญาติโยมที่ฟังอยู่ตามบ้านตามจองวันนี้อาตมาภาพขอเป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์เครื่องสีขาวทุกรูปทุกองค์เนอะหลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ท่านพระครูสถิตสารคุณท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทและครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์เฮาได้ได้จ้ากันพอสังเกตคร่าวๆไว้เมื่อปีก่อนว่าวันที่12ของทุกปีเราจะได้มาร่วมกันการวะปูจาคุณครูบาอาจารย์มาเป็นเจ้าภาพอาหารร่วมกันอาหารที่จะถวายแต่พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าตลอดถึงสถานพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าพระลูกกรรมที่มาเข้าปริวาสท่านอาจารย์กรรมเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆครูบาอาจารย์พระสงฆ์เจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆและศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมงานปริวาสจะเป็นเจ้าหน้าที่จะเป็นญาติโยมต่างๆที่มาร่วมกันตลอดถึงสถานบุญที่เป็นมาทำบุญสุนทรทานมากินมาทานในงานปริวาสกรรมเพื่อจะได้กินข้าวปลาอาหารด้วยกันวันหนึ่งศรัทธาญาติโยมค่าใช้จ่ายเฉพาะค่าอาหารนี้ประมาณ 40,000 ถึง 50,000 บาทแล้วแต่ว่าบางวันมีอะไรอย่างเพิ่มเติมพ่อประมาณนี้ปีที่ผ่านมาก็เลยได้จากันว่าเราเป็นทีมงานเป็นลูกศิษย์ลูกหาของครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์ใหญ่พระครูสุเมธธรรมเสวีแล้วก็ท่านอาจารย์ก็ประคับประคองร่วมโดยช่วยกันในคลื่นสีขาวของเรามาโดยตลอดถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่เป็นหลักคือกับคลื่นสีขาวฉะนั้นการงานของครูบาอาจารย์เรามาช่วยกันเป็นเจ้าภาพอาหารปกติเรามาได้รวมกันเป็นกลุ่มเป็นคณะต่างคนต่างหายต่างห้องกันไปแต่ปีนี้กันว่าไผ่มาก่อนก็เป็นอย่างแต่ว่าถ้ามาที่หลังหรือว่ามาวันที่12เขาจะได้ร่วมกันถวายปัจจัยคือกับเป็นการอาหารเนาะในงานปริวาสนี้ก็ไม่ได้เจาะจงว่าจะเป็นอาหารวันใดศรัทธาญาติโยมเอาเป็นว่าร่วมกับท่านอาจารย์วันใดที่มันขาดมันบอกพอก็เอาไปเพาะในวันนั้นเนาะไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นเจ้าภาพวันนี้นะไม่ได้ถึงขนาดนั้นต้องการว่าเจ้าภาพแต่ละวันถ้าเพื่อนมีคนจองมาเป็นเจ้าภาพก็คือทางเพื่อนนั่นแหละจัดการแต่เราจะเป็นเจ้าภาพเสริมอย่างวันนี้อาตมาภาพมาถึงก่อนก็เลยทำหน้าที่แทนครูบาอาจารย์และก็ศรัทธาญาติโยมที่เปิดให้เฮามาเนาะก็คืนนี้โยมแม่จงดีเชื้อกันทาจากอำเภอฝางถ้าอีแม่ฟังอยู่ตอนนี้เนอะอาตมาภาพได้โอนปัจจัยรวมกับของเครื่องสีขาวกับของอาตมาภาพให้กับท่านอาจารย์หลวงอาจารย์ใหญ่นะท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีเป็นเงินจำนวน 20,000 บาทพร้อมกับของโยมแม่จงดีโดยแห่ง 3,000 บาทเนาะอันนี้ก็แจ้งให้ศรัทธาพี่น้องเมืองฝางให้รับทราบทุกครูทุกท่านที่เป็นเจ้าภาพด้วยกันมีเวลาก็จะประชาสัมพันธ์บอกกล่าวให้ว่ามีไผ่พร้อมติดเป็นหอมมากับโยมแม่จงดีที่เป็นเงิน30,000 บาท3,000 บาทนั้นเนาะก็จะได้แจ้งให้ทราบอีกทีส่วนอาตมาภาพศรัทธาญาติโยมเดินธุดงค์มาแล้วก็ได้แจ้งข่าวสารเรื่องนี้ไปตั้งแต่ปีก่อนก็มีญาติโยมเปิ่นบอกว่าจะเอามาหอมวันที่12บางห้องก็จะมาปะกันที่นี่บางห้องก็เดี๋ยวจะโอนไปนี่นะก็เลยบอกว่าถ้าจะโอนไปก็มี2 กรณีถ้าจะร่วมกับอาตมาซึ่งอาตมาได้
โอนปัจจัยซึ่งเป็นปัจจัยที่ศรัทธาญาติโยมเอามอบเป็นการลดการาการใช้จ่ายส่วนตัวช่วงที่ได้เดินทุดงค์ก็ดีได้ทำกิจกรรมต่างๆเอามาเป็นปัจจัยถวายให้กับครูบาอาจารย์ 20,000 บาทแต่ตะกี้ก็ได้โอนไปให้ท่านอาจารย์ใหญ่แล้วศรัทธาอีกก็อีแม่ที่ฟังอยู่ต่างบ้านโอ้จะห้องรับอาจารย์นี่นะที่มีเลขที่บัญชีของอาตมาภาพก็โอนเข้ามาร่วมกับอาตมาได้ถวายไปแล้วเนาะ 20,000 บาทส่วนศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอยากจะโอนมาที่ในบัญชีของหลวงพ่อท่านพระครูสุเมธธรรมเสรีเลยศรัทธาญาติโยมจากหลายที่หลายแห่งที่อยากจะร่วมบุญมาในงานปริวาสครั้งนี้บ่สามารถจะมาเป็นเจ้าภาพรับผิดชอบได้40,000 บาทมันก็เกินกำลังแต่ว่าศรัทธาก็สามารถหายห้องมา10 บาท20 บาท100 บาท1,000 บาทก็ได้โอนมาเข้าบัญชีเลขที่บัญชี 526-113-4285 ธนาคารกรุงไทยนะธนาคารกรุงไทยเป็นชื่อบัญชีที่เปิดไว้สำหรับเป็นการใช้จ่ายในงานปริวาสกรรมเป็นชื่อบัญชีของหลวงพ่อใหญ่ท่านอาจารย์พระนิวัฒน์สุเมธโสชื่อเดิมของท่านพระนิวัฒน์สุเมธโสนะศรัทธาญาติโยมศรัทธาสามารถโอนผ่านบัญชีนี้ได้เพื่อความสะดวกในการเบิกจ่ายในการใช้จ่ายแต่ละวันบักกุ้งบักปอก็ใช้บัญชีนี้เป็นหลักศรัทธาที่อยู่กลางบ้านกลางจองก็จดเอาไว้เนอะเพื่อจะได้เป็นสะพานบุญร่วมกันโดยได้บอกกับญาติพี่น้องได้บอกกับคนทั้งหลายที่เพิ่นอยากจะร่วมบุญก็ฝากกันเป็นบุญใหญ่ในการอุปถัมภ์คำจูพระศาสนาศรัทธาญาติโยมพระธรรมและพระวินัยเป็นหลักเป็นหัวใจของสำคัญของศาสนาเราถ้าเมื่อใดพระธรรมหายไปเมื่อใดพระวินัยหายไปถึง2 อย่างศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะถึงการอันตรธานหายไปเหมือนกันวันนี้พระธรรมยังอยู่คำสั่งสอนยังอยู่พระวินัยขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังได้รับการสืบต่อได้รับการดูแลได้รับการชำระโดยสงฆ์ซึ่งในครั้งนี้ที่วัดวังฤาษีก็มีท่านอาจารย์ใหญ่ท่านพระครูสุเมธธรรมเสรีเป็นผู้ดูแลเป็นผู้ที่ฟิกฟื้นผืนดินแห่งนี้เป็นแผ่นดินธรรมของการปฏิบัติประพฤติวัดปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าในทั่วประเทศไทยของเราเนี่ยทุกภาคนะตลอดถึงพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าจากต่างประเทศเพิ่นก็มาร่วมเข้าปริวาสที่นี่โดยสัญชนะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเขาได้เป็นเจ้าภาพอาหารถวายภัตตาหารแก่สงฆ์ที่มาชำระศีลถวายภัตตาหารแด่ครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นอาจารย์ต่ำเป็นผู้ดำเนินจัดการทำให้งานปริวาสกรรมเคลื่อนไปด้วยความเรียบร้อยทุกรูปทุกองค์เป็นครูบาอาจารย์ที่มีคุณธรรมศีลธรรมเป็นพระธรรมกถึกเป็นพระครูบาอาจารย์ที่มีปารมีธรรมเอาได้มาดูแลอุปถัมภ์เปิ้ลก็ถือว่าเป็นบุญของเราเป็นบุญใหญ่สถานพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าการฮื้ออาหารแก่สัตว์100 ครั้งบัดเต่าฮื้อกับพระมนุษย์ครั้งหนึ่งอย่างนั้นฮื้อกับมนุษย์100 ครั้งบัดเต่าฮื้อกับผู้มีศีลครั้งหนึ่งฮื้อกับผู้มีศีลทั้งหลาย100 ครั้งบัดเต่าฮื้อกับพระภิกษุสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่มีศีลบริสุทธิ์ครั้งหนึ่งฮื้อกับพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่มีศีลบริสุทธิ์100 ครั้งก็บัดเต่าครับที่ได้ถวายสังฆทานสังฆทานถวายแก่สงฆ์สุดท้ายคือสิ่งที่เราทั้งหลายจะได้คิดกันว่าเราจะทำบุญอย่างไรถึงจะได้บุญได้กุศลนะ
วันนี้มาทำบุญที่วัดบ่อนฤาษีอีแม่ไปบ่ได้ท่านอาจารย์อีแม่ให้ห้องหนักก็ต้องโทรมาก็ได้ หรือว่าถ้าจะโทรมาสอบถามก็สอบถามได้เลขที่บัญชีของท่านอาจารย์ใหญ่526-113-4285ธนาคารกรุงไทยเนอะ526-113-4285ธนาคารกรุงไทยสถานยังเป็นชื่อเดิมของหลวงพ่อใหญ่เป็นบัญชีที่ใช้ในการเข้าปริวาสทุกปีเพราะสะดวกในการเบิกการถอนเพื่อจะเอามาใช้จ่ายปัจจุบันทันด่วนหืดตันกับการใช้จ่ายการดำเนินการเป็นชื่อบัญชีของพระนิวัฒน์สุเมธโสคือชื่อเดิมของท่านหลวงพ่อท่านพระครูสุเมธธรรมเสรีเนอะส่วนศรัทธาญาติโยมอีพ่ออีแม่พี่น้องทางลำปางที่ฟังอยู่ติดตามตั้ง106.50 เมกะเฮิรตซ์อยากจะร่วมบุญกับอาตมาภาพซึ่งตอนนี้ได้สำรองหอมแตงศรัทธาญาติโยมไปก่อนแล้วนะหอมแตงศรัทธาญาติโยมพี่น้องทางลำปางพี่น้องทาง106.50 ไปแล้ว20,000 บาทศรัทธาญาติโยมตั้งใจทั้งหลายจะร่วมบุญด้วยกันก็แจ้งมาที่อาตมาได้เนอะก็จะเอาไปสมทบกันถ้าได้คุ้มได้พอแล้วกลางเหลือเท่าไรก็จะได้โอนคือกับท่านอาจารย์ใหญ่ต่อไปแห่งอันนี้ก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ไว้อีกโครงการหนึ่งอาตมาได้บูชาพระครูบาอาจารย์หลวงพ่อใหญ่ตั้งแต่ปีก่อนแล้วว่าบางครั้งบางทีเนี่ยเนาะค่าอาหารก็ดีบ่พอแต่ละมื้อแต่ละวันอาจจะเจ้าภาพเพิ่นก็ได้เต็มที่เพิ่นแสดงความประสงค์เป็นเจ้าภาพค่าอาหาร 40,000 บาทแต่เพิ่นเป็นเจ้าภาพมา 10,000 ก็ดี 20,000 ก็ดีเขาก็ได้บังคับเพิ่นนี่นะมันก็จำเป็นจะต้องใช้ส่วนกลางที่เพิ่นให้ฮอบมากำซิบกำซาวปุจจาอันนั้นอันนี้เอามาร่วมในค่าอาหารแต่ละมื้อทำให้ค่าใช้จ่ายในการที่เวลาเพิ่นชำระศีลเรียบร้อยเนาะอยู่กับเข้าปริวาสจบแล้วครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดบางห้องมาจากภาคใต้บางห้องมาจากภาคอีสานสุดกลางขึ้นบางห้องก็ยังมาจากภาคกลางเพิ่นมีปัจจัยแค่เฉพาะเดินทางมาเท่านั้นปัจจัยในการที่จะเดินทางกลับก็เพียงพอบางรูปบางองค์ถึงกับเดินทุดงกลับก็มีสถานทางอาตมาภาพและครูบาอาจารย์ก็เลยได้คิดว่ากันว่าอยากจะถวายเป็นกองทุนสักกองทุนหนึ่งครูบา40,000มาแล้วเรากองทุนเพื่อจะเอามาร่วมบุญญาติโยมที่เราลุกจากกลางปากกลางเจริญเราเข้ามาในศาลาใหญ่ก่อนเนอะพี่น้องที่ไปนอนด้วยกันปฏิบัติธรรมที่วัดปากกลางเจริญในค่ำคืนที่ผ่านมาเจริญก่อนเมื่อเข้ามาในศาลาใหญ่ก่อนเนอะเดี๋ยวจะได้รวมปัจจัยร่วมบุญร่วมกุศลหอมกลิ่นหอมตาลด้วยกันที่นี่เลยอันนี้ก็ขอแจ้งเพื่อศรัทธาที่อยู่ข้างนอกได้รับทราบเนอะญาติโยมที่มาจากวัดปากกลางเจริญที่เรามีกิจกรรมในค่ำคืนที่ผ่านมาคุณโยมกนกพิชัยนาคุณโยมโยมแม่จันเรือนใสน้องโยมแม่จิรพันธ์โมก็จากกางเวียงป่าเป้าเชียงรายมากัน3-4 กันรถตู้ก็มานอนด้วยกันที่วัดปากกลางเจริญพรเข้ามาทางในเพื่อนเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะก็จะมีกองทุนในการเป็นค่าพาหนะค่าเดินทางของครูบาอาจารย์ที่จะเดินทางกลับอาตมาภาพเราก็ได้เป็นคิดว่าเป็นคนที่จะร่วมตั้งกองทุนนี้ถ้าศรัทธาญาติโยมให้เอามาถ้าระบุว่าเป็นค่าพาหนะอาตมาก็จะจดไว้ว่าชื่ออะไรอย่างเพื่อนห้องค่าพาหนะเท่าใดจากนั้นอาตมาภาพก็จะได้เอาไปร่วมเป็นค่าพาหนะถวายกับหลวงพ่อใหญ่ในวันที่11วันที่21เนาะคือเพิ่นได้เอาไปเตรียมเพราะว่าวันที่22มันจะบัดกันสดาหลวงพ่อเพิ่นก็จะเอาไปรวมกับส่วนกลางที่จะเอาถวายครูบาอาจารย์ที่เพิ่นจะเดินทาง
ปิดบ้านปิดวัดปิดว่าเดินทางกลับโดยความสะดวกมาต้องลูกหลานโอนจะตังมาหรือว่าต้องไปยิบยืมที่ไหนเนาะนี่ก็แจ้งคือสถานตั้งใครอยากจะร่วมบุญกับอาหารถวายครับหลวงพ่อใหญ่ได้เลยปัจจัยถวายครับหลวงพ่อท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีธรรมาที่นี่ก็ถวายโดยตรงได้แต่ว่าถ้าบ่ได้มาถ้าบ่มีโอกาสจะมาถึงบ่มีโอกาสจะมาแล้วก็สามารถโอนเข้าในบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีพระนิวัฒน์สุเมธโสเป็นชื่อเดิมของหลวงพ่อพระครูสุเมธธรรมเสวีเลขที่บัญชี526-113-4285 เนื่องศรัทธาญาติโยมทั้งหลายขอบคุณครับศรัทธาญาติโยมที่อยู่ทางบ้านกันจองติดตามข่าวสารจากการรายงานสดถ่ายทอดสดจากวัดม่อนฤาษีอยู่ในขณะนี้ทีมงานถ่ายทอดสดของท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจวันนี้ได้มาติดตั้งเครื่องถ่ายทอดสดที่วัดม่อนฤาษีตั้งแต่ค่ำคืนที่ผ่านมาได้ออกอากาศมาตั้งแต่ตี 3จนฮอดคณะนี้ตอนนี้เวลานี้เนาะซึ่งก็มีศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่ฟังอยู่ทางบ้านทางจองก็โทรมามาจ่าโทรมาสอบถามยี่แม่จะให้ห้อมอะไรอย่างไรพ่อเนอะศรัทธาที่เข้ามาฟังคณะนี้ก็ลองเช็คเสียงอยู่พี่น้องจากทางลำปางขอสัก2 สายพี่น้องจากทางเวียงป่าเป้าเชียงรายถ้ามีขอสัก2 สายพี่น้องจากทางเชียงใหม่104ถ้าฟังชัดเจนดีแจ้งมาเนอะบอกสัก2 สายพี่น้องทางเมืองฝางโดยเจริญพรโยมแม่ให้ห้องอะไรอย่างดีฝากมาเนาะฝากมาได้เลยเป็นเจ้าอาหารเนาะจากแม่คำลาแก้วประภาพร้อมลูกหลานบ้านแสนต่อร่องเกาะวังเหนือลำปางร่วมบุญงานปริวัติมาแห่ง200 บาทอนุโมทนาบุญนะอนุโมทนาบุญศรัทธาญาติโยมเนาะก็สามารถมาแล้วรับดีก่อนรับดีฝันดีก่อนวัดป่าตามเจริญหลายท่านได้มานอนที่วัดป่ากลางเจริญหลังจากบวชอิติปิโส108เสร็จเรียบร้อยก็ไปนอนที่วัดป่ากลางเจริญเข้ามาจังไงเนอะเดี๋ยวเราจะได้ถวายมาแล้วคุณโยมมาแต่เจ้าเลยสาธุเนอะสาธุแม่ท่านหนอมคำพีพิทักษ์อำเภอวังนิมิตรตำบลร่องเกาะอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางร่วมบุญมาแห่ง100 บาทซองเนาะจังเนาะเอาซองใหญ่กว่าครับเอาใหญ่กว่าโอเคครับกันครับเป็นไงอันนี้ซองเปลี่ยนแบบนี้จืดนะครับทำบุญอันนี้ครับเพื่อนจะใส่เพื่อนจะทำบุญสาธุอันนี้บอกจะตั้งยังไงกันอ่านแล้วศรัทธาก็ติดทองเทพปากทางสามัคคีอุทิศไปหาพ่อวินานดำทองเทพแม่วิน้อยทองเทพแม่วิหน่อปันปาระก็ทาทองเทพจำนวน500 บาทอันนี้เก็บเอาไปแล้วเนาะสาธุเลยศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเฮาจะทำบุญมาเดี๋ยวนี้มันสะดวกอยู่อย่างว่าอีแม่บ่ได้ไปฝากห้องจริงฝากห้องฝากไปก็บ่มีติภาพก็สามารถบอกให้ลูกให้หลานได้เนอะมาเดี๋ยวเด็กลูกหลานของมีแอปเรียกว่าแอปโอนเงินศรัทธาส่วนใหญ่จะมีแอปกันถ้าบ่มีที่ลูกหลานก็ไปหาคนในหมู่บ้านร้านค้าต่างๆเขามีบัญชีธนาคารที่มีการโอนเงินตามโทรศัพท์ได้ก็ไปหาเขาเอาสตางค์สดไปให้เขาโอนมาแต่พ่อแม่ต้องมีเลขที่บัญชีเหตุก่อนเนอะบัญชีที่เขาจะโอนไปเนาะคุณครูดิเลกแนะนำสุริยะสุริวงศ์
วันจำทองรอบข้ออำเภอวังเหนือลำปางรวบรวมมาแห่ง100 บาทอีกต่อศรัทธาญาติโยมต้องมีเลขที่บัญชีก่อนนะเลขที่บัญชี526113425ครับว่าอย่างไรโยมแม่รับดีฝันดีหนาวเย็นสบายก่อนโยมแม่เอามงวันแล้วคุณเอามานอนไปอะไรหันหลังน้อยจะติดกวาแล้ว หาว่าวันนี้ที่พักเนี่ยจะติดกวาแล้วนะประเดี๋ยวนี้เป็นเจ้าภาพเฮ้ยแม่ไปแล้วนะโอนก็จ่ายถวายหลวงพ่อไป20,000 บาทเนี่ยแม่จะร่วมกับเราที่นี่ก็ได้เอาโอนก็จ่ายถวายไป20,000 บาทไปแล้วสาธุโอเคเนาะเอาหล่นได้นี้เนาะเอาเข้าที่เก่านะแม่สุแก้วคำอ้วนเอาอันนี้เอาแม่สุแก้วดีแม่ว่ายังไงฮะไปฉันมาละอันไปอู้เสริมอาจารย์มหาบ่ย่อเรื่องใบสีเขาหน่อยไปให้เขาพูดจาใบสีใบสีแล้วคนมาใหม่ยะคนมาใหม่อันออกให้แม่คนมาใหม่ให้เปิ้นกินข้าวก่อนโอนมาจากทีเดิมเนี่ยหอมให้แม่แล้วใส่ไป20,000แล้วแต่ตู้แม่ตู้จับเอาถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระคณาทิพย์สัตุเนอร์พระอาจารย์คณาทิพย์สุรปัญโยอุทิศไปให้คุณยายจันแสงวิจูรัตน์นะผมแม่เนาะถวายความเคารพท่านอาจารย์500 บาทอนุโมทนาสาธุกับท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับได้ร่วมสมทบร่วมบุญร่วมกุศลเป็นการไปเมื่อวานไปฝากอาหารการใช้จ่ายต่างๆที่ต้องมีหลายอย่างประกาศอยู่กันเป็น400-500 รูปสถานกับทั้งคู่เลยอ่ะพร้อมกับสถานโยมแห่งแต่ละมื้ออาหารที่สถานแต่ละวันนี่ประมาณสาธุอนุโมทนาเด้อแค่หันหน้าตาหมดแล้วญาติโยมปฏิบัติอาจารย์ก็ดีถวายความเคารพท่านอาจารย์ได้มาร่วมบุญแทนสาธุเด้อท่านอาจารย์นายสุเวชนางพรศิริกันทวงศ์บ้านหัวเวียงป่าเต้าจังหวัดเชียงรายหรือก็เก็บเงินตัวเขียนมาก่อนเงินสัพพีจริงๆเนอะเงินบริสุทธิ์จริงๆเนาะโอ้สาธุเด้อตอนนี้ก็ขอให้ศรัทธาญาติโยมที่ใครไปส่งวัดป่าเจริญเวียงป่าเต้ามีเวลาเขาเข้ามาทางในที่ต่อเนื่องวันนี้หลวงพ่อเป็นเจ้าภาพร่วมกันไม่มีอะไรคุณอยู่ด้วยคือสื่อข่าวของเราเนี่ยก็มีตัวแทนที่เฮามานอนที่วัดกับการเจริญเป็นตัวแทนรับในการร่วมบุญด้วยกันในวันนี้อีแม่ห้องเนี่ยอีไม่จดนี่หรอกจดเลยจดแต่นี้ก็ได้จดใส่ที่ไปใส่ซองเลยเนี่ยจดแต่การเพื่อไทยจะว่าเพื่อไทยนายนางมงคลผู้นาพร้อมครอบครัวจากปัตตานีเมืองเชียงใหม่ร่วมบุญมาแห่ง100 บาทอนุโมทนาสาธุเนี่ยเนี่ยมาอ่านก็จะแจกบาทนั้นก็เอานี้ออกก็เขียนจำนวนเขียนจำได้อ่านก็จะพอเช็คแล้วก็เขียนจำนวนจะได้อ่านถูกกว่าคนพร้อมมัดต่อได้ขอบคุณไปยังสถานีวิทยุในเครือข่ายคลื่นสีข่าวที่รับลิงก์สัญญาณเชื่อมสัญญาณไปในคณะนี้เนอะการเชียงใหม่วัดฝ่ายหินการเมืองฝางก่อวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสวา100.25ฝ่ายหิน104.50 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็ห้วยกองซัก98.75แล้วก็สถานีที่แม่จะห้องหยังโอ้ให้แลกกันนะโอ้แลกกันนี้เนี่ย500 200ขอบคุณเปิดนี้ที่เปิดไปหาโอ้การลดแปลงได้200ก็ว่าอะไรก็มาแล้วเดี๋ยวกันเลิกก่อนเดี๋ยวประกาศให้ดีก่อนแต่ตู้นายสุเวชนางพรที่ออกกันทั้งวงนี้แล้วก็มีศรัทธาแม่ศรีอวนอย่างนี้นะถวายความเคารพท่านครับโอ้พระอาจารย์ประวิตรสุขศรีธรรมจิตโต
วัดแจงบางค้ามาจากฉะเชิงเทราลูกเสกาปล่อยแม่ทั้งหลายถวายชำระนิสงฆ์1,000 บาทถวายความเคารพไหว้สาครูบาอาจารย์เนื้อครับใจเมตตาร่วมบุญมาที่ก็แก้เส้นตันออกแล้วก็แม่ศรีวันยาวิราชพร้อมกับลูกหลานบ้านหัวเวียงอำเภอเวียงปากเป้าเชียงรายร่วมบุญมาแห่ง60 บาทมูลศรัทธาแม่อิ่มทองเมธาวานิชพร้อมกับครอบครัววัดม่อนฤาษีร่วมบุญมาแห่ง50 บาทบ้านหัวเวียงปากเป้าเชียงรายนางสาวแพรทองอาโนขัดบ้านหัวเวียงปากเป้าร่วมบุญมาแห่ง100 บาทมูลศรัทธาโยมบุญลือแก้วย้อยโยมวนิกาหลวงปางอายบ้านทรายทองบ้านเรือนปัสสางลำปูนร่วมบุญมาแห่ง100 บาทแม่น้อยสีอึ่งกันสีอึ่งกันสีอึ่งเนาะแม่น้อยสีอึ่งบ้านพงหนองร่วมทำบุญวัดม่อนฤาษีมาแห่ง100 บาทแล้วก็มูลศรัทธาโยมแม่อมรวันสมทบทุนโยมแม่อมรวันได้ร่วมบุญมา4,000 บาทเงินสมทบกับกองทุนเกียรติมาภาพและเครื่องสีขาวได้ถวายร่วมบุญในวันนี้20,000 บาททางโยมแม่จงดีแห่ง3,000 บาทเงินโยมเฮ้ยสิวเจสมบูรณ์อิทธาเนาะอิทธาสกุลวงศ์สกุลวงศ์หรือว่าอย่างนี้นะพร้อมครอบครัวอุทิศให้ก่อการแม่ลาทุนตาคำหมื่นอย่าง100 บาทอนุโมทนาบุญนะมูลศรัทธาแม่น้อยสีเรียบร้อยอันนี้เรียบร้อยแม่น้อยสีนายยิ่งนางแสงเมืองวงศาพร้อมกับครอบครัวถวายร่วมบุญวัดม่อนฤาษีแห่ง100 บาทบ้านหัวเวียงปากเป้าเชียงรายพ่อบุญธรรมแม่รัตนาสังคำฟั่นกงหนองหมู่3ตำบลเวียงก็ถ้าญาติโยมที่จะได้มาร่วมทำบุญก็เจริญพรเนี่ยอนุโมทนาบุญก็จะได้ร่วมบุญด้วยกันก็มามีแม่สาวงคำบางดงขวัญนิ้วร่วมทำบุญมาแห่ง100 บาทประกาศอนุโมทนาสาธุแล้วก็มามีนายเทมวรินทร์นางสาวพิมสุริยวงศ์บ้านจำจองตำบลหนองเคาะอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางร่วมทำบุญมา100 บาทแม่เพ็ญจันทร์สิริปัญญาบ้านดงหลายหน้าอำเภอเวียงปากเป้าจังหวัดเชียงรายร่วมทำบุญมา100 บาทคุณต้องทำตัวเจ้าประจำเสด็จพระเจ้า1,000 บาทถวายเพื่อการงานคณะถวายพระพิสุข้าพเจ้าประกาศรับเงินศีลขอบคุณในที่สุดธนาคารขอบคุณท่านอนุโมทนาสาธุอธิษฐานด้วยโยมแม่เวลาทองอย่างนี้ทองดีบ้านสันตออำเภอเวียงปากเป้าร่วมประมูลมาหาร100 บาทก็ปัญญากันก็มีเวียงปากเป้าร่วมประมูลมาหาร100 บาทประจานอนุโมทนาศรัทธาญาติโยมที่จะบูชาบายสีบูชาบายสีเสร็จแล้วได้ประเคนว่าพระประธานที่ศาลาหลวงนี้ก็เจริญพรที่บายสีตรงหน้าของอาตมาภาพที่ประชาสัมพันธ์อยู่ณขณะนี้มาแจ้งความจำลงได้โมทนาบุญแม่ติ๊กทัดทานบ้านดงกิเลสบ้านดงผู้เรื่องบ้านดงก็ต่อหน้า100 บาทโมทนาเพื่อเสริมแม่ติ๊กทันทีบ้านดงกับนิ้วความลูกหลานร่วมโมทนาบุญอาหาร100 บาทอนุโมทนาบุญ
แก้วร่วมทำบุญบ้านล่องนอกอำเภอตำบลเวียงกะโหลงเลยเนี่ยสิ่งแรกเป็นตำบลเวียงกะโหลงตำบลเวียงกะโหลงเวียงเป้า100 บาทแล้วก็แม่อุ้ยจิ๊บมีใจโอ้เป็นไงแม่อุ้ยจิ๊บแม่อุ้ยจิ๊บมีใจบ้านสัมมาเก็ตเนอร์อันนี้นะอันนี้ก็แฟนคลับรายการร่วมทำบุญมหา100 บาทประจานโมทนานายอุดมนางแตงไทยพร้อมครอบครัวเพื่อวิเศษนี่แหละตะเจ็ดหมู่15ตำบลห้วยขวางอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมรวมเอามาอีก300 บาทโมทนาพ่อบุญเหลิมแม่บัวรายแรงจริงพร้อมครอบครัวบ้านป่าซารอดพ่อของเหนือลำปาง100 บาทประจานโมทนาสาธุอนุโมทนาบุญเรียกพระสิงห์บุญได้รอรวม40 บาทแต่ตู้บุญโมทนาเมื่อเราทำเมืองบ้านปูทองเพียงฝากเป้าร่วมบุญ100 บาทอนุโมทนาแม่ในระลุกกรุงเทพแม่ทัพทิมปัญญาบ้านสันติเพียงฝากเป้าร่วมบุญ100 บาทอนุโมทนาแม่ทำมาตูงานบ้านปูทองอนุโมทนาเป้าร่วมบุญ50 บาทอนุโมทนาทนายถวินแม่ครูทานทิพย์แสงมณีบ้านแสนกันทาแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ร่วมบุญ100 บาทอนุโมทนาพ่อภูมิสวัสดิ์แม่เรนูทิพลไล่บกพงทำบุญ500 บาทอนุโมทนาแม่มณิวันจีโมร่วมพร้อมลูกหลานร่วมทำบุญ300 บาทอนุโมทนาพ่อบุญส่งแม่นอสุกแก้ววันนี้จะกลับมาเรียนพ่อเกิดไม่เกิดร่วมทำบุญ100 บาทโมทนาแม่ของจันทร์เกี่ยวนอนเมืองบ้านลูกๆก็มาเวลานุติละได้มาเข้าปริวาสกรรมนี้จำนวน300 ต้นลูกก็วัดใจนี้จะได้ร่วมกันทุกๆในการดูแลองค์พระสงฆ์องค์พระเจ้าเนาะอนุโมทนาแม่ทีพัฒนันดิจิไพศาลร่วมทำบุญมาโดยประกาศอนุโมทนาแม่ทีสุรณีนางสาวพลาพรบุญวงศ์ฝ่ายการตัดหน้าแล้วก็แจ้งถวายบายสีประธานเจริญพรมาบูชาได้ซึ่งเป็นมาบูชาทางโดยเทพทั้งหมดที่อยู่ในบริเวณวัดมหาวิสีตรงนี้อธิษฐานเอาเลิศประกาศอนุโมทนาแต่
บัดเดี๋ยวนี้งานใบสีปากทางเหลือแบบนั้นเลยนะ เอาไว้บูชาพระเจ้าท่านใจที่บนก็เรื่องศรัทธาศรัทธาแบบได้เตรียมดอกเตรียมดวงมาแต่ว่าอยากจะบูชาพระเจ้าท่านใจคุณพระแก้วเจ้าพระเจ้าท่านใจมาบูชาใบสีปากทางมีเจ้าหน้าที่เปิ้นคอยดูแลทำใบสีไว้ให้เราแล้วเรียบร้อยแล้วศรัทธามาปูจาเอากันอัธยาศัยเนี่ยมีก็ได้กับปูจาได้กับปูจาทางเราแล้วจางรักษาได้แล้วมาปูจาเอาไปแล้วก็นำเอาไปที่เอาไปวางไว้ที่บนไปกราบให้เจ้าทำใจไปขอพรข้างบนนั่นแล้วก็เอาไปวางที่ข้างบนได้เลยตอนนี้เหลืออยู่10 ชุดหมดแล้วหมดเลยเนี่ยหมดแล้วหมดเลยชุดละสาวอะไรเอาบอกเอาเป็น5 บาทก็ได้เหรอเหลือ10 ชุดอีกแล้วใจดีใจงามเหลือ10 ชุดได้สักทางเอาไปบูชาให้เราทำใจนี่รัชทานเนี่ยจันทร์สดอินทาบ้านเลขที่7 หมู่ 3บ้านเรือนสาราสันสลีเย็นกับพอเห็น100 บาทอำไพคำสุขพร้อมครอบครัวเห็น100 บาทเนี่ยศรัทธาญาติโยมอันนี้ลุงกะนางอ๋องลุงปวกไล่บวกบอล100 บาทเมื่อเราขนาดดูเนี่ยเอามาเลยอยู่เนี่ยอันนี้มูลศรัทธาแม่เพลลุงซื้อตีน้องไก่โอ้ดวงบุญกันนั้นเท่าไหร่100 บาทอยู่ดีมีชุดเนอะโอ้สาธุอีกนะเรียบร้อยเนอะโอ้อีกแม่ท่านอาจารย์นะครับโยมแม่ของท่านอาจารย์บรรยงน้ำกระเจี๊ยบเอาถวายอาจารย์ใหญ่หรอแม่แดงนางสุวรรณตั้งประกันแม่นักเอาแม่แดงเหรอแม่นางดวงสุวรรณตั้งประกัน100 บาทโยมแม่ของท่านอาจารย์บรรยงโยมแม่แก้วสุนทรชื่อตั้งประกันแห่ง100 บาทแม่เป้าเก่งกอง100 บาทมูลศรัทธาก็ทูลแม่แก้วปากทางสามัคคีแห่ง100 บาทเนื่องอนุนาบุญเนื่องศรัทธาญาติโยมอันไม่ยังมันห่างให้จริงเนื่องห่างไม่สิจะออกเอ็กนะถวายนี่บุญศรัทธาแม่สมศิลป์เชื้อปลาละถวายอาหาร3,000 บาทกระเจี๊ยบ2 ถุงบ้านฉันเสือฟ้าแม่สวยเจียงไฮ้ก็ขอพระนาถนบุญที่แม่ได้ปั้มเป็นกระทำครั้งนี้คือท่านเจ้าพร้อมกับครอบครัวลูกหลานท่านเจ้าให้อยู่ดีมีสุขในใจมั่นคงนอกผู้เจ้าในเกี่ยวกับมิตรอิลีท่านมาสีที่จองลูกพาแต่ใจที่เราจะตาเราทำมาว่าทำจิตอายุวันโมสุขังพระลางภายในเครื่องเสียงลูกกะลาชอบผ่านนะจริงเนี่ยถ้าผ่านไม้แล้วก็เอาไม้มาสลับซับเปลี่ยนจริงแม่สีดาคนงามเลี้ยงกับเป้าแห่ง100 บาทแล้วครูบาอาจารย์ท่านพระอาจารย์พานุพงศ์ทิตะธรรมโมสำนักสงฆ์พระพุทธบาทโดยเขาหนามอำเภอสันเราจังหวัดตากร่วมทำบุญมาแห่ง1,000 บาทอนุโมทนาครูบาอาจารย์เจ้าคุณอาคมสุวรรณรัศมีพร้อมครอบครัวจากสมุทรปราการร่วมบุญมาแห่ง1,000 บาทเนี่ยมูลศรัทธาแม่สีอวนคณะธรรมบ้านสันสลีเรียนกับเป้าแห่ง100 บาทมูลศรัทธาแม่นวลธรรมนาก็ได้ใส่ไข่นะพร้อมครอบครัวหมู่บ้านห้วยทรายใบหน่ออุทิศให้เจ้ากรรมในเวรแห่ง100 บาทมูลศรัทธานายสรายุทธนางทัศนาสุนทรชื่นบรรพการเรียนการหลวงเรียนกับเป้าเรื่องบุญมาแห่ง40ก็
โยมตอนเนื่องตอนนี้ต่อทยอยกันนะถ้าใครพ่อแม่ทั้งหลายใครที่ยังไม่ได้กินข้าวต้มยังเกิดนะไปกินข้าวต้มเลยเนาะข้าวต้มตอนนี้มีบริการข้าวต้มมีบริการหรือว่าจะตักบาตรแล้วไปกินข้าวต้มก็ได้เนาะแม่อ้อยแม่นางวางฐานตั้งประจันอันนึ่งเนาะแม่เพียงจันคนเพียงบานสันมาเก็บยังต่อเก้าก็ประจิตแม่ทองคำบำรุงจิตร่วมทำบุญทุกอย่างอุทิศพิจารณาในเวรร่วมบุญมา200 บาทมูลสถานแม่อ้อยพามันบานสันมาเก็บร่วมบุญ40 บาทอนุโมทนาบุญเน้อโอ้ทำอันได้4 ตามทางจะงดแล้วนะโอ้ใจเข้าใจใจเข้าใจใจเข้าใจใจเร็วๆเข้าใจใจโอ้จะที่ทิศตายเนี่ยงดเช็ดเลยเนี่ยได้4 ตามทางเนี่ยเข้าใจใจเร็วๆเพื่อจะมาบูชาเห็นอยู่เนี่ยเพื่อจะมาบูชาสาธุโยมเนี่ยแม่ทองคำล่ามวนบ้านสันเยียงเมืองเยียงต่อต่อเนี่ยพระบาทก็มูลศรัทธาแม่บัวคำวงศาร่วมบุญนะแหม100 บาทแม่ศรัทธาเนี่ยพอมาร่วมบุญเนาะบางห้องร่วมบุญกันบางห้องก็บอกร่วมบุญเพื่อไปเนี่ยญาติโยมที่จะร่วมบุญเป็นค่าอาหารเนื้อทางเอาของอยู่แม่ค่าอาหารแม่กองคำทองคำบางสันสลีเรียงต่อต่อร่วมบุญมาแห่ง103 บาทอนุโมทนาบุญกันอยู่แม่เนื้อสำหรับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่ฟังอยู่ทางบ้านอยากจะร่วมบุญร่วมกุศลกับงานปริวาสกรรมครั้งนี้จะเป็นค่าอาหารก็ดีเป็นค่าใช้จ่ายทั่วไปก็ดีสามารถโอนเข้ามาที่บัญชีเลขที่526-113-4285เนอะ526-113-4285สักครู่อีกเลยที่บัญชีเพื่อความสะดวกในการใช้จ่ายน้องท่านอาจารย์ใช้เลขบัญชีที่ใช้งานปริวัติทุกครั้งที่ของพระอาจารย์พระนิวัฒน์สุเมธโสเป็นที่คุณวันชัยนางน้ำหวานบ้านทิพย์ใหญ่นครสวรรค์ร่วมบุญมาแห่ง500 บาทแล้วก็นายอุดนามเดียวเงินใจชุ่มบันห้วยน้ำดิบพร้อมครอบครัวเอาทิศบุญไปหายงานก็ดีแม่วานนางคำล่าใจชุ่มใจตอนนี้สัญญาทางอาจารย์เพื่อนเลิศอาจารย์คณะสัทธาเพื่อเข้ามาทางในก็เดี๋ยวเราจะได้เริ่มทำพิธีทางศาสนาไหว้พระรับศีลเนอะแล้วก็ตอนนี้ก็ขอกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์นะครับ
เพื่อนสาธมิกที่จะมาเข้าปริวาสกรรมให้มาพร้อมกันให้พรญาติโยมแล้วก็จะได้ออกบิณฑบาตนะครับ หลังจากบิณฑบาตเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะไปตัดพระทหารกลับมาฉันที่กฎที่เต็นท์ของเจ้าของตนเอง เสร็จแล้วเราจะได้เริ่มทำพิธีเกี่ยวกับงานสังฆกรรมสวดเข้าปริวาสกรรมการต่อไปนะครับนิมนต์ทุกรูปนะครับนิมนต์ครับเดี๋ยวทางด้านปกอาจารย์กรรมนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ส่งซิกมาด้วยนะครับนิมนต์ ครับขอแทรกกับพระอาจารย์แป๊บ เดี๋ยวลงทะเบียนเดี๋ยวค่อยลงครับเนาะฉันข้าวเสร็จแล้วมาลงนะครับครับขอแทรกกับพระอาจารย์แป๊บเดียวนะครับครับสถานของเราทั้งหลายนะครับเนาะเจ้านี้ก็เป็นเจ้าแรกในการเข้าวัดปฏิบัติธรรมเข้าปริวาสกรรมมรฤาษีนะครับเนาะซึ่งเจ้าวันนี้นะครับเนาะช่วงเวลาเฮาไหว้พระสมทานศีลนี่เฮาก็ได้กราบนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมครูสุเมธธรรมศิวีมาเป็นองค์เทศนาธรรมในเจ้าแรกในที่12นะครับแล้วก็เลยแจ้งกับสถานหอตุยนะครับเนาะว่าคือช่วงเช้าวันนี้ก็ได้มีท่านผู้ใหญ่ท่านนิศักดิ์สุแก้วนะครับเนาะจังหวัดตรังนะครับเป็นเจ้าภาพการเต้นของด้วยคณะนะครับเนาะใดๆก็ดีสถานหมู่เฮาทั้งหลายใครให้พร้อมกันเต้นกระทำใดๆก็ดีตังโก้น้ำมูลกองขันนะครับเนาะซึ่งเป็นคนเฒ่าคนแก่ก็ได้ถือบาตรเก็บกันเต้นกันทำนะครับเนาะต่างที่เจตนาต่างวัดมาหาได้นะครับให้ได้ปู่แจ้พระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศนาธรรมโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูสุเมธธรรมศิวีในช่วงพักเจ้าวันนี้ซึ่งเป็นเจ้าแรกนะครับซึ่งเจ้าภาพการเต้นก็คือท่านผู้ใหญ่ท่านนิศักดิ์สุแก้วจากจังหวัดตรังนะครับเป็นเจ้าภาพการเต้นนะครับครับนิมนต์พระอาจารย์โฆษกนิมนต์ต่อเลยครับนิมนต์ครับ สัตยาตรใครจะร่วมบูชากันเทศบูชากันเทศร่วมกันเทศกับเจ้าภาพเขาเพื่อนจากจังหวัดตรังก็สามารถร่วมได้ปักต้นนี้เลยต้นที่อยู่กลางๆนี่เนาะคุณอันเลิศเพื่อนอยากจะร่วมกันเทศนะปักต้นที่อยู่กลางๆนี่เลยที่มีใบโพงามๆก็ได้อีกต่อถ้าปักนะแบงค์500ก็ได้แบงค์1,000ก็ได้แต่ว่าแบงค์10,000เนี้ยบอกออกเกิดปักเกิดเนาะเดี๋ยวมันจะเป็นแบงค์อันกลางโน่อะไรมาครูบาอาจารย์เตรียมพร้อมแล้วศรัทธาก็เตรียมพร้อมก็ตอนนี้ทำเปลี่ยนแปลงกันเร็วแล้วนะอันใบสีปากชามเนี่ยเทวดาแปลกก็แป๊บในมาเห็นชิปแล้วศรัทธาแต่กี้เสี่ยงไปแล้วนะเปิ้นเอาไปบูชาบูชาพระเจ้าทันใจพระเจ้าทันใจพระประธานที่อยู่หน้าในศาลาของเฮานี่นะองค์ใหญ่ยิ้มศรัทธาคือประธานปอนมือเฮาได้บุญสำเร็จกันใจทำอะไรอย่างก็สำเร็จกันอกกันใจนั่งสมาธิก็ได้สงบเย็นกันใจศรัทธาถูกหวยนี่ไหวกำลังและแต่จบไปดวงมันแต่ว่าความสุขอยากปรารถนาความสุขก็ได้ความสุขกันใจต้นนี้เป็นต้นการเทศศรัทธาการเทศใครจะร่วมบูชาการเทศด้วยกันร่วมได้ต้นต่างๆตั้งสีเหลืองต่างๆอยู่กลางศาลาของเราที่นี่เจริญพรเลยซองใส่การเทศท่านด้วยพร้อมครอบครัวก็นายวุฒินางบางเงินใจชุ่มบ้านห้วยน้ำดิบพร้อมครอบครัวอุทิศไปยังก็หล่อแม่บางนางบัวคำทอรัตน์100 บาทนายคำอ้ายนางสมบูรณ์ที่เรือนแก้วนางบัวเงินนางจันทาอุทิศไปยังไผ่บ่มู120 บาทนายคำอ้ายนางสมบูรณ์ที่เรือนแก้วพร้อมครอบครัวอุทิศไปยังก็หล่อนแม่บางนายดวงคำทอรัตน์60 บาทแล้วก็แม่แก้วนินผงพร้อมลูกหลานทุกคนบ้านหลัง2 แปรหมู่ 4 รอยดอดเชียงใหม่ร่วมบุญแห่ง40 บาท
แม่ลายเรืองงามน้องลูกหลานทุกคนบ้านกลางสองแกงหมู่สี่ลอยหลอดเชียงใหม่ร่วมบุญมาแห่งสาวบาทแม่สมศรีเชื้อปาระร่วมทำบุญค่าน้ำค่าไฟแห่ง100 บาทแม่บัวผิวบุญเรืองบ้านกูเวียงปะเป้าร่วมบุญมาแห่ง100 บาทก็ปลาแม่4,000คำจันทร์พร้อมลูกหลานบ้านสองแปรร่วมทำบุญอาหารเช้ามาแห่ง100 บาทณโอกาสบัดนี้ได้เวลาที่เฮาท่านทั้งหลายจะได้ประกอบพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมทานศีลและโอกาสเข้าพระเจ้าโอกาสเข้าบาตรท่านที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้ขอเจริญพรเชิญขึ้นมาจันบนเพื่อเตรียมจะได้จุดเทียนต่างๆหลังจากเชิญญาติโยมที่มีรายชื่อแล้วจะตัดสัญญาณไปที่พระอาจารย์กำคือทางท่านพระอาจารย์กำได้ห้องครูบาอาจารย์ได้นิมนต์ครูบาอาจารย์ได้มาโปรดเมตตาศรัทธาญาติโยมต่อไปขอนิมนต์ท่านมหาสมชาติชาตปัญโยขอเจริญพรเชิญคุณกนกทิพย์ชัยนาคุณธนาคุณฉัตรทองนาวานุเคราะห์คุณอรัญญาวนาพันธ์แม่นางนวลสุวรรณแม่อมพรหล่อทางแม่อมรวันแล้วกุลแม่จิรพันธ์โมกแม่บุญโรย ไปหามาตรงนู้นโต๊ะกรรมการนู้น เจริญพรเชิญขึ้นมาด้านบนเมื่อได้ยินรายชื่อแล้วก็ขอเจริญพรเตรียมตัวขึ้นมาด้านบนเจริญพรผู้ใหญ่ธนิตศักดิ์สุขแก้วขอเจริญพรได้ยินรายชื่อแล้วขอเจริญพรเชิญขึ้นมาเตรียมตัวที่จะได้จุดธูปเทียนสัตพันธ์กำลังดับไปตอนนี้ปกอาจารย์กรรมขอนิมนต์ท่านอาจารย์เชื้ออาจารย์วีระทางโน้นเลยนะครับขอนิมนต์นะครับกราบขอบพระคุณครับขอนิมนต์ครูบาอาจารย์เพื่อนนักปฏิบัติธรรมหลวงพ่อหลวงพี่หลวงน้องทุกรูปเข้าสู่ลานธรรมนะครับวันนี้เป็นวันแรกวันที่12ธันวาคม2566ซึ่งการดำเนินงานจัดปฏิวัติกรรมของวัดม่อนฤาษีปากทางสามัคคีได้ดำเนินการจัดมาเป็นเวลา33 ปีธรรมเนียมการปฏิบัติของวัดม่อนฤาษีเราญาติโยมคณะศรัทธาก็จะมาทำบุญกันในช่วงเช้าหัวรุ่งซึ่งแต่ละท้องถิ่นแต่ละที่ก็จะแตกต่างกันไปบางที่ก็จะมาตอนสายหรือสายๆหน่อยแต่ที่วัดม่อนฤาษีเราจะมาตั้งแต่หัวรุ่งมาก่อน6 โมงก่อน6 โมงเช้าก็จะมาจัดเตรียมสถานที่เตรียมดอกไม้ธูปเทียนขัน5มาสักการะบูชาวันนี้เป็นวันแรกครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาจากหลายที่ด้วยกันเช้านี้ก็น่าจะประมาณ200 กว่ารูปเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะได้นำท่านทั้งหลายได้ขึ้นกรรมฐานเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของเราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายในช่วง7:30นี้เมื่อนำพระคุณเจ้าทั้งหลายขึ้นกรรมฐานแล้วก็จะย้ายเสียงไปด้านวิหารหลวงเพื่อจะประกอบพิธีจุดธูปเทียนแล้วก็อาราธนาศีลอาราธนาธรรมฟังการกล่าวสมโภชนียคถาวันนี้ทางกรรมการคณะศรัทธาก็ได้กราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุเมธธรรมเสวีได้เป็นองค์กล่าว
สมโภชนียกถาให้กับศรัทธาสาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย ได้สดับรับฟังกันในวันแรก ก็ขอนิมนต์ที่พระคุณเจ้าที่ยังอยู่ด้านนอกนะครับยังอีก1 นาทีจะได้ไหว้พระแล้วก็ขึ้นกรรมฐานกันในระหว่างที่ขึ้นกรรมฐานนั้นขอท่านทั้งหลายได้ขอความเมตตาให้ท่านทั้งหลายได้ปิดวาจานะครับแล้วญาติโยมทั้งหลายที่นั่งอยู่ในวิหารหลวงก็ดีนอกวิหารหลวงก็ดีนะก็ได้ตั้งอกตั้งใจประกอบพิธีกรรมสืบต่อไปโยมไม่ต้องไหว้พระขึ้นกรรมฐานนะให้พระท่านขึ้นกรรมฐานอย่างเท่านั้นพอได้เวลาแล้วขอนิมนต์คุกเข่านะครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทสวากขาโตภะคะวะตาสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอันธรรมยังพุทธสะภะคะวะโตปุปภาคณะมะกะลังกะโลมาเสภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมาหังปันเตภะคะวาอัตตะภาวังตุมหากังปริจฉามิสัจฉิกรณถายะสมถวิปัสสนากรรมัฏฐานังเทหิกราบพระสงฆ์ได้ขึ้นกรรมฐานเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ไปญาติโยมทั้งหลายได้ตั้งอกตั้งใจเตรียมที่จะเข้าสู่พิธีการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมาทานศีลและฟังธรรมะประกอบพิธีเตรียมกันที่จะใส่บาตรพระปริวัติกรรมเจ้าแรกในวันนี้ขอกราบนิมนต์ท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยวัดบรรพตสถิตอำเภอเมืองจังหวัดลำปางได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเชิญทุกท่านได้ประนมมือนิมนต์พระธิการจำนันสุธีโรวัดสันปูทองอำเภอเวียงป่าเป้าได้จุดเทียนสัตพันธ์เล่มที่1ขอกราบนิมนต์ครับนิมนต์ท่านพระมหาสมชาติได้รับของที่ระลึกจากท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีตนนะครับขอกรรมการมาวัดกรรมการมานิคนมาที่ท่านพระครูนิคนวันนี้วันแรกวันพูดก็ลงตัวนะท่านพระธิการจำนันสุธีโรนิมนต์จุดเทียนสัตพันธ์เล่มที่1นิมนต์เลยครับ
ขอเจริญพรเชิญคุณกนกพิษชัยนาอำเภอฝางได้จุดเทียนสัตพันธ์เล่มที่สองหลังจากคุณกนกพิษชัยนาได้จุดเทียนสัตพันธ์เรียบร้อยขอเจริญพรมารับของที่ระลึกจากท่านพระครูสมเด็จธรรมเสวีขอเจริญพรเจริญพรคุณพระนาคุณฉัตรทองนาวานุเคราะห์ทั้งสองท่านได้จุดเทียนสัตพันธ์เล่มที่สามขอเจริญพรคุณกนกพิษชัยนาคุณธนาคุณฉัตรทองนาวานุเคราะห์ได้แจ้งความประสงค์เป็นเจ้าภาพภัตตาหารโยมรับของที่ระลึกเสร็จแล้วก็ลงไปนั่งที่เดิมอาจารย์ลุ่มเลยเจริญพรแม่อภรหล่อทานบ้านหนองพระขาวรับของที่ระลึกเรียบร้อยก็ไปนั่งตรงลุ่มเลยนะแม่อภรหล่อทานคุณวรัญญาวนาพันธ์จุดเทียนสารพันเล่มต่อไปเรียบร้อยแล้วเชิญคุณธนาคุณฉัตรทองมารับของที่ระลึกจากหลวงพ่อเรียบร้อยแล้วโยมไปนั่งที่เดิมลำดับต่อไปเป็นญาติโยมตัวแทนที่มาร่วมบุญกันในวันนี้เจริญพรแม่อมรวรรณเล้ากุลแม่นางดวงสุวรรณแม่จิรพันธ์โมป้อเรียงเข้าไปเลยจุดเทียนสารพันธ์จุดแล้วก็ลงไปนั่งที่เดิมอาจารย์ลุ่มเจริญพรแม่บรวยแรงจริงได้จุดเทียนสัตพันธ์เล่มต่อไปจุดเสร็จแล้วก็ลงไปนั่งที่เดิมอาจารย์ลุ่มปุ่นเนอขอเจริญพรเชิญผู้ใหญ่ธนศักดิ์สุขแก้วได้ประเคนทานขอศีลขอเจริญพรที่หลวงพ่อพระครูสมเด็จธรรมเสวีเมื่อประเคนทานขอศีลแล้วก็จุดเทียนส่องธรรมพร้อมกันเลยอนุโมทนาทุกท่านได้นั่งที่พักรับรองเดิมตั้งอกตั้งใจได้ไหว้พระสมาทานศีลและฟังธรรมตามลำดับขอเจริญพรเชิญทุกท่านณบัดนี้ครับสดาเฮาพนมมือกับผู้คนนะครับเด้อพนมมือกับผู้คนครับเมื่อพนมมือแล้วก็ขอในเจิญกับหนึ่งอาสกะเลนามพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสกะเลนะธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสกะเลนะสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสา
สังฆังนามามิเอาคนน้อยคนเนี่ยขึ้นสำนักงานการทุกทางครับเด้อสาธุนามามิพุทธังกุณาสาการันตังนามามิธัมมังมุนิราจเตสิกังนามามิสังฆังจาสาวกังนามามิกัมมัฏฐานังนิพพานามากุเตสากังอาจายโยโนพันเตอาจาคัมมายะถาปันเรยะธรรมัวอากุสะเลเยมะยังพุทธาธัมมาสังฆากัมมัฏฐานังกัมมัฏฐานาตายากาจาริยาสังฆาติสุปัญจารตานิสุเทวาปัญจุปันเนวาอาวิวายาทิวาระโหวากายเยนาวาวาจายาวามานาสาวาปัมมาตังวาอาการะวังวาติสวายาธาธัมมังปาติการโรมาเตสังโนพันเตพุทธติราตานาปัญจกังอนุกัมปังอุปาตายะอัจจยังอัจจญาโตปฏิกันขามันตุสัพพังตุสังขามันตุโนสาธุมายังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะตุติยัมปิมายังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะตาติยัมปิมายังพันเตติสารเนนะสหปัญจศียาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสารนังกัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสารนังกัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิติสรณะกะมะนังนิตติตังนะพันเตปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิปานาติปาตาเวสิกขาปตังสมาธิยามิอะป
ตินนาตานาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ อาตินนาตานาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ กาเมสุมิจจาจาราเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ กาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัจจปมาตฐานาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาตฐานาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปตานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโอคสัมปทาสีเลนะเนปุติงยันติตัสสมาสีลังวิโสตะเย สาธุสาธุสาธุโอมเลยอังราภัสสะดาตนยศยิ่งหูแจ้งสิ่งในยธรรมบุพกรรมมีมากสั่งวิภาคนานาทำอันใดอันตัดอันสอนเป็นกองแห่งนักปราศรัทธาผู้ฆ่าตั้งหลายกว่าขออาราธนาฟังสาธุสาธุอนุกรรมปิมังวัชังอาราธนังกะโลมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสมนานันจะทัสสนังเอตัมมังคลมุตตมันติก็ขอนอบน้อมเอาคุณแก้วสามประการมาเป็นที่จังที่เพิ่งที่ระลึกกับสวัสดีขอนอบน้อมกราบไหว้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายมีท่านอาจารย์วิระปกคุมการเข้ากรรมในครั้งนี้ท่านอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมคนนำบุญกิ่งบุญตาลคณะสัทธาทั้งหลายครูบาอาจารย์อีกหลายๆลูกขอสวัสดีกับครูบาอาจารย์ทุกเจ้าหนุ่มเด่นน้อยตีมาร่วมประพฤติวัดปฏิบัติด้วยกันเจริญพรคณะสัทธาทุกๆคนที่ออกชื่อพอดีไปได้ออกชื่อพอดีอย่าไปได้น้อยใจเนาะบุญใหญ่บุญหลวงขนาดนี้ช่วยกันก้ำช่วยกันตุ้มกันขึ้นมาถึงได้เป็นการเป็นงานท่านอาจารย์มหาสมชาติก็ได้เอิ้นกล่าวทางวิทยุจวนคณะสัทธาทั้งหลายค่อยบ้านค่อยเมืองหลายๆจังหวัดมาร่วมกันก็เลยนิมนต์ท่านอาจารย์มาจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยที่หน้าโต๊ะหมู่ก็คือเป็นตัวแทนพวกเขาทั้งหลายทั้งหมดยกมือครูบาอาจารย์เป็นตัวแทนของพวกเขาทั้งหลายเนาะก็มีคณะสัทธาที่เป็นเจ้าภาพ9เจ้าภาพที่ฮับแต่ละวันจะฮับคนเดียวเด้อก็มันก็กำลังบุญก็เต็มเปี่ยมนะแต่กำลังทรัพย์เอาทีก็เอามีศรัทธาเต็มเปี่ยมก็แจกบุญไปหลายๆคนที่ฮับเป็นเจ้าภาพเนาะก็มีคณะคุณโยมของคุณโยมกนกพิษชัยนาบ้านห้วยมูลในคุณโยมท่านนาคุณโยมจัดทองนาวานุเคราะห์โยมได้ถวายภัตตาหารครูบาอาจารย์ทุกวันอยู่ใกล้วัดที่นี่แม่อำพรหล่อทานอยู่หลายปีนี่เนาะฮับกูปีมาจองไว้ก่อนวันแรกคุณอนัญญาอนาพันธ์คนอยู่เมืองฝรั่งเป็นเพื่อนของคุณเพื่อนของโยมชัดทองฝากจตุปัจจัยมาห่วงบุญด้วยกัน
ผู้ใหญ่ธนิศักดิ์สุขแก้วเป็นลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ตุกิคตอาจารย์สานิตลูกจากเมืองตรังมาวันนี้บอกว่าจะทำขนมจีนปักใต้ถวายครูบาอาจารย์ทั้งหลายฉลองศรัทธาเนอะและศรัทธาพวกเราทั้งหลายเหมือนกันเนาะวันก่อนเขาได้เป็นกันโยมทุกเจ้าได้กินห่อหมกปักใต้แล้วก็ได้กินขนมเส้นปักใต้จากพังงานั่นสูตรพังงาเนาะอันนี้มาสูตรจังหวัดตรังพอหลวงท่านนิดเหมารถตู้กันมาพาลูกบ้านมาซิก็คนโดยตู้หลวงคนมาท่านอาจารย์ท่านนิดเป็นเจ้าสำนักที่อยู่วันนี้จะแสดงฝีมือเต็มที่ขนมจีนปักใต้เลยอูเสียวโยงว่าถ้าคณะสถากินถ้วยเดียวนี่แสดงว่าต้องถูกฝีมือกันนะต้อง2 ถ้วยขึ้นนะแต่แห้งของแรกเผ็ดหน่อยเด้อปักใต้ต้องลดจัดจ้านลดแห้งหน่อยวันนั้นพอเขาทั้งหลายพอครูบาอาจารย์ฉันเสร็จเนาะตักพัฒหารเสร็จพอเขาทั้งหลายก็เป็นกันโยมเหมือนนะครูบาอาจารย์ก็เสกเราหมดเสกมาเจ้ามาเสกปฏิสังขายโยยะถาปัจจยังมันแรงมากระสดชมายาเป็นมรรคละเป็นมงคลเป็นกันโยมทุกเจ้าวันนี้พวกเราทั้งหลายได้มาห่วงบุญห่วงกุศลไม่ใช่กับวันนี้อย่างเดียวเราตั้งแต่ตะวามาแล้วได้เจริญพุทธานุสติได้สวดพระธรรมจักรสวดอิติปิโส108ที่วัดของพอวิทยุพอทั้งหลายเนาะวัดปากทางเจริญได้ไหว้สาองค์พระธาตุเจ้าได้สวดอิติปิโสปูชาคุณพระพุทธเจ้าเจ้านี่ก็มาใส่เข้าบาตรในธรรมมังคลสูตรหรือบ้านเขาบอกมงคลสูตรเนี่ยยังมาตั้งนี่อย่างเป็นสถานแค่เขาเข้ามาในวัดหันพระเหลืองครูบาอาจารย์หันสมณะเจ้าสมณานันจะทัศนาการได้หันครูบาอาจารย์มาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมมันใจไปว่าในสถานพระพุทธเจ้าบอกไว้แล้วไผ่มาถามคือเทวดาทั้งหลายนะตอนที่อยู่ในเมืองมนุษย์ได้สนทนาตอนนั้นยังไม่มีพระพุทธเจ้ามาเกิดขึ้นว่าอาอย่างมันเป็นมงคลอาอย่างเป็นมรรคละกับชีวิตเอตัมมังคละมุตตมังมงคลชีวิตอันสูงสุดก็ตกลงใจกันได้คนหนึ่งก็ว่าอย่างนี้คนหนึ่งก็ว่าอย่างนี้ต้นไม้ต้นตอกสิ่งก่อสร้างงานนี่ก็ว่ากันไปต่างคนก็ตกลงใจกันว่าเป็นคนละทิศละทางจะมีไผ่มาตัดสินกันก็ได้ก็ตายกันไปรุ่นแล้วรุ่นเล่ารุ่นแล้วรุ่นเล่ามาหน้าโมที่สนทนาเรื่องมังคละเรื่องมงคลเนี่ยพอตายกันไปรุ่นแล้วรุ่นแล้วหาคำตอบมาแล้วก็ไปเกิดเป็นเทวดาเพราะใจกองใสนะสนทนาธรรมตอนนั้นพระเดชเจ้าเขาเป็นโพธิสัตว์เจ้าอยู่ชั้นดุสิตสันตุสิตเทวราชแล้วก็หมู่เทวดาทั้งหลายอาราธนาโพธิสัตว์เจ้าเข้าไปถามว่าอันอย่างเป็นมังคละอันอย่างเป็นมงคลตอนนั้นมหาโพธิสัตว์เจ้าก็บอกตอบเดี๋ยวนี้ยังมาได้เถอะเพราะต้นยังมาได้เป็นตนเป็นองค์เถอะไม่ยอมมาได้ตัดสรู้เถอะคือพวกเธอทั้งหลายรออีก100,000 ปีเนอะ100,000 ปีเมืองเทวดาของคำเดียวนะเนาะเขาเนี่ยตามภาษาบาลีจะไปตัดสรู้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพวกเธอทั้งหลายก็ไปถามเนอะเทวดาทั้งวันที่มหาโพธิสัตว์เจ้าบอกกับเทวดาอินพรหมทั้งหลายจะวันมหาวิโลกนะคือพระองค์ได้ตรวจดูสัตวโลกทั้งหลายตรวจดูอายุตรวจดูโคตรดูเงาตรวจดูประเทศตรวจดูอายุโมดอีก100,000 ปีพระองค์จะไปตรัสรู้หลังจากพระองค์ตรัสรู้ใต้ต้นโพพุทธคยาพอหลายปีพระองค์ก็มา
ภาษาที่12พระองค์มาประทับอยู่ที่กรุงสาวัตถีหมู่เทวดาอินทร์ทั้งหลายหมื่นดกกระทาแสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาลนับประมาณมาได้ว่าก็มากันเฝ้ากันพระพุทธที่พระเจตวันทำให้พระเจตวันสว่างสวัยในเวลาสวดมังคลสูตรเนี่ยท่านพระครูโพธิรัตนโชติจะขึ้นเขาว่าพระหูเทวาคำว่าพระหูเทวากับผู้หมู่เทวดาทั้งหลายนะมาเฝ้าพระองค์ทำให้พระเจตวันสว่างสวัยแล้วมาถามว่าอาอย่างเป็นมังคละอาอย่างเป็นมงคลพระองค์ก็ขึ้นต้นคำว่าอาเสวนาจักาลานันมีในตอนกลางๆที่บอกองค์ต้นตะกี้ที่ยกเป็นพุทธศัพท์อาศิตบางต้นการได้หันสมานานันจะทัศนังเอตัมมังคารมุตตมังแต่ขนาดเขายังมาทำมาอย่างก็นะแค่มาหันเป็นมงคลกตาของเขาทั้งหลายแล้วให้ได้ยินเสียงครูบาอาจารย์คนเฮือปอนคำเดียวเนาะเดี๋ยวจะขึ้นยะถาสัปปีเลยขอเสียงสดครูบาอาจารย์ได้ฮือปอนคณะศรัทธาฟังละม้วนสถาม้วนเนี่ยมันบัดต้องม้วนบุญมันแผ่นดินจะก้องเสียงหึ่มถ้าครูบาอาจารย์ที่ได้เรียนนักธรรมมาในนักธรรมไปสอนว่าทำบุญอย่างไรได้บุญนักก็หนึ่งประกอบด้วยศรัทธาเจตนาของผู้ฮือตาคือทายกทายิกาสองปราลบวัตถุคือเรื่องราวของการเข้ากรรมไหมปราลบเรื่องยี่เป้งเข้าภาษาออกภาษาปราลบเรื่องใดเรื่องหนึ่งเข้ากรรมการส่งน้ำพระธาตุการอันนี้เรียกว่าวัตถุคือปราลบเรื่องราวที่สร้างบุญขึ้นมาและตัวสุดท้ายคือปฏิกาหกคนที่ฮับตามเป็นเนื้อนาบุญของโลกอย่างครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะยิ่งพระองค์บอกว่าเพื่อทำสังฆทานถ้าทำปุกลิกทานเจาะจงเนี่ยมันจะมีความลำเอียงฮักตัวนั่นจังตัวนี้มาชอบตัวนั่นมาชอบตัวนี้มันจะมีลำเอียงอยู่อย่างนี้ทำให้จิตใจเขาก็เสมอแต่ถ้าเราทำสังฆทานเขาส่งหมู่ใหญ่มาจากทั่วประเทศมันเป็นลูกหลานลูกเต้าเราก่อไปก็มโหลูกหลานไปก็มโหอยู่ที่ไหนก็มโหแต่เพราะว่าเป็นนุ่งเหลืองห่มเหลืองเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าว่าจะเป็นสมมุติทรงฆ์กันอันนี้ทรงฆ์เขาโมโหเขาบอกก้าวล่วงครูบาอาจารย์ไปถึงขนาดนั้นเขาเนื่องว่าที่ครูบาอาจารย์นุ่งเหลืองห่มเหลืองมาเป็นภิกขุเจ้าสัมมาเนรเจ้าทั้งหลายเป็นเนื้อนาบุญเขาเดี๋ยวสังฆทานหวานลงไปในเนื้อนาบุญอย่างเนี้ยบุญเกิดมีแต่ความงอกงามเจริญยิ่งขึ้นไปได้ออกวิทยุกับท่านอาจารย์ไล่เดี๋ยวเลยยกตัวอย่างว่าอย่างลาทักพรามเนี่ยใส่เข้าบาตรก้อนเดียวในสถานท้ายมาได้ถึงเป็นตุลหันตายิ่งใหญ่ปานนั้นท่านจะได้ดูถูกของกินของการของพวกเราทั้งหลายนอกว่าเขาสารใส่ถุงหนึ่งข้าวหนมจ๊อกหนึ่งก็ดีหรือว่าคนโบราณว่าข้าวปั้นกล้วยหน่อยหมายความว่าสิ่งที่มันถ้าอู้ถึงมีก้ามันมีก้าน้อยนะเมื่อเทียบกับสิ่งก่อสร้างหรือเทียบกับของอื่นที่คือตาลอย่างเนี้ยตาลกระสงเนี่ยตาลน้อยก็ได้นักภาษาเหมือนกับอุปมาเขาจะเทียบกันนะอุปมาอย่างนางวิสาขานั่นคนเป็นพระอริยเจ้าตาลของปราณีตโดยตาลนักน้อยนักยิ่งขึ้นไปอีกแต่ว่าที่ว่าเขาใจเขาประกอบด้วยศรัทธาตาลของอย่างปราณีตตาลด้วยของสุมาเราได้ตีนด้วยมืออะไรนะอย่างโยมก็ทำบายสีนะปฏิปดอยนะหรืออย่างพวกเขาทั้งหลายเข้าจะได้มาแต่ละก้อนเอาเงิน10 บาท20 บาทไปซื้อมาหลบมันก็ได้แล้วเลยแต่ว่าเงิน10 บาท20 บาทเขามาได้มาจากไหน
กว่าจะบางคนกว่าจะบกดินเนี่ยนะปลูกผักปลูกไม้ขึ้นมาก็ไม่กล้าไม่ขายบางคนตื่นตีหนึ่งตีสองกว่าไปกาดมาซื้อสินค้ามากำลังแลกเปลี่ยนเจ้าของเปลี่ยนที่เปลี่ยนเจ้าของก็ได้เป็นทางเป็นกำไรขึ้นมาบางทีเหตุการณ์มันบอกพอดีกินถึงตื่นกินถึงทุนเนี่ยว่ากำไรก็บอกมีสกรรมหอมใหม่ๆเนี่ยก็ได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์มายิ่งสมัยนี้เนาะบางคนไปรับงานเปิดจ้าง300 400ช่างคน500-600คนที่เป็นช่างของจำเป็นที่ใช้ในบ้านในจองลูกหลานจะห้ามจะเฮียนโอ้อุตส่าห์เก็บหอมรอมริบมาฮับเป็นเจ้าภาพเป็นหมื่นหรือพวกเขาทั้งหลายมีใจศรัทธาแต่เนิ่นนะมาได้ฮับอย่างเจ้าภาพก็เนาะก็ได้มาใส่เข้าบาตรก็ยังดีลดหย่อนไว้เองถึงแม้มาได้ซะเขาบอกก็มาใส่ปูจาดอกมีขนมนมเนยสักจอก2 จอกแต่ว่าก็มีแต่เอามาหันครูบาอาจารย์อย่างเนี้ยได้มากินมาตามตอนปลื้มใจในบุญที่คณะศรัทธาเจ้าภาพเพิ่นได้กินได้ต้านใหญ่ต้านหลวงเนาะขอเพิ่นได้ห่วงกุศลกับเพิ่นนางวิสาขาตานบุปผารามถึงวัดฉลอง7 วัน 7 คืนมีตุ๊กตาเอาผ้ามาห้อมยังได้เป็นพระอริยเจ้าด้วยเพิ่นเนี่ยเพราะนั้นเรื่องกำลังศรัทธาเลื่อมใสในคุณแก้ว3 ประการนี้อย่าประมาณพวกเราทั้งหลายทั้งเจ้าภาพเก้าก็ดีที่ห้อมกันมากันเป็นหมื่นๆในวันเนี้ยพวกเราทั้งหลายที่มาร่วมบุญกันก็ดีเรานึกว่าเราได้มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะบุญก็ช่วยกันตุ้มกันจักกันสุดท้ายจริงๆก็คือพวกเราทั้งหลายได้ตัวพระพุทธเจ้ากันนั่นนะคือสูงสุดแล้วนี่ก็บ่มบุญบ่มบารมีกันใครจะวางแบบโลกไปก่อนเพราะเขาย่อมเป็นพระอริยเจ้าย่อมไม่ได้มุดกิเลสกับความอยากได้ยังมีจะเป็นโวยเป็นเบิกก็ว่ากันไปเอาตามนันทนาการมันจะถึงกับเป็นแต่เป็นว่าฝากชีวิตกับโวยกับเบิกกับอบายมุขหัวใจนะหมกเล่นหายเงากันไปตามภาษาโลกมีลาภมียศมีความสรรเสริญมีความสุขแบบโลกก็วางกันไปหรือวางไปให้สุขภาพดีนิมาก็ขึ้นเขาว่ากันไปอย่างนี้ได้ก่อนไหนมันจะมาได้เอาทำเหตุของเขาได้ดีแล้วได้แน่นอนแล้วบางคนบอกว่าโอ้ทรัพย์สมบัติในโลกนี้พอแล้วสร้างก็สร้างอย่างมันนักแล้วพอทรัพย์สมบัติก็กล้าแล้วที่มาก็มองอันกินไปใจไปกินไปใจไปที่มากล้าตายกันไปทำกันไปแบบสัมมาอาชีวะแต่พอแล้วมันเป่า6 โลกเลยมันมีสาระยังในโลกเนี่ยถ้าอยู่กับประเมินเนี่ยนะบอก100 ปีก็ไปกับละสิ้นอายุไปเลยไม่จะมีสักกี่คนก็หันว่าอายุมันน้อยถ้ามันมาจากเอาไปก่อนเราก็จากมันไปตามภาษาโลกอันนี้จังก็เป็นอย่างนี้เกิดว่าโลกนี่มันยังแบบเพียงพอจ้ะมันยังน้อยอยู่ยังมีค่าน้อยเดียวตามโลกก็วางสมบัติในโลกแน่เป็นปลาถอยยังขอบุญบารมีได้มาทำกับครูบาอาจารย์ครั้งนี้ได้เป็นเชื่อเป็นปัจจัยได้เดินทางท่องเที่ยวในโลกวัฏสงสารนั้นจะอยู่ดีมีสุขจะได้ไปตกอยู่ในทุกขติความทุกข์ความยากในอบายภูมิทั้งหลายขอบุญกุศลที่พวกเราทั้งหลายไปกั้งไปบังแล้วไม่ได้ไปห้องคนนักขอให้ไปสุขติไปที่ต่างดีๆนี่เส้นทางที่2แต่คนไหนมีใจเด็ดเดียวเสียสละทั้งโลกทั้งอย่างอาศัยบารมีที่ครูบาอาจารย์ได้มาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมก็มาคัดเกลาจิตใจกิเลสทั้งหลายมันเกิดมันแห้งหายไปคัดจิตใจให้ผ่องใสขึ้นมาปรมัตถประโยชน์จากที่3สูงสุดพ
เขาจะเลือกอันไหนก็ได้หมดบัดทุกข์บัดพิษจะว่าทุกข์แท้ๆก็บอกว่าจะว่าพิษก็ไปใจคือเขายังมาถึงแต่ก็บางแบบโลกๆไปก่อนแบบสีเท่าๆไปก่อนแต่ให้มือบริสุทธิ์หมดจดผ่องใสจริงๆก็คือขอเมื่อเป็นเหตุเป็นปัจจัยนิพพานะปัจจัยโยที่เขาท่องกันได้โดยครูบาอาจารย์ได้โดยพระพุทธเจ้าตุลหันตาเจ้าทั้งหลายอันนาละโยคือบอกพลิกมาแล้วไปทางหน้าว่าเบิกแล้วตัดขาดจากโลกจริงๆอันนั้นต้องใจเด็ดจริงๆนะอีกขั้นนึงแต่พวกเขาทั้งหลายเขาคิดว่าเขายังบัดเทิงเกิดเนาะเขาก็อยู่แบบโลกเขาก็มาทำบุญกุศลเขานี่ก็แผ่ให้กับตัวเก่าอยู่ดีมีสุขที่มาก้าขึ้นสุขภาพแข็งแรงแผ่ไปถึงลูกถึงล้านเขาได้เจริญรุ่งเรืองในการในงานในหน้าที่ตั้งแต่อ่อนขึ้นได้ห้ามได้เฮียนได้สูงยิ่งขึ้นไปได้การได้งานดีๆมีครอบมีครัวกันมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองก็เยอะแยะกันเนาะตามภาษาโลกแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นความปรารถนาเขาจะส่งบางโมดเพราะว่าเขาทำเหตุด้วยดีโดยมีครูบาอาจารย์ทั้งหลายเป็นเนื้อนาบุญให้เขาแผ่พลังหยาดน้ำหมายตานแผ่เมตตาเจ้ากุแลประพฤติปฏิบัติธรรมกันวันค่ำก็มีโอกาสยังสถานีวิทยุฝ่ายยินได้มาถ่ายทอดพวกเราทั้งหลายจะรู้ว่าครูบาอาจารย์เพิ่นทำอย่างกันท่องวันค่ำประพฤติปฏิบัติอย่างกันท่องเพิ่นจะมีครูมาสอนกรรมฐานด้วยนะตุเจ้าบางตนครูบาอาจารย์บางตนบวชใหม่เขาจับวิธีไว้เดินจงกรมยังได้นั่งสมาธิกันยังได้ครูบาอาจารย์ก็ได้สอนเป็นอย่างต่อไปได้สืบรุ่นกันไปต่อไปตั้งหน้ารุ่นต่อรุ่นกันไปพวกเราทั้งหลายก็ถึงโอกาสอย่างเงี้ยมาอุปถากอุปถัมภ์อุบาสกอุบาสิกากันอย่างเนาะมาค้ำจูครูบาอาจารย์ขอให้อยู่อย่าตนเด้อทุกเจ้าหนุ่มอยู่อย่าตนได้เป็นเนื้อนาบุญมาจากพวกประเทศนะเนาะได้สืบอายุศาสนาต่อไปแล้วนะเขาก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นฟันเฟืองอันหนึ่งในอุปถากครูบาอาจารย์ทั้งเจ้าภาพก็วันนี้โดยพวกเขาทั้งหลายขึ้นจะมาห่วงบุญก็เป็นบุญเป็นกุศลพวกเขาทั้งหลายถึงหมดนี่นะก็ขออนุโมทนากับท่านอาจารย์มหาสมชาติที่ได้บอกบุญคณะสัตยาทั้งหลายคอยปัดคอยเมืองอนุโมทนาบุญกับท่านอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมปาคลื่นสีขาวมาได้ทำบุญตักบาตรอนุโมทนากับท่านอาจารย์วิรัตพร้อมด้วยคณะสงฆ์ทั้งหลายที่ทุกเจ้าได้นำครูบาอาจารย์ได้มาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมอนุโมทนาครูบาอาจารย์ที่ออกชื่อปฏิบัติได้ออกชื่อกันนี้ทุกๆตนกำจูกันให้สังฆกรรมครั้งนี้สำเร็จลงไปด้วยดีขออนุโมทนาบุญกับคณะสัตยาทั้งหลายทุกๆคนที่ได้มาห่วงบุญห่วงกุศลนับหนึ่งวันแรกวันนี้บุญได้กุศลได้ที่ครูบาอาจารย์ได้สร้างได้ความเป็นได้แปลงได้สร้างในเรื่องสังฆกรรมอยู่ในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าบุญก็ส่งยุ่งมาถึงศรัทธาที่มากล้าขึ้นคิดปรารถนาได้สำเร็จทุกเมื่อทุกอาการสมดังพุทธภาษิตที่พระองค์ตรัสไว้ในมังคลาสูตรว่าพวกเขาทั้งหลายได้หันครูบาอาจารย์ได้หันสมณะผู้สงบหันภิกษุหันชายก็เดี๋ยวครูบาอาจารย์ก็เป็นมังคลาเป็นมงคลเมื่อความเป็นมงคลอยู่ที่ไหนสิ่งดีๆงามๆไปไหลมาเทมาอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพพร้อมกับคณะสัตยาทั้งหลายทุกๆคนเนอะสัพพพุทธานุภาเวนะโดยอนุภาพของพระพุทธเจ้าสัพพธรรมานุภาเวนะโดยอนุภาพของพระธรรมเจ้าสัพพสังฆานุภาเวนะโดยอนุภาพของพระสงฆ์พระเจ้าสัทธาโสถีพระวันตุเตก็ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่คณะสัตยาทั้งหลายทุกคนเถิด สาธุสาธุสาธุเอาต่อไปโอกาสอยู่เข้าไปเก้านะครับเริ่มคนน้อยคนหนานิมนต์หันหน้าไปด้านหลังสาธุอิมังโหตานาปินดาตานังติราตานานังสักกาจังเตมาปูเจมาตุติ
อิมังโอตานาปินดาตานังติระตานานังสัพพะจันเตมาเจมาตาติยัมปีอิมังโอตานาปินดาตานังรัตานานังสัพพะจันเตมาปูเจมาทิคาลตังอาทายายาสุขายายาวะนิปานายาสังวตันตุโนนี่บนหลวงพี่หลวงพ่อหันหน้ามาทางซ้ายมือมาทางญาติโยมศรัทธาหันหน้าไปทางขวามือเนิ่นต่อภาพพระเหลืองครูบาอาจารย์นั่งพึ่งก็ไม่เต้เนี่ยเนื้อหนาเราทั้งหลายที่เราจะบาดบุญลงไปตั้งอกตั้งใจกล่าวคำถวายสังฆทานภัตตาหารเนิ่นสถานมหาตรายต่อไปนี้ได้ยุงเข้าปากนะครับเด้อเอากระติกเข้าแอบเข้ายืมขึ้นซึ่งหัวใจก้าวของผู้คนนะครับเด้อขอพระสงฆ์ปริวัติกรรมมุงใหญ่เป็นสรณะนะครับเราให้ได้ใส่ยุงเข้าปากนะครับสาธุโอกาสาโอตานาปินดีปาตังตานังนิปานาปัจจายโยหนตุโนนิจังโอตานาตังตานังนิปานาปัจจายโยหนตุโนนิจังโอตานาปินดีปาตังตานังนิปานาปัจจายโยโนนิจังอัศจรรย์ของเราทั้งหลายตั้งไว้มุมพร้อมกันสามจบนะครับเด้อเขาจะได้กล่าวคำถวายภัตตาหารนะครับถวายแด่พระปริวัติกรรมองค์ใหญ่นะครับเนาะตั้งไว้มุมพร้อมกันสามจบนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมอิมานิมะยังพันเตภัตตานิสัพพะริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิภัตตานิสัพพะริวารานิปาติคันหาตุอัมหากังทีฆรตังนิตายะสุขายะข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารพร้อมทั้งของอันเป็นบริวารตามทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารพร้อมทั้งของอันเป็นบริวารตามทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ญาติทั้งหลายแก่ปิยชนทั้งหลายมีบิดามารดาเป็นต้นตลอดกาลนานเทอญสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
สัมพุทธัสสะยัคเขปันเตสังโฆจานาตุขอพระสงฆ์ทั้งปวงจงฟังคำข้าพเจ้าบัดนี้เจ้าภาพพระมหาสมชาติชาตปัญโยคุณกนกพิษชัยนา คุณธนาคุณฉัดทอง นาวานุเคราะห์แม่อมพรหล่อทานคุณอรัญญาวนาพันธ์ผู้ใหญ่ธนิศักดิ์สุขแก้วคณะศรัทธาวัดม่อนฤาษีและคณะศรัทธาจากคลื่นสีขาวเชียงรายเชียงใหม่ลำพูนลำปางเป็นต้นขอ ได้น้อมนำมาเพื่อจะได้ถวายอุทิศส่วนบุญกุศลให้แก่บรรดาญาติทั้งหลายขอบรรดาญาติทั้งหลายมีบิดามารดาเป็นต้นขอจงได้มารับมาอนุโมทนากุศลผลทานที่บรรดาเจ้าภาพลูกหลานและญาติมิตรได้ทำบุญอุทิศไปให้เมื่อได้รับอนุโมทนาแล้วหากยังตกทุกข์อยู่ขอให้พ้นไปจากทุกข์เมื่อได้รับความสุขแล้วขอให้ได้รับความสุขยิ่งขึ้นไปอันว่าสังฆทานนี้มีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่สมเด็จพระพุทธองค์ไม่ได้จำเพาะเจาะจงมาเป็นของภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หาไม่ได้มีพระบรมพุทธานุญาตตรัสให้แบ่งกันฉันตามบรรดาที่มาถึงฉะนั้นบัดนี้ข้าพเจ้าจะขอสมมุติตนเป็นผู้แจกของสงฆ์พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรหรือไม่เห็นสมควรหากเห็นว่าเป็นการไม่สมควรขอจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์อย่าได้เกรงใจถ้าเห็นว่าเป็นการสมควรละไซขอจงเป็นผู้ที่นิ่งอยู่บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงนิ่งอยู่ข้าพเจ้าจะรู้ได้ว่าเป็นการสมควรแล้วจะได้ทำการแจกของสงฆ์ต่อไปนาการบัดนี้อายังปฐมภาโคมหาเถรสาปาปุณเตส่วนที่หนึ่งย่อมถึงแก่พระมหาเถระผู้ใหญ่อวเสสาปาคาอมหากังปาปุนันเตอวเสสาปาคาวเสสานังปีขูนังอุปาสกาอุปาสิกานังครัตนังยถาสุขังปาริปุญจันโตส่วนที่เหลือจากพระมหาเถระผู้ใหญ่แล้วย่อมถึงแก่พระภิกษุทั้งหลายตามบรรดาที่มาถึงพร้อมกันทุกรูปส่วนที่เหลือจากพระภิกษุทั้งหลายย่อมถึงแก่อุบาสกอุบาสิกาและคฤหัสถ์ญาติโยมด้วยกันทุกท่านทุกคนเถิดที่ฐานเลยนะสถานเลยที่ฐานใจมุ่งมั่นเลยพอทำเหตุโดยดีแล้วบานโดยในเนื้อนาบุญของโลกผลบุญมีแน่นอนไม่บินบาทยะถาวะเรวหาบาทมีปริโภเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสเพโปเรนตุสังกัปปะจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพเพติโยเววันจันตุสัพพะโลโควินาศตุมาเตภวะวันตรายโยสุขิเทกายุโกภวะอภิวาสัพเพติโยเววันจันตุสัพพะโลโควินาศตุมาเตภวะวันตรายโยสุขิเทกายุโกภวะสัพเพติโยวิวัชตุสัพพะโลโควินาศตุมาเตภวะวันตรายโยสุขิเทกายุโกภวะอภิวาทนาสิเตสเนจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรร
สิริวัฒน์โพยสวัสดิ์โพภารวัตโพวันนะโพสุขวัตโพโหตุสัพพทาสุขโรกัปปยาเวราโสจัสัตตุทุกปัตตวะอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตสสะจยเสตนังลาภังโสติปัตยังทุกขพลังสิริยุตวันโนตะโพพังอุติจยสวาสตวะสาจะอายุอาชีวะเศรษฐิภวันตุเตภวตุสัพพมังพลังละพันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังกลังละพันตุสัพพเทวตาสัพพสัมมานุภาเวนัสสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังกลังละพันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสตาโสติภวันตุเต สาธุสาธุ วันนี้วันแรกมาตั้งหลายนั่งสงบสักการน้อมนึกเสียงที่เป็นอดีตตะกี้เนี่ยมาได้เสียงครูบาอาจารย์เข้าโหมา สัญญาความจำได้หมายรู้บันทึกบุญไม่ได้จำไว้ภาพครูบาอาจารย์นักอายตนะภาพมากระทบตา เสียงมากระทบหูเป็นหลักวิปัสสนาภูมิบุญนี่ยิ่งกว่าบุญทั้งหลายในโลกวัฏสงสารบุญเกิดจากอายตนะน้อมนึกภาพพระสงฆ์น้อมนึกเสียงครูบาอาจารย์ก่อนทีภาพมันเป็นมรรคละเป็นมงคลเสียงมันเป็นมรรคละอันเป็นมงคลเกิดแก่เราแล้วพนมมือขึ้นเนอะวันนี้อาจจะล่วงเลยเวลาไปหน่อยบุญนะบุญใหญ่บุญหลวงเกิดขึ้นมาแล้วอธิษฐานบุญเนอะกายกรรมสาม กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม มโนกรรมสาม กรรมดีอันใด กรรมดีอันใด เป็นบุญกุศล เป็นบุญกุศล ที่ข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้า ได้กระทำแล้ว ได้กระทำแล้ว อิทังเมทานัง ที่ทำเมทานัง อาสาวะ อาสาวะ ทยวหังโหนตุ พยวหังหนตุ นิพพานะ นิพพานะ ปัจจโย ปัจจโย โหตุโนนิจัง โหตุโนนิจัง ผลทานอันนี้ ผลทานอันนี้ ที่ข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้า ได้น้อมถวาย ได้น้อมถวา ข ย อให้เป็นปัจจัย ขอให้เป็นปัจจัย นำมา นำมา ซึ่งสติปัญญา ซึ่งสติปัญญา และมรรคผลอันวิเศษ และมรรคผลอันวิเศษ ตัดกิเลสอาสาวะ ตัดกิเลสอาสาวะ เครื่องดองในสันดาน เครื่องดองในสันดาน ให้หมดไปสิ้นไป ให้หมดไปสิ้นไป เป็นปัจจัย เป็นปัจจัย ให้ถึงพระนิพพาน ให้ถึงพระนิพพาน อิทังเมปุญญัง ที่ทำมีปุญญัง มาตาปิตุนัง มาตาปิตุนัง ยาติกังนะยาติกานังโหนตุ ยาติกานังหนตู ผลบุญอันนี้ ผลบุญอันนี้ ที่ข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้า ได้กระทำแล้ว ได้กระทำแล้ว ได้บำเพ็ญแล้ว ได้บำเพ็ญแล้ว ขอให้ถึง ขอให้ถึง ซึ่งบิดามารดา ซึ่งบิดามารดาว งศาคณาญาติ วงศาคณาญาติ และมิตรสหาย และมิตรสหาย อิทังเมปุญญัง ที่ทำ
ตานัง สัพเพสัง สัพเพสัง สัตตานัง สัตตานัง ชีวิตังโหนตุ ชีวิตังหนตุ ผลบุญอันนี้ ผลบุญอันนี้ ที่ข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้า ได้กระทำแล้ว แล้ว ได้บำเพ็ญแล้ว ได้บำเพ็ญแล้ว ขอให้ถึง ขอให้ถึง ซึ่งเปรตอสุรกา ซึ่ ย งเป็นอสุรกาย เทวดาทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย ประสัตว์ทั้งหลาย ที่มีชีวิต ที่มีชีวิต ทุกตนนั่นเถิด ทุกตนนั้นเกิด ต่อไปนึกบุญกุศลที่เขาได้ทำมาเหมือนกันนับตกใหญ่ๆใหญ่ที่สุดในโลก เอกโลมไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกภพทุกภูมิที่เวียนว่ายตายเกิดในบรรดาทุกข์ขออาราธนาคุณแก้วสามการพระองค์แผ่อาราธนาพุทธองค์แผ่พระเจ้าให้คุณแก้วสามการแผ่ไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายเขาทำเหตุด้วยดีแล้ววันนี้ กายกรรมสาก ายกรรมสาม วจีกรรมสี่ วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม มโนกรรมสาม กรรมดีอันใด กรรมดีอันใด เป็นบุญกุศล เป็นบุญกุศล ที่ข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้า ได้กระทำแล้ว ได้กระทำแล้ว ด้วยกายวาจาใจ ด้วยกายวาจาใจ ในอดีตชาติก็ดี ในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี วันนี้ก็ดี วันนี้ก็ดี เดี๋ยวนี้ก็ดี เดี๋ยวนี้ก็ดี ขอให้ถึง ขอให้ถึง แก่ท่านทั้งหลาย แก่ท่านทั้งหลาย ที่มีภพมีภูมิ ที่มีภพมีภูมิ มีชาติเป็นแดนเกิ มี ด ชาติเป็นแดนเกิด มีชรา มีมรณะ มีชรามีมรณะ มีชีวิต มีชีวิต มีจิต มีจิต มีวิญญาณ มีวิญญาณ มีขันธสันดาน มีขันธสันดาน มีวิบากแห่งกรรม มีวิบากแห่งกรรม มีการกระท มีการกระทำ ำ เจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวร เจ้าการบัญชี เจ้าการบัญชี เท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ เท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ ยมมาบาล ยมบาล มนุษย์หนึ่ง สวรรค์หก สวรรค์หก พรหม20 องค์20 อบายภูมิทั้งสี่ อบายภูมิทั้งสี่ บัดนี้ บัดนี้ ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า สร้างกองการกุศล สร้างโครงการกุศ ผลถวายมหาสังฆทา ผล น ถวายมหาสังฆทาน แก่ภิกษุทั้งหลาย หมู่ใหญ่ บูใหญ่ ขอให้ถึง ขอให้ถึง แก่ท่านทั้งหลาย แก่ท่านทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้า ได้เอ่ยนามมาแล้วนั้น ได้เอ่ยนามมาแล้วนะ ไม่ได้เอ่ยนามก็ดี ได้เอ่ยนามก็ดี ตลอดกาลนานเธอญ อิตังทานากัมมังนิปปานาปัจจยโยนิจจังอิตังศีลกัมมังนิปปานาปัจจยโยหนตุโนนิจจังอิตังมังนิปปานาปัจจยโยหนตุโนนิจจังยังจินเจโกสารังกาตาปังกัมมังสัพเพหิกาตังปุญญังโนอนุโมตันโตสุนันโตทนโตเยเตวาสมิงคาเนทิขายุกาสัทธาหุนตุสัพพะสัตตานังสุขีอัตตานังปาริหารันตุมาตาปิตาตุปามุญจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาหุนตุตุขาปามุญจันตุสัพเพอะยาติกาสุขิตาปามุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพปิตาสุขิตาหุนตุตุขาปามุญจันตุสัพเพนะตาหุนตุตุขาปามุญจันตุสัพเพเทวาจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายาสุขิตาหุนตุตุขาปามุญจันตุสัพพะสัมปตินังตุโววันตามิพุทธังสัพพะเมโตสังฆามานะเม
พันติวันตามิธัมมังสัพพเมถ้ามีพันติวันตามิสังฆังสัพพังมีตุสังฆามาถ้ามีพันติวันตามิกุรุอุปัชฌาจะพังมีตุสังฆามาถ้ามีพันติวันตามิกัมมัฏฐานังสัพพเมตุสังฆามาพันติวันตามิอารัมเมภัทธาสีมายังสัพพเมตุสังฆามาถ้ามีวันตามิจิติยังสัพพังสัพพะทานิสุปฏิทิตาสาลีราธาทุกมหาปุติงพุทธะรังสาธานาคาโลกิเทวะโลกิพัมมะโลกิสุมภูติเปรังกาทิเปสาลีราธาตุโยกิสัทธาตุโยธาตุโยเจติยังคันธากุติงจตุราสิติสาสิธรรมะอันเตสัพเพสัมตาทเจติยังวันตามิสัพพะโสศรัทธาหมอบลงไปเนิ่ว่าตีนครูบาอาจารย์ตีนพ่อตีนแม่อยู่สองหน้าหอแทบตีนพ่อแม่แทบตีนครูบาอาจารย์วันตามิอันเตปาละตังกัมมะทะเมพันเตมยาปุญญังสามินาอนุโมมินากตังปุญญังไมหังตาตะปังสาธุสาธุโมทาหันหน้ามาทางนี้ก่อนที่จะลากันคณะศรัทธาทั้งหลายเอาไปใส่บาตรเรียบร้อยฟังพิกได้เป็นกัญโยมครูบาอาจารย์ก่อนบาอาจารย์ห้าบาทเสียก่อนกัญโยมแต่วันนี้พ่อหลวงธนิตนิสัตสุแก้วพร้อมกับลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์มาจากจังหวัดตรังนู่นน่ะเป็นเตรียมขนมเส้นปักไตน้ำยาอย่างดีป่าจากทะเลน้ำลึกอันดามันมรดกโจกปากของเราทั้งหลายจะลงศรัทธาพ่อหลวงกันเลยพระอาจารย์เอาศรัทธาเอาเวลาที่น้องๆคนแรกอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิครับสถานเราไปเข้าแถวที่เดิมนะครับที่เขาจองปุ๋ยข้าวบาทนิมนต์ลุกนะบาทแรกนี่ก็เป็นบาทสตังค์นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านครูสุเมธธรรมศิวีลงไปตั้งแถวนั่นเลยนะครับเนาะเป็นบาทแรกนะครับเป็นบาทสตังค์นะครับเป็นบาทสตังค์นะครับนิมนต์หันหน้ามาด้านนี้ครับมันครับหันหน้าขอดเกือบก่อนนะครับขอดเกือบก่อนใส่บาทนะครับเนาะถวายความเคารพนะครับนักรบคุณหิวการเฮานะครับเนาะพระปัคตะที่จองการบาทได้นะครับครับนิมนต์อาจารย์กรมเลยครับนิมนต์ครับนิมนต์ลงด้านล่างเลยครับพระอาจารย์กรรมที่มาช่วยงานวันนี้นิมนต์บิณฑบาต3แถวนะครับแถว1ถึงแถว3แล้วก็แถว4เดี๋ยวนั่งรอก่อนนะครับสักครู่หนึ่งจะให้แถว4นี่ไปรับภัตตาหารแถว1ถึงแถว3รับบิณฑบาตข้าวสารนะครับวันนี้ขอนิมนต์ท่านพระครูนะครับหลวงพ่อพระครูสุเมธได้นำพระคุณเจ้าบิณฑบาตพระเจ้าหน้าที่นะครับเดินตามหลวงพ่อไปเลยแล้วก็แถวที่1ถึงแถวที่3เจ้าหน้าที่ที่ดูแลลงแถวที่4นั่งก่อนนะครับเดี๋ยวกันนะให้แถว1ออกไปก่อนแถว1แถว2แถว3เจ้าหน้าที่ด้านโรงครัวนะครับเดี๋ยว
สักครู่หนึ่งจะปล่อยพระแถว4นะครับเพื่อไปรับภัตตาหารแต่ขอให้นั่งลงก่อนนะครับ ฟังท่านประธานนะครับ เสร็จแล้วคือวันนี้นะครับวันแรกที่จะต้องทำสังฆกรรมพระเจ้าหน้าที่ทุกรูปนะครับขอให้ไปรับภัตตาหารได้เลยนะครับมื้อนี้เป็นมื้อเพลนะครับขอให้พระเจ้าหน้าที่ทุกรูปไปรับภัตตาหารได้เลยหลังจากนั้นก็นำไปฉันนะครับรวมถึงครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาปฏิบัติธรรมด้วยนำกลับไปฉันแล้วเราจะรวมอีกทีหนึ่งในเวลา10 นาฬิกา10 นาฬิกานะครับให้มารวมที่ลานธรรมทุกสายบุญไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าหน้าที่หรือพระที่จะไปขอปริวาสตามโบสถ์ต่างๆนะครับขอความร่วมมือเวลา10 นาฬิกาตรงพบกันที่ลานธรรมนะครับทำความเข้าใจอย่างนี้แล้วเมื่อรับภัตตาหารเสร็จแล้วขอให้เดินเข้าด้านในเลยนะครับอย่าเดินลัดมาที่ศาลาใหญ่นะครับขอพระคุณเจ้านำพายานพาหนะ2 ข้างไปด้วยนะครับอย่ามาจอดตรงนี้เพราะเดี๋ยวจะต้องเดินกลับมาอีกนะครับหรือไม่เวลาที่ท่านมาเนี่ยท่านไปจอดไว้ตรงแทงน้ำก็ได้นะครับจะได้ไม่ต้องเดินลัดศาลาเอาตามนี้นะครับขอย้ายเสียงนะครับไปที่วิหารหลวงเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็จะปล่อยแถว4นะครับเตรียมตัวด้วยสักครู่หนึ่งครับขอบพระคุณครับท่านอาจารย์วีระได้จัดแถวพระสงฆ์ไปโปรดเมตตาศรัทธาญาติโยมรับบิณฑบาตเช้านี้ก็ต้องขอกราบขออภัยครูบาอาจารย์ทั้งหลายทุกรูปที่เวลานั้นล่าช้าไปเล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่าเป็นวันแรกก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางวันพรุ่งนี้เราจะเริ่มในเวลา7 นาฬิกานะครับก็ตามเวลาพรุ่งนี้7 นาฬิกาสัญญาณระฆังดังตอนเช้าก็รวมพลกันมานะครับแล้วก็จะเริ่มพิธีตามลำดับไปวันนี้ก็ครูบาอาจารย์ก็คงจะได้ไปลงอุโบสถนะครับฉันเสร็จเรียบร้อยก็ตามท่านอาจารย์วิระได้แจ้งบอกข่าวไปส่วนศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายหลังจากที่ใส่บาตรเรียบร้อยก็ตามที่ท่านพระครูสมเด็จธรรมเสวีได้แจ้งไปแล้วว่าถ้าญาติโยมมาฉลองศรัทธาของผู้ใหญ่คำว่าผู้ใหญ่นั่นก็คือพ่อหลวงนั่นนะทางใต้จะเป็นห้องพ่อหลวงว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็คือผู้ใหญ่บ้านพ่อหลวงผู้ใหญ่ธนิตศักดิ์สุขแก้วเปิ้นลูกจากวัดตรังขึ้นมาตรังนี่คือภาคใต้ภาคใต้นี่มีอาหารตีรสชาติจัดจ้านพอสมควรแกงไตปลาขนมจีนนี่แล้วก็วันนี้มีคำถามอยู่คำถามหนึ่งซึ่งท่านพระครูสุเมธบอกให้ญาติโยมว่าฉลองศรัทธาขนมจีนนี่ทำจากปลาทะเลน้ำลึกอันดามันนะโอ้ท่านพระครูโฆษณาจนหน้าชวนชิมมีคำถามอยู่ในใจว่าห่อไปได้ไหม คำถามหนึ่งอร่อยก็ห่อไปได้ไหมศรัทธาว่ากินอิ่มเนอะอิ่มที่ม่อนฤาษีนี่แต่เดี๋ยวจะต้องเดินทางไกลจากเมืองฝั่งก็มี
จากเวียงป่าเป้าก็มีนะเดี๋ยวสักกรรมถ้าครูบาอาจารย์ต้นไปลงโบสถ์แล้วก็จะได้เช็คระบบเสียงแห่งกรรมก็นิมนต์ท่านอาจารย์ศิริชัยได้อยู่ก่อนนะครับ ได้ดูแลเพราะว่าเสียงในพิธีนี่ชัดเจนแต่ว่าเวลาเราไปเชื่อมออกอากาศนี่สัญญาณมันก้องนะครับเสียงมันไม่เสถียรเดี๋ยวรอสักครู่เราก็จะได้เช็คกันกันที่มาจ้าเพราะว่าทีมงานเปิ้นถ่ายทอดที่ม่อนฤาษีก็เลยมาจ้าไปแต่ว่านี่บอกเพื่อเจ้าหน้าที่เปิ้นมาเตี้ยมเปิ้นก็ไม่ได้มาสักกรรมก็เลยทำให้การเช็คระบบนั้นช้าไปหน่อยวันนี้เดี๋ยวสักครู่ครับทางครูบาอาจารย์ไปลงอุโบสถถ้าวันที่เปิ้นพักผ่อนเราก็จะได้บ่รบกวนนะครับทางครูอาจารย์กรรมถ้าจะใช้เสียงก็นิมนต์เลยนะครับถ้าจะใช้เสียงนิมนต์เลยนะครับก็ให้สัญญาณได้นะครับไปแล้วเดี๋ยวอาจารย์เชื่อคุยที่นี่ประคับประคองไปก่อนเปลี่ยนกันเราก็จะตัดสัญญาณทุกวันก็คือเวลา 9 นาฬิกาเวลา 9 นาฬิกานี่คือเราจะปิดสัญญาณเพราะว่าใช้เครื่องเสียงตั้งแต่เช้าตรู่ตั้งแต่ตี 2 ตี 3แล้วก็พัก 9 โมงพักเครื่องจะได้พักอุปกรณ์ให้มันเย็นตอนค่ำก็เวลา 17 นาฬิกานะครับจะได้เปิดเสียงนะครับตามนิมนต์ไวสาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับตอนที่ยังเป็นพระปกติกันอยู่นะครับแต่ก็ขออภัยพระเถระที่อยู่ข้างล่างนะครับเราจัดแถวก่อนบางทีอายุพรรษาท่านก็มากเป็นสมณะมีสมณศักดิ์ร้องเป็นครูบาอาจารย์แต่ว่านั่งข้างล่างยังไงก็ขอกราบขอขมาลาโทษกันไว้ก่อนนะครับแต่ว่าหลังจากที่เข้าอุโบสถสวดเข้าปริวาสกรรมแล้วถือว่าพวกเราเป็นพระกรรมารหัสเป็นพระลูกกรรมฝ่ายผู้ควบคุมเรียกว่าพระปกตักาจารย์นะครับแบ่งเป็น2 ฝัก 2 ฝ่ายถือว่าเป็นการทำสังฆกรรมอย่างหนึ่งตามพระบรมพุทธานุญาตที่ให้พวกเรามาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมการเข้าปฏิบัตินั้นการขอปฏิบัติก็อยู่กันเพียง3 ราตรีหรือว่า3 คืนนะครับหลังจาก3 คืนแล้วนั้นก็เข้าสู่พระมนัสสจาริกะขอมานับเพื่อจะประพฤตินะครับให้ครบ6 ราตรีด้วยกันหลังจากนั้นเมื่อครบ6 ราตรีแล้วก็สวดออกอีกหมายว่าสวดออกอัมพานกรรมนะครับยกขึ้นสู่เป็นพระปกติต่อไปนะครับการทำสังฆกรรมนี้มีอยู่3 ช่วงวาระด้วยกันอย่างพระเราเป็นพระภิกษุก็รู้กันทราบกันอยู่ดีอยู่แต่ว่าทางสังฆกรรมทางสงฆ์เนี่ยชาวบ้านก็เรื่องหักไม่ค่อยจะรู้ไม่ค่อยทราบแต่ว่าท่านใดที่เคยบวชเป็นพระภิกษุมาก่อนเคยชายไทยตามปกติแล้วเนี่ยเมื่ออายุครบ21 ปีจะต้องบวชเมื่อบวชแล้วก่อนจะลาสิกขาลาเพศไป
จะต้องมาชำระมาเข้าปริวาสกรรมเสียก่อนให้มันบริสุทธิ์ผุดผ่องเมื่อสิกขาลาเพศไปก็ไม่ได้เอาผิดศีลผิดธรรมออกไปด้วยอย่างนี้เป็นต้นทำให้เกิดความบริสุทธิ์แก่ตนเองดังนั้นรวมแล้วก็ความจริงแล้วมัน9 ราตรีด้วยกันแต่ว่าคิดเป็น10 ราตรีเพราะอะไรเพราะเมื่อวันที่เราออกอภารกรรมแล้วเนี่ยก็เราจะอยู่อีกคืนนึงเพื่อให้เป็นนาบุญเป็นเนื้อนาบุญให้แก่ญาติโยมที่ช่วยสนับสนุนอุปถัมภ์ตั้ง9 วัน 9 คืนเมื่อได้เจอพระที่บริสุทธิ์ผุดผ่องแล้วเป็นเนื้อนาบุญที่ดีแล้วเป็นเนื้อนาที่ดีแล้วเนี่ยเป็นเนื้อนาบุญแล้วญาติโยมก็อยากจะทำบุญเพื่อให้เกิดเป็นพระบุญอันสูงส่งอันยิ่งใหญ่นักปราชญ์ครูบาอาจารย์นักเปรียบถึงว่าเมื่อออกอภารกรรมเรียบร้อยแล้วบริสุทธิ์ผุดผ่องมีอานุภาพเปรียบเทียบได้กับพระอรหันต์หรือว่าพระอนาคามีทั้งหลายที่ออกจากนิโรธสมาบัติแล้วใครได้ครับบุคคลใดหรือว่าบุคคลผู้ใดที่ได้ทำบุญกับพระอริยเจ้าที่กำลังออกนิโรธสมาบัติแล้วเนี่ยเพราะว่าจะได้เกิดพระผลบุญอันยิ่งใหญ่มีผลมากมีผลมากมีบุญมากการได้ทำบุญกับพระที่เข้าอยู่ปริวาสกรรมก็ดีวันสุดท้ายถือว่าได้พระผลบุญมากมีอานิสงส์มากเช่นเดียวกันเปรียบประดุจเราได้ทำบุญทำทานทำบุญกับพระอริยเจ้าที่ออกนิโรธสมาบัติฉะนั้นอันนี้โบราณอาจารย์ครูบาอาจารย์ต้องเปรียบเทียบไว้อย่างนั้นนะครับดังนั้นพระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์ทุกรูปเมื่อออกจากปริวาสกรรมแล้วก็อยากจะให้อยู่สักคืนหนึ่งอีกราตรีหนึ่งเพื่อจะได้เป็นเนื้อนาบุญให้แก่คณะสัตยาญาติโยมชาวบ้านปากกลางสามัคคีก็ดีชาวบ้านในรอบอำเภอใกล้เคียงอย่างเช่นว่าอำเภอตั้งแต่อำเภอเมืองอำเภอหางดงสันปะตองแม่วางสันปะตองสารพีมาวัดถึงจังหวัดลำพูนลำปางเชียงรายอำเภอทางเหนือก็ทางใต้ก็ตั้งแต่อำเภอดอยหลอกจอมทองดอยหลอกเป็นต้นไปจนถึงอำเภอฮอดองค์ฝอยดอยเต่าจะได้มาร่วมทำบุญในวันนี้ด้วยในช่วงระยะนี้ในช่วงที่ครูบาอาจารย์พระภิกษุสงฆ์นะครับต่อไปก็อยากให้อ้อมนะครับเราจะไม่เดินลัดตรงนี้นะต่อไปเนาะขอความกรุณาเราจะไม่รับครับเราจะไม่รับแต่นี่มดถ้าจะมาเอานี่ก็อ้อมเอาเมื่อพระคุณเจ้าเด้อเปิดตักบาตรอย่างเรียบร้อยแล้วจ้าครับนิมนต์ไปก่อนนะที่จะสัญญาณอะไร9 โมงท่านอาจารย์มาทรงชาติเจริญพรอันนี้ก้อนน้อยก้อนหนามาช่วยกันที่งานเนี่ยเห็นไหมวันนี้ตุลุงเชื้อตุลุงพงศกรกู้ไทยจะได้เนี่ยไม่ได้กู้ไทยได้เดี๋ยวฝรั่งก็กู้ได้เนี่ยฝรั่งนี่ก็กู้ได้ก็งูกับป่าเนี่ยมันจะเก่งอะเนาะโอ้ไทยก็ได้แต่ว่ามันก็บางครั้งบางคำก็แลกไปเด้อพ
แรกไปเลยพ่อนะเราเป็นอย่างเดิมแล้วเรียบร้อยแล้วพระเจ้าต้องตักบาตรเรียบร้อยแล้วเนี่ยคณะสถาเป็นขยมด้วยห้ามปิ๊กนะห้ามปิ๊กนี่ใหม่หัวไว้เลยเป็นขยมเนาะก็เป็นขยมกับต่อเด้อนะพระพิธวันถ้าทำรายการต้นตักก็บอกกันเด้อไม่โม้คนเดียวเราเลยปกติแล้วสัญญาณเนี่ยทุกวันตั้งแต่ตี3จะถ่ายทอดเสียงออกสถานีวิทยุนะครับแล้วก็อาจจะถึงเวลา 9 นาฬิกานะครับส่วนภาคตอนเย็นก็จะถ่ายทอดเสียงออกวิทยุตั้งแต่เวลา17 นาฬิกาจนถึง 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนะครับแล้วก็ถ่ายทอดทางFacebook ไลฟ์ด้วยของFacebook คลื่นของฝายหินวัดฝายหินวัดฝายหินอำเภอวัดฝายหินตำบลสุเทพเนาะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่อันนี้ถ่ายทอดเสียงวิทยุในคลื่น 104.50 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็หลายสถานีที่ได้ลิงก์สัญญาณไปเช้านี้ก็ขออภัยญาติโยมด้วยเด้อที่ฟังวิทยุเสียงมันก้องมันขาดพ้องเสียงมันก้องมันขาดเพราะว่าต้นมาตั้งเครื่องกระตับรูเนาะแล้วก็ไปเชื่อมต่อกับเครื่องเสียงเครื่องกระจายเสียงของวัดพอดีมันไม่ค่อยเสถียรก็ต้องปรับปรุงกันอย่างท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนาวิกรมว่าเมื่อกี้เนี่ยนะเมื่อมันกล้องวันนี้ก็เลยก็ตัดไปพ่อตัดเปิดเพลงนี่เปิดเทปวิทยุของเป็นเทพธรรมะไปเนี่ยก็มีบางสถานีเนาะก็เป็นอย่างก็เดี๋ยววันนี้ปรับลงวันแรกอยู่วันแรกอยู่มันก็มีปัญหาข้อธรรมดานอกของการวันแรกเพราะว่างานหลายที่หลายตังตั้งแต่งานตั้งแต่ออกพรรษามาเนาะเครื่องย้ายไปย้ายมาย้ายไปย้ายมาปรับตัวตลอดเพราะเครื่องเสียงแต่เครื่องเสียงมันเหมือนกันคนก็ใช่คนเดียวกันบางทีเครื่องนี้แบบนี้ดีแบบปรับกันไปเข้าไปเจ้าหน้าที่เราจะไปปรับเพิ่มวันแรกเกิดก็ลงมาได้ซ่อมเพิ่มหมดแต่ก็พี่ตะวันให้ยังไงก็ครับก็จะตัดสัญญาณกับบอกเรื่องถ้าอย่างนี้ครับบอกก็ตัดไปอย่าอุ้มไปเรื่อยๆเนาะตัดแล้วนะถ้าตัดแล้วก็จะยุติการย้ายเสียงแต่เพียงเท่านี้ก่อนจะเดินวนคณะสนาเรื่อยๆประกาศตัดไปนี่อุ้มเล่นกันเรื่อยๆกินข้าวกันเด้อคณะสนาทุกเจ้าตักบาตรเรียบร้อยแล้วอีกเรียบร้อยทุกเจ้าตักอาหารลงไปสังฆาเขาเด้อจะให้เหลือจะไปเพื่อเหลือมันเสี่ยงอาหารที่มันกินให้มันหมดให้มันอิ่มกองทัพเดินได้ด้วยท้องบุญก็ได้ไส้กระเต็นคนว่าหรอกบุญก็ได้ไส้กระเต็นม้วนบุญเราจากพระบรมสมเด็จว่าม้วนบุญกันโอ้โหไปเลยเนี่ยผมโม้ไปเลยโม้ไปก่อนแล้วกันตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสัญญาณเพื่อรอหน้าจากนาสมชาติไปไหนมาปิดรายการได้หรอเวลาไปใส่บาตรอยู่กันท่านเมื่อกี้ครูบาสีเมืองชุดแดงชุดครูบาสีเมืองเมื่อกี้มาใส่บาตรเนาะอันนี้ของอาจารย์บรรยงว่าไหมว่าครับครูบาสีเมืองใส่บาตรเรียบร้อยแล้วกันมาบอกเห็นไปก็ได้เนาะวันนี้เปิดโอกาสมาแล้วนะแล้ววันนั้นวันหลังที่ขอนี่วันหลังมาพูดเลยไปเนี่ยหยุด10 วัน 10 คืนเขาว่านอกจากครูบาอาจารย์ที่ออกวิทยุในเครื่องสีขาวพระนักจัดรายการทุกเรื่องทุกตน
ถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วมีเวลาว่างออกวิทยุตอนเช้าตี 3 ถึง 9 โมงตอนเย็นก็5 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มเนาะแล้วก็ขอบคุณท่านอาจารย์พระโพวิศวะวรกิจโจผู้อำนวยการเจ้าของวิทยุรุ่นวิทยุวัดฝ่ายหญิงตัวนะครับที่เมตตาถวายโอกาสถวายเวลานะถวายเวลาให้กับวัดม่อนฤาษีเกี่ยวกับถ่ายทอดเสียงถ่ายทอดเฟซบุ๊กไลฟ์ได้ท่านอาจารย์คนบอกว่าโอ้เมตตาท่านอาจารย์พระโพวิศวะคนถ่ายทอดเพื่อกำหนดการไปเรื่อยๆอยู่ลูกเอากันไปเนาะคือครูบาอาจารย์ประชันเข้ากันเนาะจัดเข้าเสร็จแล้วจะต้องไปเข้าโบสถ์อย่างนั้นวันนี้นะเราจะว่าเข้ากันง่ายๆเด้อทุกเจ้าเข้าก็ยากเหมือนการเข้ากับโซสานักกรรมถ้าไปเที่ยวกาตามป่านี่การเข้ากรรมอย่างลูกขมูลบ้านเฮาเนี่ยเข้าก็เข้าเลยนั่นแหละแบ่งซุ้มเป็นซุ้มเป็นซุ้มนี่ทุกเจ้าปริวัติกรรมนี่ก็น้องว่ากรรมหลวงแยกแต่บวชใหม่นะแล้วก็เวลาจะจับก็จะว่าจับได้ง่ายๆไม่ใช่แผ่จับก็ได้นะไม่ใช่แผ่จับก็ได้เวลามาสวดตอนสวดเข้าอย่างน้อยทุกเจ้าต้องมี4 รูปเนี่ยเป็นองค์สวดเป็นกรรมวาจาจารสวดเข้าสวดออกแต่สวดออกอภารกรรมเนี่ยอภารกรรมนี้ต้องใจสาวทุกเจ้าเศร้าเอตตนนะถ้าไม่ได้เศร้าเอตตนนี่ออกมาได้ซับตนออกมาได้ออกกรรมมาได้กรรมติดตัวไปอยู่เอามาหายกรรมนั้นยังอยู่กรรมนั้นยังอยู่จนกว่าจะต้องไปประพฤติจนครบทุกมัน6 ราตรีเสร็จแล้วต้องใจทุกเจ้าเศร้าเอตตนการบวชทุกเจ้าใจทุกเจ้าแค่5 ตนถ้าว่าเป็นว่าปตันตะชนบทเนี่ยวันนอกวันนาเนี่ยทุกเจ้าไปได้แต่เราก็ขอมาได้สัก5 ตน 10 ตนอย่างนี้เป็นต้นอย่างน้อย10 ตนถึงบวชเป็นทุกเจ้าได้แต่ว่าอภารหกรรมเนี่ยต้องใจทุกเจ้าสวดออก21 ตนถึงจะเป็นตนเป็นองค์เป็นที่องค์บริสุทธิ์ผุดผ่องได้ต้องใจทุกเจ้า21 ตนงานถึงจะออกไปเนี่ยถือว่ายากกว่าบวชใหม่ยากกว่าบวชใหม่การเข้ากับนี่นะดังนั้นเมื่อเรามีโอกาสเนี่ยมาทำบุญอย่างนี้ทุกเจ้าตะวาที่ลงทะเบียน176 รูปส่วนอาจารย์กรรมประกันอาจารย์มีแล้ว31 รูปรวมแล้วเป็น115 รูป116 รูปเนาะ16 รูปที่จะต้องการตกเล็กเลยในเรื่องแล้ววันนี้ที่มาได้ลงทะเบียนเพื่อจะได้เพื่อต้นมาแต่ว่าเมื่อไหร่หลังจาก6 โมงแล้วตะกี้มาแจ้งความจำลองว่าผมจะมาลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้ต่อมาได้ทั้งวันยังเข้าได้อยู่เพราะว่าสวดไปเรื่อยๆสวดจนหมดทุกตนมีกี่ตนต้องสวดหมดถึงจะครบเมื่อครบแล้วพอสมาทานเข้าปริวาสกรรมตอนเมื่อไรครบปริวาสังสมาธิยามีนะบอกจบอันนี้ไผ่มาถึงไปเข้าละคุณเขาคุณว่าสิมึงมาอู้กันหน่อยแต่เจ้าประชาสัมพันธ์อนุโมทนาญาติโยมยังแบบโยมตลอดยังมีอยู่มาทำให้จะไปกลับไปอู้เตอได้เลยไปอู้ไปสัมภาษณ์นะผู้ไหนบางโครงการพวกอย่างมันก็ได้เนาะรับฉันข้าวยังแล้วครูบาเป็นอย่างนั้นครูบา40,000 เท่าประชันก็ได้เนี่ยเพราะไหนพวกเข้าได้7 วัน 15 วันก็เป็นอย่างนั้นเนาะ
เนี่ยไม่ได้ความเมตตาเนี่ยนักว่าท่านรับจากนายการรายการวิทยุมาจากเชียงรายนะเป็นลูกศิษย์ลูกหาครับว่าครูบาบุญชุ่มนะเนาะอะไรนิมนต์ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วกู้ไปเรื่อยๆก่อนกู้ไปจะเป็นว่าก็มีแต่ทำอะไรได้กันคะแนนกู้ยุ่งเวลาตัวชั่วโมงครับตอนนี้ภิกษุสงฆ์องค์ข้าเจ้าที่ได้มาเข้าปริวาสกรรมการน้ำมนต์ที่นี้จำนวนที่ลงทะเบียนแล้ว210กว่าลูกที่มายังไม่ลงทะเบียนก็เดียวฉันเช้าเสร็จก็นิมนต์ลงทะเบียนได้ถ้าญาติโยมตอนนี้พระสงฆ์ผู้ที่มาเข้าประพฤติวัดปฏิบัติธรรมเข้าปฏิวัติกรรมรับบาตรที่ศาลารับบาตรแล้วก็จะไปฉันที่โคตรไผ่โคตรมันท่านอยู่โคตรใดท่านก็จะไปฉันที่หั่นแล้วก็มีโยมจากภาคใต้ได้นำขนมจีนน้ำยาป่าเข้าใจว่าอันเป็นของภาคใต้เลยตรงเอามาถวายพระสงฆ์ผู้มาเข้าปฏิวัติกรรมแล้วก็จะถาญาติโยมที่ได้มาร่วมบุญตัวได้รับประทานอาหารกันรับประทานขนมเต้นกันพ่อหนานวันนี้ครับพ่อหนานอาจารย์พ่อหนานอาจารย์วันนี้ครับก็จะถาญาติโยมเอาเนอลองจิ้มพอมันจะเหลือขนมเส้นบ้านเฮาพอนี่นะแล้วก็พิจารณาดูว่าความอร่อยความเผ็ดเค็มมันเป็นจะใดก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพที่ได้นำขนมเส้นหรือว่าขนมจีนภาษาไทยว่าขนมจีนภาษาเหนือเรียกว่าขนมเส้นภาษาอีสานเขาเรียกว่าข้าวปุ้นข้าวปุ้นก็ลองรับประทานดูลองชิมดูส่วนครูบาอาจารย์ที่มาวันนี้ที่เข้ามาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมปริวาสกรรมวันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอันประเสริฐที่พระสงฆ์ของพระเจ้าทุกสารทิศมาจากภาคใต้ก็ดีก็มีมาจากภาคกลางอีสานก็มีจตุรทิศที่ทั้งสี่มารวมชุมนุมกันอยู่ที่นี่บางผู้บางท่านก็มีอายุการพรรษาที่สูงอยู่แต่ออกมาเป็นพระลูกของพระอ่างลูกวัดลูกกำเป็นพระลูกกำก็วันนี้เป็นวันแรกหลังจากที่ฉันเสร็จทำภารกิจส่วนตัวเสร็จก็จะได้เข้าอุโบสถสวดจติสวดคืนนี้จะได้ราตรีหนึ่งก่อนต่อไปก็จะได้ปฏิบัติธรรมกันทุกค่ำทุกเช้าและกลางวันอันนี้ก็คือปฏิวัติกรรมคนเมืองเหนือล้านนาเพราะว่าเข้ากรรมหลวงคนภาคกลางเพราะว่าปฏิวัติกรรมฉะนั้นวัดบ่อฤาษีที่นี้ซึ่งก็ได้จัดมาเป็นประจำทุกปีแล้วก็มีทานบุญญาติโยมผู้ใจบุญใจกุศลว่ามาจากอำเภอเมืองฝางอำเภอฝางหลายๆอำเภอเวียงป่าเป้าอำเภอใกล้เคียงและต่างจังหวัดก็ได้มาร่วมทำบุญตั้งแต่ดอกว่างานส่งน้ำพระเจ้าทันใจสวดอิติปิโส108 จบที่วัดประธานเจริญของท่านพระครูอภิวัตรพระนิคมหรือว่าพระอาจารย์บรรยงตอนเจ้านี้อาตมาภาพก็ได้นำวัดสวดมนต์แล้วก็ได้มาคนท้องก็ได้มาชวนคณะญาติโยมมาร่วมทำบุญใส่บาตรพระสงฆ์200 กว่ารูปแต่ที่จะมาเดินทางมาแห่งก็ยังมีอยู่ปีนี้ก็คงจะ300ขึ้นไป300 ลูกตนฉะนั้นใน
วันนี้ถือว่าเป็นเวลาโอกาสที่เราท่านทั้งหลายนั้นจะได้ร่วมกันทุกวันท่านใดที่ว่างจากภารกิจหรือว่ามีจิตเจตนาศรัทธาจะร่วมทำบุญมาถวายพระทหารเพลพระทหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้ที่เข้ามาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมปฏิวัติกรรมที่วัดม่วงหรือที่นี้ก็ขอเจริญพรได้เลิกในส่วนบุญส่วนกุศลนั้นก็พัฒนาเอาอันนี้จะมาว่าขอยุติก่อนเลิกเดี๋ยววันนี้มีสายเข้าจากการอนุโมทนากับครูบาอาจารย์ทุกส่วนทุกองค์นะครับครูบา40,000ว่าแต่ความวัดสันปูทองเนาะสันปูทองทางแม่กระจานก่อนเนาะจากวัดเจียงไฮ้ได้ป่าคณะศรัทธามาร่วมทำบุญตักบาตรกันในช่วงเช้านี้กับตอนเดียวก็ประหยัดป่าสถาปิกมาเห็นเนาะ10 วัน 10 คืนวันไหนบ้างวันไหนก็มากันเนี่ยป่าสถามาตัวอย่างครูบาอาจารย์ที่เป็นนักจัดรายการวิทยุเมื่อได้ยินทราบได้ยินข่าววัดอ่อนฤาษีมีการเข้ากรรมหลวงหรือข้อปฏิบัติกรรมทุกปีนี่ก็พระเจ้าก็ทำกว่า300ตั้งแต่จัดมาปีนี้เป็นปีที่33ความจริงมันต้อง34-35แล้วแต่ว่าในช่วงสถานการณ์โควิด19มาก็ย้ำไป2 ปีเพราะว่าทางราชการต้นเพื่อมีการชุมนุมเกิน5 คน 10 คนอย่างนี้เป็นต้นเพิ่นก็เลยมาขอร้องสำหรับการเข้ากรรมหลวงของวัดมฤษีนี้ทุกเจ้ามีจำนวนนักเมื่อ10 ปีแรกที่จัดเนี่ยทุกเจ้าเราทำกัน700-800 คนสูงสุดถึง 1,200 กว่าคนเต็มลานนี่ละตอนนี้มีเกินลานทำนี่แหละทุกเจ้ามาจากทั่วสารทิศรู้สึกว่ามาจากมาเลเซียก็มีมาจากประเทศลาวแล้วก็ประเทศพม่าก็มีเด้อกดเข้าไม่ใช่ธรรมดาที่มาเข้านี่นะมาเกือบทุกจังหวัดของประเทศไทยเนี่ยก็เดียววัน2 วันเนี่ยจะรับทราบข่าวว่ามาจากจังหวัดไหนพ้องจังหวัดนั้นที่ต้นจังหวัดนี้ที่ต้นเนี่ยเข้ามาเรื่องไปคอมพิวเตอร์แล้วก็คนหลังมาปุ๊บเนี่ยมันจัดเลยจังหวัดเชียงใหม่ที่ต้นจังหวัดที่ต้นเนี่ยมีไผ่พ้องเนี่ยรู้เลยมาจากวัดไหนอย่างเงี้ยอันนี้อย่างที่ตะกี้อาตมาภาพได้บอกว่าจัดงานการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมเนี่ยเราจะว่าจัดได้ง่ายๆเราจะว่าจัดเสร็จแล้วทำบุญตักบาตรเสร็จแล้วก็ปิ๊กพุทธเจ้าก็ปิ๊กวัดปิ๊กจอมมดชาวบ้านก็ปิ๊กวัดก็ใหญ่นะเพื่อนมีกิจกรรมตลอดทั้งวันจะได้พักกับช่วงแค่เวลาฉันข้าวต้มเสร็จแล้วเนาะฉันข้าวต้มเสร็จแล้วตื่นตี 3ตีละครั้งตี 3ตี 3 ถึง 4:03 เกินตี 3 เกินพร้อมกันแล้วก็วัดสมาทานวัดครั้งหนึ่งทุกตนต้องมาขาดตนใดตนหนึ่งมาได้การเข้ากรรมนั้นมาได้ทันทีขาดทันทีทุกเจ้าที่มานี่ต้องมาครบทุกตนที่อยู่ในวัดมฤษีต้องมาครบทุกตนเพราะว่าเป็นถ้ามีกรก็ต้องมากรนับเลยขาดใครบ้างนะครับให้อันจะดำเนินการได้เลยขาดใครบ้างอาจารย์กรรมขาดใครบ้างลูกกรรมขาดใครบ้างขาดแม้ตัวเดียวก็ไม่ได้ต้องต่อยกันเมื่อพร้อมแล้วก็สมาทานวัดบอกวัดกันบอกวัดเสร็จเรียบร้อยในเวลาประมาณบอกว่าเสร็จแล้วก็ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็นั่งฟังเทศน์ฟังธรรมจนถึงสว่าง6 โมง
ตี3 ถึง 6 โมงคือก่อนญาติโยมเสร็จเรียบร้อยคือก่อนเสร็จเรียบร้อยไปตักข้าวต้มมาฉันเดี๋ยวไปตักมาตั้งแต่พ่อเนี่ยคนโอ้นี่ยังไม่ได้ฉันแน่ตักข้าวต้มมาฉันฉันเสร็จเมื่อเวลาชั่วโมงตีละครั้งอย่างแรกมารวมตัวกันเนี่ยรวมตัวกันที่การทำเพื่ออย่างเพื่อจะมาโปรดเพื่อก่อนญาติโยมมาสมาทานกรรมฐานนั่งเพื่อโยมเป็นเนื้อบุญเนื้อนาบุญให้โยมเมื่อโยมทำสัตราศาสนาพิธีไหว้พระทับสิงอย่างเรียบร้อยความสัมโมทนียกถาความเทศความนำเรียบร้อยออกบิณฑบาตออกบิณฑบาตเสร็จประมาณเมื่อฉันเสร็จอย่างเรียบร้อยเสร็จเนี่ยประมาณ9 โมง8 โมงอันนี้บิณฑบาตแค่เกินเดียวนะศาสนามันถึงไวอย่างนี้เพราะว่าอย่างวันนี้เป็นวันแรกที่จะเข้ากับที่ต้องไปสวดลงอุโบสถเลยต้องตัดพระเจ้าที่บิณฑบาตแค่100 เดียววันนี้เนี่ยที่เหลือไม่ได้บินที่เหลือไม่ได้บินรอรับบาตรอย่างเดียวบิณฑบาต100ก่อนเซต100นั่นตักบาตรเซต100ปกติแล้วประมาณ9 นาฬิกา 9 โมงประฉันเซตเรียบร้อยฉันเซตเรียบร้อย11 โมงครึ่งตีละครั้งหรือว่าตีละครั้งรวมตัวกันมาอย่างมาปฏิบัติธรรมกันต่อเตี้ยงสมาทานไหว้พระเสร็จวางเทศนั่งปฏิบัติธรรมกันปฏิบัติธรรมกันถึงกี่โมงถึง3 โมงการนั่งสมาธิการเดินจงกรมเอาถึง3 โมงจาก3 โมงเสร็จเรียบร้อยเลี้ยงน้ำปานะเมื่อจากน้ำปานะแล้วนิมนต์ท่านเลิกไปพักไปอาบน้ำอาบแพทย์ชั่วโมงหนึ่ง4 โมงอะไร4 โมงครึ่ง4 โมงครึ่งตีละครั้งรวมตัวกันแหละรวมตัวกันเพื่อไหว้พระทำวัดสวดมนต์เย็นกันต่อจากทำวัดสวดมนต์เย็นฟังเทศน์ฟังธรรมจนถึง3 ทุ่ม9 นาฬิกา 9 โมงเมื่อคืนจาก9 โมงเมื่อคืนเลิกสมาทานวัดออกวัดเรียบร้อยกลับที่กดที่เต็นท์ที่พักเมื่อพักแล้ว10 นาฬิกาตีละครั้งเป็นเงียบเสียงห้ามใช้เสียงอะไรห้ามห้ามพูดห้ามจากกันครูบาอาจารย์ที่จะมาลงทะเบียนนะครับเดี๋ยวไปรอที่เต็นท์นะครับไปรอที่เต็นท์ด้านหน้าที่กองอำนวยการนะครับเจ้าหน้าที่ที่ไปรับจดลงทะเบียนนะครับให้ไปนั่งประจำตำแหน่งนะครับให้นั่งประจำตำแหน่งแล้วก็พระคุณเจ้าที่มาตอนเมื่อวานเย็นยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็มาลงทะเบียนได้หน้าตอนนี้ได้เลยเสร็จแล้วที่ถึงไหนเมื่อบอกว่า10 โมงนี่ตีละครั้งแห้งได้เสียงควายของมันมีทุกเจ้าบางปีทุกเจ้าเป็น600-700 ตัวในสถานอาตมาภาพผมว่ามันเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ใจของพระธรรมวินัยปกติแล้วคนเฮาอยู่กันหลายๆสัก100-200 10 คน 20 คนขึ้นไปมันเสียงกันอย่างนกออกทางหนึ่งแต่ทุกเจ้าในตีละครั้งก้อยมีเสียงได้ยินเสียงยังเสียงจี้หินนะวิ่งว่องตัวเจ้ามีเป็นหลายร้อยตัวเงียบปิ้งหรือว่าหายกันหายเจ้าปูกันนี่แหละหรือว่าได้กราบพระราชนานิมนต์มาสร้างบารมีสวดอิติปิโส108 ยกมือทำน้ำมนต์คือบรรดาญาติโยมเขาเรียกว่าการเสริมสร้างบารมีแสดงว่าอินทรีย์ยังอ่อน อินทรีย์ยังอ่อนอยู่ต้องมาทำคือต้องมาสร้างเสริมบารมีเราทุกเจ้าพระสงฆ์ที่เพิ่นมาเข้ากับงานข้าผ่ายมาอยู่ในกฎกติกาเมื่อวานนั้นเนาะกฎกติกาการเข้ากับหรือว่าปฏิบัติฟังครูบาอาจารย์
ผู้ควบคุมก็ต้องโดนมาเสริมบารมีขึ้นมาแล้วแต่อันนี้แล้วแต่ที่สถานที่ใดๆที่จะพ้นจับเมื่อพ้นจับที่ไหนก็กติกาหรือกติกาของวัดเนาะส่วนกติกาของพระธรรมวินัยมันมีอยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องของพระเจ้าแต่กติกาเพื่อความสวยงามเพื่อความเป็นความระเบียบเรียบร้อยของหมู่คณะก็เป็นกฎกติกาของสถานที่นั้นนี่เอาละเวลาพักนอนคือเวลาอย่างเวลา10 นาฬิกาถึงตี 3เท่านั้นเดี๋ยวผมรับบัตรนะอันนี้คือเวลาพักผ่อนจริงๆแต่ว่าการรุ่งการตรวจก็กลับมานอนเด้อก็นั่งสมาธิคุณหูนั่งสมาธิคุณหูเดินจนคงจนตาโค้งถ้าแบบมันจะพอเลยก็พอเลยมันลักพออะไรก็คือนี่แน่มันมีเสียงอู้กับตัวนี่แน่ทุกเจ้ามันอู้กันนะฮะหันเนี่ยโคนรกเรื่องมือใหญ่เลยอยู่กระเด็นกับเก่าเนี่ยเรียกหลอกสอกเสร็จอันนี้คือเป็นความอัศจรรย์อัศจรรย์ของพระธรรมวินัยบางคนบางท่านเชื่อเราโอ้ถ้าแบบเชื่อเตะที่ว่าเราขึ้นมาพอก็เป็นท่านเตะเลยเอาวันนี้เชื่อขนาดเชื่อขนาดเราพูดเอาอันเตะทุกเจ้ามาขอพูดวัดปฏิบัติธรรมกับเตะอย่างนี้นะต้องอยู่ที่คำควักสองฝ่ายช่วยกันก็คุมราคือสังฆกรรมส่วนนี้ให้มันรุ่ล่วงเราก็คณะสัตยาเราตัวก็ได้ภูมิใจแต่ที่ก็เจอพ่อหลวงอุทิศใจเป็นพ่อหลวงบ้านเฮาเนี่ยบ้านปากตังสามัคคีพ่อหลวงเอกรินชัยศิษย์ที่ก็มาเจอกับนี่พวกนำป่าคณะสัตยาเจ้าบ้านเราบ้านไหนจะมีความสามัคคีกันนั้นมันอยู่ที่ผู้นำนี่แหละสำคัญถ้าผู้นำมันพอเข้าวัดพอเข้าวามันนำเข้าวัดเข้าวามันนำคณะสัตยาช่วยวัดช่วยวาในโจ๊กข้าวทุกเจ้าก็แยกได้คือเนาะจะต้องอาศัยบรรดาคณะสัตยาเนี่ยผู้ฟังก็ดีคณะสัตยาที่เป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ยอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยต้องรวบรวมกันพูดถึงว่าพุทธบริษัท4มีภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกานี่นะคือจะเป็นกลุ่มได้ถ้ามารวมตัวกันถ้ามาเข้มแข็งทุกเจ้าก็ว่าเข้มแข็งผู้นำผู้ใหญ่บ้านก็หลวงไปเข้มแข็งศรัทธาก็เข้มแข็งทำอะไรจับอะไรใครว่าใครจับได้ก็เอาลองดูเนาะอันนี้เข้มแข็งมา30 กว่าปีแล้วอันนี้แล้วมันจะลดอันนี้ตัวเก่ามันจะมีการศรัทธาบ้านก้อนฤาษีศรัทธาในเมืองอย่างที่แม่นัทนันก็มาแม่สิรินทิพย์อยู่กรุงเทพก็ยังมานี่คณะศรัทธาจะพัดตรังมาแต่ที่ครูบาศรีมูลมาจากไหนแม่ขจารยังไงวะแล้วแต่ว่าท่านอาจารย์มหาสมชาติปาคณะศรัทธาพุ่นเจียงใครวะลำปางแล้วลำปางมาถ้าไม่ได้มาหัวประตามกับมาเมื่อวานนี้แต่ถ้าใกล้ๆอาจจะมานอนที่บ่อฤาษีสักคืนก็ได้แล้วปามาเรื่องครูบาอาจารย์ที่ฟังวิทยุอยู่หรือว่าคณะศรัทธาที่อยู่ทางบ้านเมื่อได้ยินเสียงจวนกันมาก็คุมรุมรากันมาอันนี้เป็นไงแม่เป็นวันขนมจีนน้ำยาป่ามาจากตรังเป็นไงบ้างที่ถ้วยหมดหรือยังผู้ใหญ่โอ้โหคนสั่งด้วยไอ้ยาไม่ใช่ธรรมดาใครเขาอยากกินกันมาเด้อหมดหรือยังกับหมดกับข้าวกับปลาเนี่ยที่หมู่เฮาทั้งหลายช่วยกันสนับสนุนคุ้มคำจูพระบวรพุทธศาสนาช่วยกันว่าอะไรโยมอย่างโทรศัพท์ถ่ายไปแล้วก็ลองฟังอาจารย์มหาสมชาติ
มีไหนอีกันโทรศัพท์อ๋อพุ่นลองพุ่นไปฉากพุ่นเดี๋ยวมาแล้วอาจารย์มาเดี๋ยวคณะแสดงต้องการพบเด้อตอนนี้กำลังอู้ไปเรื่อยๆนะอาจารย์มาอันนี้มาต่อด้วยกันผมจะได้ไปสั่งข้าวว่าได้โยมโอ้ตายแล้วค่ะข้าเจ้าลืมคนตายแล้วครับหลวงพ่อโสภารอนี่แป๊บนึงนะหลวงพ่อโสภาผมลืมไปเมื่อสั่งข้าวเสร็จเอามานี่เลยเนอะไปงานศพหน่อยบ้านเลยรอลืมไปโอ้มันเมายุ่งได้โยมมันมารอนี่เนอะโยมรออยู่นี่เดี๋ยวประกาศแล้วเดี๋ยวมาเนี่ยคณะสัตยาคนนิมนต์ไว้ครับโยศไว้ก็ได้คนมาห้ามเรานึกได้เอาลงจะมาชาติเดียวนิมนต์ต่อผมกันคนออกรายการเดี๋ยวมันก็มองว่าต้องตัดเดี๋ยวผมจะไปห้องพระเจ้าครับนิมนต์ดูครูบาอาจารย์รายงานเนอะเอาไปกินนิมนต์เอาซองมาไว้พี่ ศรัทธาญาติโยมเนอะตอนนี้ครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์ใหญ่ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีพี่น้องเวียนปะเป้ากลับแล้วกันเวียนปะเป้าโยมแม่จีราพันธ์ขาวเนาะจะรวดกลับไปเลยเนาะโยมแม่จีรพันธ์โยมแม่ลินาดวงสุวรรณนะมาจากเวียนปะเป้าคณะโยมแม่บัวโรยนะตอนนี้คุณโยมพี่น้องจังเมืองฝางก็จะกลับแล้วนะกับนิมนต์หลวงพ่อใหญ่มาในศาลาเนอะญาติโยมทั้งหลายที่ต้องการพบหลวงพ่อใหญ่ตะกี้ตอนพิธีบ่ได้เข้าไปหาเปิ้นเนาะตอนนี้เปิ้นฉันพัฒอาหารเรียบร้อยแล้วใครจะเข้ามาพบมาปาเปิ้นมาตีให้เลยเนอะมาตีบนให้เลยมานั่งรอนี่เลยก็เดียวหลวงพ่อมาก็จะได้สนทนากับใครที่เพื่อนบริจาคต้องการใบอนุโมทนาเนอะก็แจ้งชื่อเสียงเรียงนามมาตามหลวงพ่อใหญ่เพื่อนก็จะได้ดูแลเรื่องใบอนุโมทนาเมื่อสถานเนอะหลวงพ่อจะนั่งทางใดทางพุ่นกะหลวงพ่อเพื่อนนั่งพุ่นเนอะศรัทธาญาติโยมเนาะญาติโยมทั้งหลายที่ได้เดินทางมาร่วมกิจกรรมในวันนี้การทำบุญตักบาตรในภาคเจ้าของงานปริวัติกรรมที่วัดม่อนฤาษีของเราเสร็จสิ้นบริบูรณ์แล้วก็ตอนนี้ครูบาอาจารย์เนาะพระอาจารย์กรรมพระลูกกรรมกระเดียวคนก็จะไปทำสังฆกรรมอธิษฐานปริวาสทำกิจที่ควรทำซึ่งตอนนี้นัดหมายกับครูบาอาจารย์ที่เปิดเลขที่ต่างๆเปิดก็จะไปตามวัดวาอารามต่างๆต่อไปเนอะก็ศรัทธาญาติโยมที่บัตรรับเครื่องเนาะทางเจ้าภาพพัฒนาวันนี้เราก็รวมกับอาหารที่มาเลี้ยงดูแลศรัทธาญาติโยมโดยเป็นข้าวหนมจีนข้าวหนมเส้นจากปักใต้เมื่อศรัทธาจากเมืองกาญท่านเป็นลูกศิษย์ลูกหาของครูบาอาจารย์แต่เดินทางมาจากจังหวัดตรังเหมารถตู้กันมาศรัทธาเดินทางมาผู้การเดินทางวันป่ายแล้วนะเนาะแล้วก็เตรียมมาทำน้ำขนมจีนขนมจีนแบบของปักใต้เปิ้นแต่วันนี้เปิ้นบอกลดสูตรลงน้อยท่านอาจารย์ว่าถ้าเป็นสูตรปักใต้แต่มันจะต้องออกรสเผ็ดๆเนาะบ้านเราบอกคุ้นชินกับอาหารแบบที่มันเผ็ดก็เลยว่าเปิ้นก็ลดสูตรลงน้อยโอ้จับปากคนเฒ่าจับปากคนเฒ่าคนแก่เปิ้นบอกว่าดีลำดีกว่าเผ็ดดีนะโยมแม่จันเดินใส่เล่นไป2 ถ้วย ครูบาอาจารย์ก็ฉันกันได้หลายถ้วยเหมือนกันเนาะ
สดายปล่อยแม่ทั้งหลายโยมแม่เอามนวันไปหาท่านหลวงพ่อใหญ่เลยนะหลวงพ่อใหญ่เป็นนั่งพูดละโยมแม่เอามนวันแล้วบุญจากสันทรายป่าไผ่สันทรายก็รวบบุญค่าพัฒนาหารมา4,000 บาทศรัทธาร่วมกับอาตมาที่ได้โอนไปแล้วนั้นโยมแม่อมนวันแล้วบุญ4,000 บาทโยมแม่จงดีแห่ง3,000 บาทเป็น7,000เนาะอาตมาภาพก็ได้ส่วนตัวไปแห่ง13,000 บาทเรารวมกันเป็น 20,000 บาทอันนี้ก็เป็นปัจจัยต้นน้ำตีเขาได้ห้องกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนส่วนที่ญาติโยมครอบครัวคลื่นสีขาวท่านอื่นๆเพิ่นก็ได้นำไปรวมกับที่ของอำนวยการที่ศรัทธาญาติโยมเพิ่นนั้นได้มาให้มาห้องกันนะก็จะเอาไปรวมกันที่หันตัวเนื้อทั้งกองอำนวยการมีอย่างจะประกาศเพิ่มก็อาจารย์ที่นั่งอยู่หันมีไม้ก็หันประกาศซองเพิ่มก็ได้เนื้อซองที่อันมีอยู่ที่หันก็สามารถประกาศเพิ่มได้เราก็มีศรัทธาญาติโยมมีพ่อมีแม่ทั้งหลายเพิ่นได้มาร่วมกินร่วมการร่วมบุญร่วมกุศลกันในวันนี้หลายท่านหลายคนมาจากหลายที่หลายแห่งมาร่วมบุญกันตั้งแต่วัดปากตาลเจริญเมื่อวันก่อนจนมาถึงวันนี้ก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่แสดงว่าท่านทั้งหลายมีความตั้งอกตั้งใจมีความเสียสละเวลาการสละเวลางานได้มาร่วมโดยช่วยกันได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกับวัดปากตาลเจริญสวดอิติปิโสเป็นงานประจำปีทุกปีเป็นการกิจกรรมที่วัดปากตาลเจริญและปีนี้ก็จัดที่วัดปากตาลเจริญอีกเช่นเดียวกันเนาะเสร็จแล้วคนก็ป้ากันมาที่วัดก่อนฤาษีแห่งนี้อีกก็ขออนุโมทนาครับศรัทธานาบุญเท่าแก่ทุกคนแม่ทุกท่านเนอะหมู่เฮาขึ้นสีขาวเฮาก็ทิ้งกันครูบาอาจารย์ขึ้นสีขาวเปิดเมตตามาจัดรายการแสดงพระธรรมเทศนาเอาเรื่องดีๆเป็นสารธรรมต่างๆมาจัดรายการเพื่อหมู่เฮาให้ติดตามรับฟังเปิดมีการมีงานกับวัดกับวาเปิดเขาก็วันละวันที่เปิ้นเนาะได้มาช่วยกันเป็นเจ้าภาพอาหารคุณโยมกนกพิชัยนาก็ได้นำโรงทานมาช่วยวัดปากตาลเจริญแล้วก็วันนี้ก็ได้มาเป็นเจ้าภาพอาหารที่วัดม่อนฤาษีแห่งเนาะแห่อมรวันนี้ก็มาตั้งตะวาแล้วเหมือนกันนะวันนี้สาธุโยมแม่เดินทางปลอดภัยวันนี้ว่าแอวไหนแล้วก็นะพอเนาะได้บุญนักแล้วแอวแล้วสาธุนะศรัทธาญาติโยมนับแต่ละคนก็มีภาระมีธุระกันต่างๆมากมายก็จำเป็นเนาะจำเป็นที่จะต้องปิกไว้กับครูบาอาจารย์ก็เช่นเดียวกันเนอะสาธุบุญกับศรัทธานาบุญทุกท่านสาธุสาธุปีหน้ามาแหมนำมาทุกปีมีปริวาสที่นี่เขาต้องมาช่วยกันวันที่22มาแห่งรอบหนึ่งหลวงพ่อมยอมกระดุก วันที่22วันสุดท้ายมาเอาบุญใหญ่ด้วยกันแห่งรอบด้วยมาเนอศรัทธาพี่น้องทั้งหลายวันที่22นี้เป็นวันสุดท้ายทำไมถึงอยากขึ้นมาเพราะว่ามาแล้วมันได้บุญใหญ่บุญหลายเนอะครูบาอาจารย์ที่เป็นมาชำระศีลมีศีลบริสุทธิ์แล้วออกจากที่นี้ไปก่อนจะออกจากที่นี้ไปเขาทำบุญใส่บาตรกันในตอนเช้าของวันที่22นั้นเขาก็จะได้บุญใหญ่ได้อานิสงส์ได้กุศลใหญ่ก็ขอให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายจะไปละไปลืมกันนะวันที่22เนอะวันที่22นี่เขามาวันที่22นี่เขามาร่วมบุญกันอีกครั้งหนึ่งเอาพี่น้องท่านผู้ใหญ่หลวงพ่อใช้ไม้นะอาจารย์นึกว่าจะให้ปอดเป็นพุทธเอาศรัทธาเริ่มศรัทธาญาติโยมทั้งหลายครูบาอาจารย์ตอนนี้อาจารย์
พัฒนาหารเรียบร้อยแล้วศรัทธาญาติโยมมีพ่อมีแม่ภายตียังไม่ได้กินข้าวน้ำจำเอาไงจำพอตอนก็ไปกินข้าวกินปลากันเห็นเนอะโอ้พานปักกันเนี่ยเขาใบสีปากทามนี่มดไปแล้วหนาลูกไหนมาเห็นไหมฮะเปิดก่อนเนี้ยเร็วเนาะนะตะกี้มดไปแล้วเดี๋ยวฟิกมาเห็นแล้วเอาศรัทธาจากจังหวัดตรังเนอะจากปักใต้จากจังหวัดตรังนะศรัทธาได้เอากล้องมาเดี๋ยวจะถ่ายให้นั่งเลยเอากล้องมาเดี๋ยวอาจารย์จะถ่ายให้ท่านผู้ใหญ่จะได้เข้าครบคนสาธุค่ะสาธุโอ้เป็นพระเอามาแล้วนิ้วทองมาแล้วเอาภาพดีๆก่อนเอาท่านคุณนิ้วทองจัดนี่เอาไว้ก่อนไว้ตรงนั้นมือกองมือทองแคสเตอร์มาเอาให้สวยเลยเอาให้สวยภาพแห่งความทรงจำญาติโยมโอ้ชื่นใจได้เห็นเอาเรียบร้อยเป็นภาพแห่งความทรงจำครั้งหนึ่งเราขึ้นมาร่วมบุญกับหลวงพ่อใหญ่ที่วัดว่านฤาษีแห่งนี้เอากล้องนี้ของใคร1 2 3ขอประนมมือสักภาพประนมมือจะได้สวยนะอยู่กับพระประนมมือได้สวยญาติโยมทั้งหลายมีองค์ส่วนหรือองค์นั่งครับไปที่ไหนข้างนอกไปรอไปกับใครนั่งนะครับพี่น้องจากใต้จะไปเที่ยวต่ออีกจะไปเอวเชียงใหม่เนาะจะไปเอวเชียงใหม่ยังไม่ทราบนะครับ1 2 3เอาขอกล้องนี้อีกเอาประนมมืออีก1 2 3ยิ้มแบบคนอิ่มบุญนะเดี๋ยวได้ขนมกินอร่อยมากเลยนั่งก่อนสาธุของอาจารย์พันธุ์ไทยอาจารย์เล็กเวนิสไม่โทรจะมาไปเดินแล้วเดินข้ามรอยพัฒน์บุญใจต่างอะไรนะเวนิสอาจารย์เวนิสนะปีที่แล้วก็มานะปีก่อนก็มานะเวนิสเนี่ยผมอยู่กันแค่6 ปีเนี่ยอาจารย์นพดลอาจารย์เวนิสโอ้เก่าป่านนะครับผมเป็นทายเรียกโยมตอนนี้รายการคัดได้แล้วก็คัดได้หรือยังรายการอินทวันโนขอบคุณตอนนี้9 โมงเลยพระนัตพงศ์ครับพระนัตพงศ์จันทโชติพระบอมชื่ออะไรพระจิรเดชพัทโลพัทโลอันนี้9 โมง 43พระกีรเดชครับครูบาอาจารย์ก็จะไปสังฆกรรมแล้วเนาะอันนี้ก็จะภาพเสียงไม่ต้องบอกว่าสุขสวัสดีวันเกิดมีแต่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทุกท่านทุกคนเนอะอันนี้ในทีมมานะที่ตามทุกฟังอยู่ข้างบ้านทางจอขออำนวยพรทุกท่านเจ้ามีความสุขมีความเจริญบุญกุศลที่ครูบาอาจารย์เป็นได้กระทำในความเป็นในวันนี้ก็ขอให้เป็นบุญที่ส่งไปให้กับศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระ
Thank you.